สนับสนุนโดยยาแคปซูลขมิ้นชันอุ้ยอันบรรเทาการท้องอืดท้องเฟ้อสวัสดีครับตอนนี้ทุกท่านเข้าสู่รายการถกไม่เถียงนะครับเราถกกันต่อเรื่องของการเมืองแน่นอนร้อนแรงเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับก็คือประเด็นที่เกิดขึ้นในรายการถกไม่เถียงเมื่อช่วงวันศุกร์นะคุณแก้วตาทิศนาชุนหวรรณนะฮะอดีตสสของพรรคประชาชนนะครับก็มาในรายการแล้วเธอมีการเปิดเผยนะบอกว่าจริงๆพรรคประชาชนมีการจ้างบริษัททำ I.O. ต่างๆนั่นที่เธอกล่าวหาแบบนี้นะครับแล้วก็มีการออกมาตอบโต้จากคนในพรรคประชาชนเองไม่ว่าจะเป็นคุณไอติมนะที่พาผู้สื่อข่าวที่ไปดูที่ทำการพรรคเลยนะครับคุณผู้ชมไปดูนะชั้น3ชั้น4เลยนะครับบอกไม่มีรวมถึงคุณช่อก็มีออกมาให้ประเด็นให้สัมภาษณ์ประเด็นนี้ด้วยนะครับเอาเป็นว่าวันนี้เราพูดคุยกันต่อนะฮะเรื่องของการจัดตั้งรัฐบาลก็เป็นประเด็นสำคัญอีก1ประเด็นนะฮะเพราะจนถึงวันนี้แล้วความชัดเจนว่าสรุปแล้วนะครับแกนนำจัดตั้งรัฐบาลพรรคภูมิใจไทยเนี่ยจะร่วมรัฐบาลกับพรรคอะไรบ้างพรรคเพื่อไทยก่อนหน้านี้ก็มีการออกมาแถลงข่าวมีการเช็คแฮนด์กันจับมือกันระหว่างคุณอนุทินและก็อาจารย์เชนนะครับส่วนพรรคกล้าทำล่ะครับจะไปยังไงพรรคประชาธิปัตย์จะว่าอย่างไรวันนี้มาวิเคราะห์การเมืองกันนะครับกับท่านแรกสุภาพสตรีนะครับนักวิเคราะห์การเมืองและอินฟลูเอนเซอร์นะฮะดร.มลิกาบุญมีตระกูลมหาสุขครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะส่วนอีกท่านหนึ่งครับนักวิชาการอิสระนะครับอาจารย์ศิโรจน์คำไพบูลย์ครับสวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณทั้งสองท่านที่เกียรติรายการถกไม่เถียงครับเอาเป็นประเด็นแรกก่อนเลยเนาะที่คุณแก้วตามมานั่งอยู่ตรงนี้แหละครับแล้วเธอได้เปิดเผยนะข้อมูลต่างๆนะครับเอาพูดตรงๆนะผมก็ตกใจแล้วก็ช็อกข้อที่1ข้อที่2ก็ต้องระมัดระวังในการที่จะนำเสนอก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับพรรคประชาชนด้วยว่าสิ่งที่เธอพูดนั้นมีข้อเท็จจริงอย่างไรนะครับเพื่อที่จะหลีกเลี่ยงข้อกฎหมายต่างๆนะครับเอาเป็นว่าเธอพูดไว้อย่างไรบ้างไปฟังบางช่วงบางตอนครับคือเรื่องของสเปกเตอร์ C ขอความชัดเจนนิดนึงนะฮะคุณแก้วตาที่คุณบอกว่าสเปกเตอร์ C ตกลงมันคืออะไรกันแน่คุณแก้วตาคือมันก็เป็น มันอะไร เป็นหน่วยงานไอทีของพรรคเนี่ยแหละค่ะแต่ว่าเขาก็ไม่ได้มาชี้แจงกับสสโดยตรงว่าทำงานอะไรแต่ว่าก็จะมีคนที่คอยมอนิเตอร์คอมเมนต์หรือว่าความคิดเห็นเกี่ยวกับพรรคไม่ว่าจะเป็นทางสื่อมวลชนนะคะว่าพูดถึงพรรคโดยยังไงนะคะทั้งท็อปนิวแล้วก็ทั้งฝั่งที่เชียร์เรานะคะแล้วก็คอยที่จะเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรเอาเป็นว่าคอยมอนิเตอร์ความเคลื่อนไหวบนโลกออนไลน์ทั้งหมดว่างั้นเถอะอย่างนี้เหรอถูกต้องแล้วก็แก้ตัวให้พักตอบโต้ด้วยแต่ทำคอนเทนต์อย่างเดียวบางทีมันก็ไม่พอเพราะว่าบางทีเวลา I.O. อย่าง I.O. ของกองทัพมาลงหรือว่า I.O. นางแบกมาลงเนี่ยมันก็จำเป็นที่เราต้องตอบโต้ด้วยการคอมเมนต์โพสต์อย่างเดียวมันก็ไม่พอถูกไหมคะมันก็ต้องมันมีทุกพักอะค่ะคุณมันไม่คืออันนี้ไม่ใช่เรื่องผิดที่ฉันไม่ได้บอกว่าพรรคประชาชนเป็นคนเลวนะคะที่มีสเปกเตอร์ซีแต่คุณกำลังจะบอกว่าคุณโดนถล่มนั่นเหรอเขามีกันทุกพักช่วงดิฉันไม่เคยโดนถล่มโดยสเปกเตอร์ซีมาก่อนนี่เป็นครั้งแรกที่ฉันโดนถล่มโดย I.O. ส้มเป็นครั้งแรกนะคะนั่นก็เป็นบางช่วงบางตอนนะฮะที่คุณแก้วตาได้พูดไปในรายการถกไม่เถียงเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานี้อาจารย์ศิโรจน์นะครับเอาอย่างนี้ก่อนที่จะไปที่อาจารย์ศิโรจน์ไม่รู้นะว่าอาจารย์เคยไปตรงนี้หรือเปล่าที่ทำการของพรรคอนาคตใหม่ตึกนี้ผมเคยไปครับเคยไปเดี๋ยวให้อาจารย์อธิบายว่าตามข่าวอยู่แล้วไงว่าหน้าตาเป็นยังไงนะครับถามคุณมลิกาก่อนเลยนะฮะในฐานะคนการเมืองเพราะจริงๆคุณแก้วตาก็บอกว่าทุกพรรคแหละก็มีการทำ I.O. ในมุมของดร.มลิกามีจริงทุกพรรคหรือเปล่าคือมันก็ไม่เชิงหรอกค่ะแต่ขณะเดียวกันดิฉันคิดว่าดิฉันเป็นพอแก้วตาพูดนะคะดิฉันสะอึกเลยค่ะเพราะว่าดิฉันเป็นคนหนึ่งที่โดนรถทัวร์ของพรรคเขามาก่อนการเลือกตั้ง2 รอบที่แล้วดิฉันเนี่ยก็ไปคว่ำรถทัวร์เขาก็คือทัวร์มาลงดิฉันปึ้งตอนฉันที่มีสวค่ะดิฉันก็สู้อยู่คนเดียวตอนนั้นที่เราเปิด TikTok มาแล้วก็ฟาดคว่ำรถทัวร์เรียกว่าคว่ำรถทัวร์เพราะเราเห็นหมดว่ามันเป็นโรบอทแล้วก็เป็นลักษณะข้อความก๊อปปี้แล้ววางและเป็นลักษณะอันนี้ข้อที่1อันที่2ก็คือว่าก่อนการลงคะแนนเนี่ยดิฉันโดนปิด TikTok 3 อัน3 อันก็คือใช่มีคนรีพอร์ตก็คือรีพอร์ตโดนปิดตะกร้าอันหนึ่งดิฉันก็เขาเรียกว่าสปอนเซอร์ก็เข้าไม่ได้ละพอวันที่6โดนปิด1ช่องวันที่7โดนปิดอีก1ช่องวันที่8โดนปิดก่อนการปิดหีบโดนปิดอีก1ช่องคือแปลว่า3ช่องมีปิดไลฟ์3 วัน 7 วันกับการปิดตะกร้าสรุปเลยก็คือว่าดิฉันมั่นใจว่าดิฉันน่าจะเป็นคนที่เป็นผู้เผชิญชะตากรรมนี้อันนี้หนึ่งก่อนแต่ขณะเดียวกันกรณีนี้เนี่ยมันชัดว่าแต่ละพรรคเนี่ยมีทีมประชาสัมพันธ์ใช่มีทีม IT ใช่แยกกันก่อนนะเราไม่ได้บอกว่าเป็นทีม I.O. แต่เป็นทีมประชาสัมพันธ์ทีม IT ทีม PR แต่ละพรรคมีทีม PR ใช่มีทีม IT เพื่อการประชาสัมพันธ์
พวกโซเชียลมีเดียเนี่ยมันใช่ แต่ขณะเดียวกันบางพักเนี่ยจ้างเอาซอร์สเพื่อดูแลการประชาสัมพันธ์อันนี้ใช่แต่ขณะเดียวกันเนี่ยดิฉันคิดว่ากรณีที่เป็นสเปกเตอร์ซีเนี่ยที่แก้วตาพูดเนี่ยอันนี้มันแอดวานซ์มากกว่านั้นมันเป็นยุทธศาสตร์ยุทธการนะคะแล้วก็ถ้าเกิดสังเกตก็คือว่าตั้งแต่การเลือกตั้งครั้งที่แล้ว2 ปีที่แล้วไม่มีใครทันเขาแล้วเขาเรียกว่าข้อมูลเนี่ยมันจะออกมาเป็นแพ็กเกจนะคะแล้วก็เข้าไปอยู่ในเขาเรียกว่า AI ระบบการประมวลผลนะคะมันเข้าไปเป็นชุดมันเหมือนกับเวลาเขาใช้ AI อัลกอริทึมอย่างนี้เหรอ ใช่มันก็ออกไปเป็นชุดแล้วชุดข้อมูลเดียวกันเพราะฉะนั้นมันจะทำให้มันเหมือนแบบเขาเรียกว่าจิตวิทยาหมู่มันถึงปล่อยชุดข้อมูลออกไปฟึ่งมันไม่ใช่การประชาสัมพันธ์มันไม่ได้เป็นการบอกว่าฉันดีอย่างไรแต่มันเป็นการลักษณะของการไปโจมตีนะคะในลักษณะของคู่ต่อสู้ด้วยคุณมาริกาเชื่อว่าเป็นอย่างนั้นเชื่อว่าเป็นอย่างนั้นและจริงๆแล้วเอาตรงๆก็คือดิฉันก็มีความรู้สึกว่าการทำพรรคการเมืองจริงๆแล้วทีมถ้าเอากันจริงๆเลยนะทุกรูปแบบมันก็ต้องเป็นแบบนี้แหละมันก็ต้องเป็นแบบนี้แหละแต่แค่พรรคการเมืองอื่นเนี่ยคืออยู่ในกติกาแล้วก็อาจจะไม่ได้ทำล้ำไปขนาดนี้แต่อันนี้นี่คือดิฉันคิดว่าถ้าเป็นลักษณะอย่างนี้ก็คืออย่างที่เราเผชิญชะตากรรมเนี่ยมันเป็นลักษณะที่นอกเหนือจากการประชาสัมพันธ์มันไม่ใช่การประชาสัมพันธ์อย่างเดียวมันไม่ใช่การชี้แจงอย่างเดียวอันนี้คือเป็นลักษณะของการให้ข้อมูลในลักษณะชุดข้อมูลที่บางทีผิดด้วยหรือไม่ก็คือเข้าไปโจมตีคนที่มีความคิดเห็นต่างด้วยเป็นการไปปิดกั้นเขาเรียกว่าปิดปากไปปิดปากคือใช้กลไกของอัลกอริทึมใช้กลไกของเทคโนโลยี โดยเรียนรู้แพลตฟอร์มแต่ละแพลตฟอร์มเสร็จแล้วก็ใช้ทักษะของตัวเองที่มีเข้าไปโจมตีถ้าลักษณะอย่างนี้ถามว่าผิดกฎหมายหรือไม่อันนี้ต้องเข้าไปสู่หมวดของกฎหมายว่าใครจะวิเคราะห์นะแต่ดิฉันมองว่าอันนี้เนี่ยถ้าไม่ผิดกฎหมายแต่ก็ร้ายแรงคือถือว่ามีความอันตรายชุดข้อมูลมีผิดกฎหมายความมั่นคงหรือไม่ผิดกฎหมายทางด้านการปกครองหรือเปล่าอย่างไรอย่างเงี้ยมันมีความรุนแรงนี่คือมุมของรัฐมนตรีนะครับอาจารย์ศิโรจน์ครับอาจารย์เคยไปที่ทำการตรงนี้ใช่ไหมผมเคยไปผมไปทุกพรรคครับประชาธิปัตย์ผมก็เคยไปเพื่อไทยผมก็เคยไปภูมิใจไทยผมก็เคยไปแล้วตรงนี้ชั้น3ชั้น4นี่เคยไปเหมือนกันผมไม่แน่ใจนะครับเคยเห็นป้ายสเปกเตอร์ C นี่ไหมไม่แน่ใจนะครับแต่ผมว่ากลับมาตรงนี้ก่อนคือสำหรับผมเนี่ยถ้าพูดตรงๆนะครับเรื่องนี้สำหรับผมไม่มีประเด็นอะไรเลยนะครับผมว่าปัญหาใหญ่ของประเทศในเวลานี้คือเรื่องการจัดการเลือกตั้งของกกต.นะครับซึ่งเป็นเรื่องที่เป็นประโยชน์สาธารณะของทุกคนอันนั้นเราพูดครับแล้วก็เป็นเรื่องซึ่งตอนนี้เนี่ยครับประชาชนสงสัยกันมากว่าการจัดการเลือกตั้งครั้งนี้เป็นยังไงข้อที่1นะครับข้อที่2เนี่ยนะครับเนื่องจากผมไม่ใช่สมาชิกพรรคเขานะครับเพราะฉะนั้นผมก็มีความกระอักกระอ่วนในการอธิบายเรื่องนี้แทนเขาใช่ไหมว่าในฐานะที่ผมนั่งแบบนี้คุณมาริกาพูดแบบนี้เนี่ยนะครับถ้าผมไม่อธิบายผมก็จะถูกมองว่าผมคิดเหมือนคุณมาริกาหรือเปล่าใช่ไหมซึ่งคุณมาริกาเนี่ยรายเรื่องเนี่ยเป็นข้อกล่าวหาที่ร้ายแรงเช่นบอกว่ามันเป็นขบวนการที่มันเหมือนผิดกฎหมายถ้าผมไม่พูดคนก็จะคิดว่าผมคิดว่านี่เป็นเรื่องผิดกฎหมายไปด้วยแต่ถ้าผมพูดคนจะมองว่าผมเป็นเจ้าหน้าที่พรรคซึ่งผมก็ไม่ใช่เพราะฉะนั้นผมนั่งอยู่ตรงนี้เรื่องนี้ผมตอบยากนะครับแต่ผมตอบในความเห็นโดยรวมๆนะครับที่ไม่เกี่ยวข้องกับพรรคนี้โดยตรงเอาข้อที่1ก่อนนะครับคือ IO มีไหมพรรคต่างๆคิดว่ามีไหมเอาอย่างนี้ไม่ได้เจาะจงเฉพาะใช่ผมคิดอย่างนี้นะครับผมคิดอย่างนี้ผมคิดว่าถ้าเกิดพูดถึงคนที่แสดงความเห็นในที่สาธารณะแล้วถูกทุกฝ่ายวิจารณ์มากที่สุดในรอบ10 กว่าปีผมเป็นคนหนึ่งนะครับเช่นนะครับในช่วงที่ประชาธิปัตย์เป็นรัฐบาลปี53นะครับตอนนั้นมีการสลายการชุมนุมคนเสื้อแดงนะครับพี่ผมเป็นรัฐมนตรีอยู่ผมวิจารณ์การสลายการชุมนุมคนเสื้อแดงผมก็ถูกคนที่เชียร์ประชาธิปัตย์ด่าว่าสีโรจน์เป็นขี้ข้าควายแดงนะครับตอนพอพลเอกประยุทธ์เป็นนายกนะครับผมวิจารณ์การยึดอำนาจนะครับผมก็โดนคนที่สนับสนุนพลเอกประยุทธ์บอกว่าสีโรจน์เป็นขี้ข้าทักษิณนะครับพอเกิดสถานการณ์โควิดระบาดในช่วงปี63ตอนนั้นมีปัญหาเรื่องโควิดระบาดแล้วเราก็มีปัญหาเรื่องการขาดวัคซีนนะครับผมก็วิจารณ์การทำหน้าที่ของตอนนั้นองค์กรที่หมอทวีสินทำเรียกว่าอะไรนะผมจำชื่อไม่ได้แล้วสอช.หรืออะไรสักอย่างหนึ่งผมก็ถูกกลุ่มที่เป็นกองเชียร์หมอทวีสินวาดรูปผมเป็นเหมือนหมาที่โจมตีหมอนะครับเพียงเพราะว่าผมพูดว่าตอนนั้นวัคซีนมีปัญหาแล้วเตียงขาดนะครับพอเพื่อไทยเป็นรัฐบาลปี66ผมวิจารณ์เพื่อไทยผมก็จะโดนโจมตีว่าเป็นดอมส้มนะครับพอ
ภูมิใจไทยตั้งรัฐบาล ที่อาจารย์โดนหลายโดนทุกคน โดนทุกยก อาจารย์ไม่มีใครรักอาจารย์เลย ไม่ครับ ผมพูดตามหลักการไงบังเอิญสิ่งที่เราพูดตามหลักการเนี่ยไปขัดกับพรรคแต่ละพรรคที่มีอำนาจ พอภูมิใจไทยขึ้นมาเป็นรัฐบาลปี ครับ 69 กองเชียร์เพื่อไทยก็บอกว่า 68 พอผมพอภูมิใจไทยขึ้นเป็นรัฐบาลปี 68 นะครับผมก็โดนกองเชียร์เพื่อไทยด่าว่าสีโรจน์รับเงินภูมิใจไทยเพราะผมเล่าบริบททั้งหมดนี้นะครับว่าในประสบการณ์ของผม 20 กว่าปีที่วิจารณ์การเมืองมาเนี่ยนะครับการวิจารณ์คนที่แสดงออกแบบที่เห็นต่างกับพรรคการเมืองเนี่ย ครับ คุณมีโอกาสจะเจอคนที่รักพรรคนั้น มาถล่ม โจมตีคุณตลอดเวลานะครับไม่ว่าจะเป็นกรณีผมวิจารณ์ประชาธิปัตย์ปี 53 ผมก็โดน วิจารณ์พลเอกประยุทธ์ปี 57 ผมก็โดนนะครับวิจารณ์การแก้ปัญหาโควิดที่ล่าช้าก็โดน วิจารณ์เพื่อไทยก็โดนนะครับวิจารณ์พรรคภูมิใจไทย ผมก็โดนกองเชียร์ภูมิใจไทยด่าว่าคุณเนี่ยเป็นขี้ข้าเพื่อไทยเพราะฉะนั้นผมว่าเราต้องแยก 2 เรื่องนะครับณวันนี้เวลาคนเห็นการแสดงออกทางการเมือง ครับ นะครับแล้วก็มีคนที่คิดไม่เหมือนกันไปวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยตอนนี้เราจะเรียกกันง่ายๆว่า I.O. สำหรับผมเนี่ยนะครับนั่นคือการแสดงออกของคนซึ่งเขาไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่ผมพูด ครับ นะครับเช่นสมมติผมวิจารณ์เพื่อไทยคนที่เชียร์เพื่อไทยก็โกรธผมสมมติผมวิจารณ์ภูมิใจไทยคนที่เชียร์ภูมิใจไทยก็โกรธผมวิจารณ์ประชาธิปัตย์คนที่เชียร์ประชาธิปัตย์ก็โกรธวิจารณ์พลเอกประยุทธ์คนเชียร์ลุงตู่ก็โกรธแต่ว่าสิ่งนั้นไม่ใช่ I.O. นะครับนั่นคือความเห็นของประชาชนซึ่งผมคิดว่าณปัจจุบันเนี่ยนะครับคนเอามาปนกัน นั่นก็คือว่าพอเห็นความเห็นออกมาวิจารณ์ใครคล้ายๆกันหมดเนี่ยเราเรียกรวมๆว่า I.O. แต่ผมคิดว่าเรื่องพวกนี้ไม่ใช่ I.O. นะครับทุกวันนี้เนี่ยครับถ้าให้ผมสรุปนะครับก็คือว่าคนที่เชียร์แต่ละพรรคเนี่ยนะครับเขาก็มีเครื่องมือในการสื่อสารเป็นไลน์กลุ่มเป็นอะไรก็ตามเป็นเพจอะไรก็ตามนะครับแล้วเมื่อเราแสดงออกในแบบที่กองเชียร์พรรคใดพรรคหนึ่งเขาไม่เห็นด้วยเนี่ยเขาก็จะโยนความเห็นเราไปในไลน์กลุ่ม แล้วพอโยนไปในไลน์กลุ่มเนี่ยนะครับพอโยนไปปุ๊บปรากฏการณ์มันคล้ายๆกันนะครับที่ผมสังเกตทุกรัฐบาลคือโยนปุ๊บนะครับคนที่คิดแบบพรรคนั้นก็จะมาลุมด่าเราอย่างรวดเร็วในเวลาเดียวกัน นับทันที ใช่แต่นั่นน่ะไม่ได้เรียกว่า I.O. นั่นคือความเห็นของคนที่ไม่เห็นต่างซึ่งเขามีเครือข่ายในการโยนว่าเฮ้ยคนนี้วิจารณ์พี่หนิมคนนี้วิจารณ์พี่อิงคนนี้วิจารณ์พี่หนูคนนี้วิจารณ์ลุงตู่เราก็จะเจอความเห็นในลักษณะนี้เพราะฉะนั้นอันนี้คือข้อที่1นะครับข้อที่2ครับเวลาเราพูดเรื่อง I.O. ต้องให้ชัดว่า I.O. เนี่ยคือปฏิบัติการด้านข้อมูลข่าวสาร เช่นมันต้องมีรายละเอียดมากถึงขั้นมีการปลอมแปลง IP มีการซุกซ่อนตัวมีอะไรได้ ซึ่งไม่มีพรรคไหนในประเทศนี้ทำได้ แล้วถ้าเป็น ต้องเป็นระดับหน่วยงานรัฐ แล้วเป็นข้อความที่คุณมาริกาบอกเหรอครับว่ามันเป็นข้อความคล้ายๆกันแล้วก็ซ้ำๆเหมือนมีการแบบคัดลอกมาวางอันนี้ถือว่ามันเป็น I.O. ไหม ผมไม่แน่ใจเพราะว่าทุกวันนี้เนะครับอย่างเวลาผมโพสต์อะไรในเพจของผมนะคุณทินคนก๊อปปี้หัวข้อโพสต์ผมเนี่ยไปลงในเพจต่างๆเพียบเลยนะครับผมก็ไม่รู้ว่าสิ่งนี้เราจะเรียกว่า I.O. หรือว่ามันเรียกว่ามันเป็นการที่คนมักจะก๊อปปี้ความเห็นคนไปตอบคล้ายๆกันอย่างผมเนี่ยเป็นคนที่เพจผมเนี่ยคนตามเกือบล้านใช่ไหมครับ คนตามผมทุกแพลตฟอร์มนะครับใน Twitter เนี่ยประมาณ 800,000 YouTube ประมาณ 8 แล้วก็ใน Facebook ประมาณ 2 ล้าน ก็เป็นหลายล้านอ่ะ เพราะฉะนั้นเมื่อผมโพสต์อะไรเนี่ยนั้นหลายครั้งผมจะเจอสิ่งที่ผมโพสต์เนี่ยไปปรากฏในเพจของใครก็ไม่รู้ ซึ่งเหมือนที่ผมโพสต์เป๊ะเลย ผมก็เลยไม่รู้ว่าระบบทุกวันนี้มันคืออะไร แต่ว่าผมว่าวันนี้เราต้องแยกกันก่อนเรื่อง I.O. กับการแสดงความเห็นซึ่งแต่ละพรรคเนี่ยเขามีคนเชียร์แล้วเขาพร้อมจะโยนเราเข้าไปในไลน์กลุ่มแล้วพอโยนเข้าไปเนี่ยมันจะถล่มทลายทีนี้ผมอธิบายนิดนึงนะครับคือ Spectre C เนี่ยนะครับคนเนี่ยไปบอกว่าชื่อมันดูลึกลับนะครับบางคนบอกว่าเฮ้ยเป็นชื่อแบบองค์กรลับในหนังเจมส์บอนด์ผมว่าอันนั้นดูหนังมากเกินไป Spectre จริงๆไม่ได้มีอะไรนะครับเท่าที่ผมรู้นะครับ Spectre แปลว่าอะไรคุณทินทราบใช่ไหม Spectre แปลว่าปีศาจนะครับปีศาจเนี่ยนะครับมาจากคำว่าอะไรนะครับปีศาจเนี่ยเป็นชื่อหนังสือของเสนีสาวพงศ์นะครับซึ่งเป็นนักเขียนไทยที่โด่งดังมากในช่วงปี 2500 นะครับแล้วหนังสือของเสนีสาวพงศ์ซึ่งชื่อว่าปีศาจเนี่ยนะครับเป็นหนังสือซึ่งพูดถึงตัวละครเอกที่ชื่อว่าสายสีมาสายสีมาเนี่ยเป็นลูกคนธรรมดาที่ได้เป็นทนายความนะครับแล้วในช่วงเวลานั้นสังคมไทยเป็นเผด็จการเป็นสังคมซึ่งมีระบบเจ้าขุนมุนนายนะครับแล้วสายสีมาเป็นตัวละครที่เสนีสาวพงศ์เขียนนะครับซึ่งเขาตอบโต้การดูถูกสังคมชนชั้นนะครับในฉากหนึ่งหนังสือเรื่องปีศาจเนี่ยนะครับสายสีมากินข้าวกับเจ้าขุนมุนนายแล้วเจ้าขุนมุนนายก็ดูถูกว่าเฮ้ยคุณเป็นทนายความคุณจบเรียนถึงธรรมศาสตร์มาในปี 2500 คุณไปเป็นพวกชาวนายากจนทำไมยุคนั้นจะมีปัญหาเรื่องชาวนาถูกฟ้องขับไล่ที่โดยเจ้าขุนมุนนายสายสีมาก็บอกว่าคุณมองผมเป็นปีศาจแต่ผมคือปีศาจแห่งการเวลาที่ในที่สุดแล้วเนี่ยสังคมต้องเคลื่อนไปข้างหน้าไปสู่สังคมที่คนเท่ากันไม่ครับอันนี้คนทำคนที่ทำงานบริษัทเขาเล่าให้ฟังซึ่งเขาเป็นบางคนก็เป็นนักข่าวเก่าไง
ที่เป็นตั้ง สเปก ชื่อ เตอร์เนี่ยที่มามันคืออย่างนี้ แต่ว่าพรรคเขาไม่ได้แถลงยังไม่ได้แถลงออกมา ใช่ แต่ เพราะมัน เล่ ไม่ ให้อาจารย์ มัน ฟัง เป็นองค์กรที่ไม่เกี่ยวกับพรรคไงครับ สเปกเตอร์มันคือบริษัท เพราะฉะนั้นพรรคไม่จำเป็นต้องแถลง C หมายถึงอะไรทราบไหมครับ ไม่รู้สิ common people common people common people คือคนธรรมดา คนทั่วไป ไม่ได้มีอะไรลึกลับเลยเพียงแต่ว่าผมว่าคนจำนวนนึงไม่รู้ว่าสเปกเตอร์แปลว่าอะไร ก็เลยไปแบบเป็นชื่อองค์กรลับในหนังเจมส์บอนด์ที่มามี 2 ส่วนสเปกเตอร์คือมาจากคำว่าปีศาจของเสนีเสาวพงศ์ C คือ common people คือปีศาจของคนธรรมดาที่อยากเห็นสังคมเท่ากัน ความหมายมีแค่นี้ สรุปงี้คืออาจารย์ไม่ได้เชื่อว่ามันจะมี I.O. แบบนั้นที่แบบว่า ผมไม่คิดว่าพรรคไหนมี โอเค นับแต่การใช้ไลายกลุ่มเพื่อพากันมาถล่มเนี่ยในฐานะที่ผมเจอทั้งจากคนเชียร์ประชาธิปัตย์เชียร์ลุงตู่เชียร์ภูมิใจไทยเพื่อไท อัน ย นั้น มาทุกยุคดรมาริกาคิดยังไงว่าอาจจะเป็นกลุ่มคนที่เขาแบบไม่ได้ชอบอย่างวันบางทีวันไหนผมพูด มัน อะไร เป็นเรื่องปกติ คนที่ไม่ชอบ ถูต้ง ก็จะถล่มผม มันเป็นเรื่องปกติ อันนี้ มันเหมือนกัน สิ่งที่คุณดินเจอ สิ่งที่อาจารย์เจออ่ะสิ่งที่พวกเราเจอเนี่ยอันนี้เป็นการแสดงความคิดเห็นต่อต้านหรือว่าแสดงความคิดเห็นอะไรพวกเนี้ยมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วโซลูชันที่อาจารย์คิดเมื่อกี้ถูกต้องแล้ว แต่ขณะเดียวกันสิ่งที่อาจารย์กำลังมองข้ามไปหรือว่าอาจารย์ยังไม่ทันมัน นั่นก็คือว่า คืออะไรฮะ ระบบของอัลกอริทึมปัจจุบันนี้เนี่ยมันจะเป็นแพลตฟอร์มแต่ละแพลตฟอร์มและปัจจุบันนี้เนี่ยอัลกอริทึมหนักที่สุด แล้วมันเป็นลักษณะที่เป็นไวรัลมากที่สุดเนี่ยคือ TikTok เพราะฉะนั้นแล้ว TikTok เนี่ยมันจะมีกลไกของการนำส่งข้อมูลชุดข้อมูลเนี่ยมากกว่าและหลายร้อยเท่ากว่าสิ่งที่ไม่ว่าจะเป็น X แล้วไม่ว่าจะเป็นตัวของ IG ไม่ว่าจะเป็นตัวของ Facebook หรือแม้กระทั่ง YouTube ไม่ใช่ แต่อัลกอริทึมหรือว่าตัวระบบ IT ของ TikTok เนี่ยมันไวรัลมากกว่าหลายร้อยเท่ามาก เพราะฉะนั้นวิธีการก็คือมันจะมีระบบที่จะทำให้เนี่ยค่ะเขาเรียกว่าส่งข้อมูลเพื่อที่จะรีพอร์ตหรืออะไรต่างๆ กลไกพวกนี้จะเป็นระบบหลังบ้านนะคะแต่ทีนี้พอใครก็ตามแต่ศึกษาจนรู้ระบบของสิ่งเหล่านี้เขาก็จะใช้ระบบนั้นอะเพื่อที่จะมาทำเป็น I.O. หรือว่า Information Operation คือ operate โดยที่ตามให้ทันแพลตฟอร์ม ทีนี้คนแก่หรือคนอะไรก็ตามแต่รุ่นที่เรานั่งคุยกันอยู่อย่างเงี้ยหรือว่าเราเคยใช้ Facebook ใช้นู่นใช้เนี่ยไม่ทันหรอกค่ะ ปัจจุบันนี้มันเพิ่งพัฒนาการมา 2 ปี แล้วระบบของอัลกอริทึมพวกนี้เนี่ยมันพัฒนาทุก 3 เดือน เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีตัว I.O. นี่แหละคือ Information Operation เนี่ยระบบเนี้ยเขาจะนำปฏิบัติการของแพลตฟอร์มพวกเนี้ยนำส่งข้อมูล แล้วใช้หนึ่งก็คือส่งข้อมูลนั้นเพื่อรีพอร์ตสมมติว่าคุณอาจารย์เงี้ยอาจารย์กำลังวิจารณ์เรื่องนี้ปุ๊บเมื่อก่อนอาจารย์จะเจอมาริกาเห็นต่าง เจอคนนั้นเห็นต่าง เจอแม่ยกเห็นต่าง เจอคนโวยวายแต่ปรากฏต่อไปนี้อาจารย์จะไม่เจอแบบนั้น อาจารย์จะเจอระบบของ IT เข้าไปปุ๊บแล้วมันจะเป็นสแปมเป็นนู่นเป็นนี่ปึ้งแล้วเผลอๆสิ่งที่อาจารย์พูดถ้าอาจารย์ใช้ TikTok อาจารย์โดนบล็อกเลยปิดปากอาจารย์7 วันนะคือเขาใช้ระบบที่อยู่ภายใต้แพลตฟอร์ม โดยใช้กติกาของระบบนึกออกไหมคือเขาเท่าทันกติการะบบ แล้วก็ใช้มนุษย์ในการอยู่ข้างหลังคอมพิวเตอร์ แล้วก็นะคะ คอยตรวจสอบ คอยตรวจสอบ ดูว่าเทรนด์เป็นยังไง ปึ้งแล้วก็ยิง ผมเสริมนิดนึงเดี๋ยวมันจะกลายเป็นหนังฝรั่งมากเกินไปนะครับผมคิดว่าที่คุณมาริกาพูดเนี่ยเป็นปัญหาเรื่องแพลตฟอร์ม ไม่เกี่ยวกับเรื่อง I.O. นะครับแพลตฟอร์มในโซเชียลมีเดียที่คนใช้กันเยอะทุกวันนี้ก็มี Facebook นะครับTwitter นี่คือชื่อ X นะครับแต่ผมเป็นคนรุ่นเก่าเรียกว่า X ผมไม่ค่อยโอเคครับFacebook X TikTok แล้วก็อาจจะรวมถึง YouTube นะครับแต่ละแพลตฟอร์มเนี่ยมีอัลกอริทึมเป็นของตัวเองนะครับถ้าเกิดขออนุญาตเอ่ยนามสมมติคุณมาริกาบอกว่าในโลกนี้มันมีใครที่เก่ง AI หรือเก่งอัลกอริทึมจนสามารถเข้าไปบีท AI หรืออัลกอริทึมของแพลตฟอร์มต่างๆ เช่น Facebook นะครับ YouTube Twitter หรือ TikTok ได้เนี่ยนะครับผมไม่เชื่อว่ามีอันที่ 1 อันที่ 2 ถ้ามีนะครับวันนี้เราจะต้องเห็นสงครามการพังพินาศของแต่ละแพลตฟอร์มกันอย่างถล่มทลาย เช่นนะครับ TikTok นี่เป็นแพลตฟอร์มซึ่งตอนนี้แย่งคนใช้จาก Facebook ไปมากถ้าโลกนี้นะครับมันมีสิ่งที่เรียกว่า AI ซึ่งมันเก่งมากจริงๆเนี่ยนะครับ Facebook คงไม่พ่ายแพ้ให้กับ TikTok ราบคาบขนาดนี้นึกออกไหมครับเรากำลังพูดถึงแพลตฟอร์มซึ่งแต่ละแพลตฟอร์มมี AI อันนี้จริงแต่การบอกว่า AI ของแต่ละแพลตฟอร์มเท่ากับ I.O. อันนี้ผมว่ามากเกินไปนะครับถ้าคุณจะบอกว่าI.O. นะครับจะสามารถบีทอัลกอริทึมของแต่ละแพลตฟอร์มได้เนี่ยรัฐบาลอเมริกายังทำไม่ได้คุณต้องมีองค์กรที่ใหญ่มากคุณต้องมี capacity ใหญ่มากอันที่3นะครับที่คุณมาริกาบอกว่า TikTok เนี่ยมันมีการบล็อกความเห็นเร็วนะครับผมคิดว่าอย่างนี้ในระบบของ TikTok เนี่ยเป็นอัลกอริทึมซึ่งมันไวนะครับและค่อนข้างระมัดระวังกับการแสดงความเห็นทางการเมืองหรือข้อความต่างๆ เพราะฉะนั้น
ผมว่าในเคสของ TikTok ถ้าเกิดคุณมาริกาเจอเนี่ยผมว่าไม่เกี่ยวกับ I.O. แต่ว่า TikTok เนี่ยค่อนข้างเซนซิทีฟนะครับกับข้อความที่คิดว่าอาจจะมีความไม่เหมาะสมนะครับต่อให้ไม่ใช่เรื่องการเมืองก็ตาม เช่นสมมติวันนี้ผมไลฟ์เรื่องการกินอาหารแล้วขอโทษนะครับผมบอกว่าโอ้โหอาหารมื้อนี้แย่เหมือนอุจจาระสุนัขแต่ว่าเราไม่ใช้คำว่าอุจจาระสุนัขใช้คำตรงๆเป็นภาษาไทยก็มีสิทธิ์จะถูก TikTok แบนทันทีผมคิดว่าสิ่งที่คุณมาริกาพูดอะไรแล้ว TikTok แบนเนี่ยเป็นปัญหาของอัลกอริทึมของ TikTok ซึ่งเขาเซตไว้ให้ระมัดระวังคำและข้อความต่างๆค่อนข้างมากนะครับแม้กระทั่ง YouTube ก็เป็นนะครับอย่างเวลาผมไลฟ์ที่บ้านผมบางทีมีคนเข้ามาคอมเมนต์ขอโทษภาษาไทยคือคำหยาบสัตว์เลื้อยคลานภาษาอังกฤษคือเฮียเนี่ยข้อความพวกนี้ก็จะถูกบล็อกโดยอัตโนมัติซึ่งไม่เกี่ยวกับผมบล็อกแต่เป็นอัลกอริทึมของแต่ละแพลตฟอร์มเพราะฉะนั้นผมว่าโอเคโลกทุกวันนี้มันมีแพลตฟอร์มเยอะมันมี AI เยอะแต่การบอกว่ามี I.O. ของพรรคการเมืองไม่ว่าพรรคไหนก็ตามนะครับสามารถเข้าไปกำกับคุณกำลังจะบอกว่าพรรคการเมืองคุม Facebook ได้คุมมาร์ค ซักเคอร์เบิร์กได้คุมอีลอน มัสก์ได้ผมไม่คิดว่าพรรคการเมืองในบ้านเราจะมีศักยภาพขนาดนั้นนิดเดียวอาจารย์สั้นๆเดี๋ยวก่อนนะผมพยายามจะสรุปในสิ่งที่ไม่ได้โลกสวยแต่ผมตามความเป็นจริงว่าต้องแยกเรื่องกันระหว่างเรื่อง AI แยกแล้วแต่ขณะเดียวกันเนี่ยมันไม่เช่นนั้นเนี่ยเขาจะมีสเปกเตอร์ซีหรือว่าจ้างบริษัท หรือว่ามีทั้งชั้นเพื่ออยู่ทั้งหมดได้ทำไมเอามาแค่8 คนก็พอแล้วถ้างั้นไอทีอ่ะถ้าเกิดจะทำถ้าเกิดไม่ทำเป็น I.O. หรือว่า Information Operation ผมขอสรุปในสิ่งที่คุณมาริกาพยายามที่จะสื่อสารได้ไหมคุณมาริกากำลังจะบอกว่าแต่ละแพลตฟอร์มมันมีอัลกอริทึมมี AI ของมันถูกต้องไหมครับแล้วคนที่ทำอ่ะมันจะรู้ว่าแต่ละแพลตฟอร์มเนี่ย ต้องเล่นยังไงกับอัลกอริทึมถูกไหมฮะต้องเล่นยังไงอัลกอริทึมซึ่งอันนั้นเป็นเรื่องปกติถูกไหมฮะมันก็ต้องมีคนวิเคราะห์คนวิเคราะห์เสร็จปุ๊บเฮ้ยอันนี้กำลังมานะแบบนี้มันมานะเราก็เลยฟีดเพื่อที่จะให้อัลกอริทึมมันจับตรงนั้นไปแล้วให้มันขยายออกไปใช่ฉันกำลังจะบอกอย่างนั้นตรงนั้นอ่ะเป็นประเด็นที่คุณมาริกากำลังพูดผมเข้าใจว่าไอ้คนที่ปฏิบัติการที่แบบเฮ้ยคอยจับคอยศึกษาว่าอัลกอริทึมของแต่ละแพลตฟอร์มเป็นยังไงและฟีดเข้าไปอ่ะอันเนี้ยเป็น I.O. หรือเปล่าผมว่าตรงเนี้ยมันต้องตีความเรื่อง I.O. ให้ชัดใช่ต้องตีความเรื่อง I.O. ให้ชัดนะครับแล้วผมคิดว่าสิ่งที่คุณทินพูดหรือคุณมาริกาพูดเนี่ยถ้าเกิดถามคนที่ทำเรื่อง data scientist ซึ่งผมไม่ใช่นะไม่ใช่เขาเรียกสิ่งนั้นว่า social listening โอเคนะครับซึ่ง social listening กับ I.O. เป็นคนละเรื่องกันครับอย่างเราเป็นคนทำสื่อเราก็จะรู้ว่าสมมติเราทำสื่อเนี่ยถ้าเรามีกลไกที่เรียกว่า social listening ซึ่งในเมืองไทยก็มีคนที่เรียนพวกนี้มาโดยตรงหลายเรื่องบังเอิญผมไม่ได้เรียนนะครับแต่เพื่อนสนิทของผมคนหนึ่งเนี่ยเคยเป็นเบอร์ใหญ่ของ Google ที่ประเทศไทยเนี่ยเขาก็อธิบายผมฟังแบบนี้ว่าsocial listening กับ I.O. นี่คนละเรื่องนะ social listening คือการใช้เครื่องมือในการดูว่าสังคมสนใจเรื่องอะไรซึ่งต้องเรียนมานะครับคนละเรื่องกับ I.O. แต่ผมว่าเอาอย่างนี้ก่อนคือตอนนี้ความเห็นทางการเมืองคนเห็นต่างกันแล้วมันมีการรุมด่าไหมอันนี้มีนะครับผมเนี่ยโดนมาจากทุกค่ายแต่ผมคิดว่านั่นไม่ใช่ I.O. นะผมคิดว่าเป็นความเห็นของการรุมด่าซึ่งเทคโนโลยีของทุกพรรคในบ้านเราเต็มที่นะครับโยนเข้าไลน์กลุ่มมึงโพสต์นี้มามึงไปลมมันถ้าคุณติ่งหรือคุณมาริกาสังเกตมันจะคล้ายๆกันคือสมมติผมโพสต์อะไรเนี่ยนะแล้วถูกโยนเข้าไลน์กลุ่มเนี่ยมันจะมี100 ความเห็นมาในเวลาเดียวกันนะครับแล้วหลังจาก1 ชั่วโมงมันจะหายไปเพราะมันไม่ได้โยนผมลงไลน์กลุ่มไอ้อย่างเงี้ยไม่ใช่ I.O. มันคือการโยนเข้าไลน์กลุ่มแล้วพอมันไม่มีคนโยนมันก็จบโอเคอย่างนี้นะครับคุณผู้ชมผมขออนุญาตพักสักครู่นิดเดียวนะฮะเพราะผมต้องเบรกแล้วนะครับเรื่องนี้เราพอสมควรเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราต้องไปฟังคุณชอบพนิกาชี้แจงประเด็นเรื่องของ Spectre C นิดนึงนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาฟังเสียงเธอและที่สำคัญณตอนนี้นะครับสรุปสุดท้ายเนี่ยรัฐบาลจะประกอบไปด้วยพรรคอะไรผ่านมา8 วันแล้วกกต.ก็ยังไม่รับรองผลสักทีว่าตกลงผลเลือกตั้งเป็นยังไงและเลือกตั้งจะโมฆะหรือไม่อย่างไรกรณีของบาร์โค้ดมีคนไปร้องมากมายแล้วนะฮะคุณผู้ชมครับเส้นทางการเลือกตั้งครั้งนี้จะไปอย่างไรเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาฟังทั้ง2 ท่านสักครู่เดียวครับยังมีอีกจ้าฟินโดนัทเค้กอบใหม่หอมอร่อยเนื้อนุ่มช็อกข้ามจากหวานใหม่ฟาร์มเฮาส์ช็อกโกพิงค์โดนัทเค้กขายน้ำผึ้งจากอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่คัดเกรดคุณภาพสดจากสวนถึงมือเปลือกบางเนื้อแน่นหวานฉ่ำวิตามินซีสูงสนใจสินค้าสั่งซื้อได้ที่เว็บไซต์และแอปพลิเคชัน Thailand Postmart ตัวท็อปใกล้ไก่ส่งให้ถึงมืออยากทานแหนมเนืองไม่ต้องไปถึงถิ่น Thailand Postmart พร้อมเสิร์ฟแหนมเนืองตัวท็อป2 แบรนด์ดังการันตียอดขายส่งตรงถึงบ้านคุณ
แดงแหนมเนืองจากจังหวัดหนองคาย และวีทีแหนมเนืองจากจังหวัดอุดรธานี คัดสรรสินค้าตัวท็อปพร้อมเสิร์ฟความอร่อยสดใหม่ สนใจสินค้าสั่งซื้อได้ที่เว็บไซต์และแอปพลิเคชัน Thailand Postmart ตัวท็อปใกล้ๆส่งให้ถึงมือ เสริมสิริมงคลให้เต็มบ้านกับเทศกาลตรุษจีน Thailand Postmart คัดสรรของดีทั่วไทยส่งตรงถึงบ้าน เส้นหมี่เตี๋ยว ส้มสายน้ำผึ้งกล้วยหอมทอง ขนมเปี๊ยะ ไก่ต้มน้ำปลา ข้าวสารตาไพร Thailand Postmart เติมเต็มความพิเศษทุกเทศกาลสนใจสินค้าสั่งซื้อได้ที่เว็บไซต์และแอปพลิเคชัน Thailand Postmart ตัวท็อปใกล้ๆส่งให้ถึงมือ ดีขนาดนี้อย่ารอช้า สายเกม สายลงทุน สาย AI สายเทคต้องไม่พลาด ลดราคาพิเศษให้ทันที 2,000 บาท Brain Tech Tri Screen สนับสนุนโดย ยาท่าน้ำขาวหารคู่ 49 บาท ฝาสีฟ้า มีตัวยาฟีนิลซาลิซิเลต ไอเฮิร์บชูการ์ฟรี ชุ่มคอ มีสารสกัดสมุนไพร 4 ชนิด กลับมาต่อนะครับรายการถกไม่เถียงครับยังอยู่กับคุณศิโรจน์กับคุณมลิกานะฮะคุณผู้ชมครับมาพูดคุยกันต่อนะฮะเอาอย่างนี้กรณีของ Spectre C นะครับคุณช่อพนิกาก็มีการโพสต์ออกมาชี้แจงนะครับว่า Spectre C คืออะไร Spectre C เกิดจากการรวมตัวของทีมงานหลังบ้านของพรรคเพื่อแก้ปัญหาความมั่นคงในอาชีพหลังพรรคถูกยุบโดยยืนยันว่ารับงานสื่อสาร PR กฎหมายบัญชีให้พรรคจริงและรับงานลูกค้าภายนอกด้วยนะครับแต่เธอปฏิเสธนะฮะเรื่องการทำ I.O. โจมตีคนเห็นต่างโดยระบุว่าถ้าทำ I.O. จริงคงไม่โดนยุบพรรคและคงไม่ถูกโจมตีหนักขนาดนี้และมองว่าประเด็นนี้ถูกปั่นขึ้นมาเพื่อที่จะเบี่ยงเบนความสนใจเรื่องผลการเลือกตั้งที่ไม่โปร่งใสนี่คือคุณชอบโพสต์ไว้อย่างนี้นะครับคุณผู้ชมส่วนคุณไอติมเองในฐานะโฆษกพรรคประชาชนเนี่ยฮะได้แสดงความบริสุทธิ์ใจด้วยการเปิดพื้นที่ชั้น 3 และชั้น 4 ของอาคารอนาคตใหม่ซึ่งเป็นที่ทำการของพรรคประชาชนให้สื่อมวลชนเข้ามาบันทึกภาพและเมื่อสื่อมวลชนเข้าไปก็พบว่าชั้นดังกล่าวคุณผู้ชมครับมีการนำผ้าใบมาคลุมโต๊ะทำงานทั้งหมดเลยนะฮะอย่างที่คุณผู้ชมเห็นในภาพนี้นะครับเนื่องจากว่ามีการซ่อมระบบเครื่องปรับอากาศและมีการย้ายพนักงานลงไปทำงานที่ชั้น 3 เป็นการชั่วคราวอันนี้คือชั้น 4นี่คือชั้น 4 อาจารย์ศิโรจน์ครับอันนี้ชั้น 4 อาจารย์เคยไปชั้นนี้ไหมไม่แน่ใจนะครับเพราะเวลาผมก็ไปตอนที่มันมีงานน่ะใช่ไหมมีการแถลงข่าวเพราะฉะนั้นผมไม่มานั่งจำว่าผมไปชั้นไหนไม่แน่ใจนะครับผมไปเวลาเขามีการแถลงข่าวแล้วที่เขาอ้างว่าเอาผ้าคลุมมาเพื่อที่จะซ่อมระบบเครื่องปรับอากาศนะครับก็ไม่ค่อยมีใครเชื่อเท่าไหร่ผมว่าเชื่อเพราะบ้านผมเวลาซ่อมแอร์ผมต้องเอาผ้าคลุมผมว่าซ่อมแอร์เขาก็คลุมกันทั้งนั้นแหละแต่ว่าการซ่อมแอร์ต้องเอาผ้าคลุมที่เป็นในจังหวัดที่มีเรื่องแล้วเนี่ยมันก็แปลกๆอ่ะคือทีละคนนะเดี๋ยวฟังคือผมว่าการซ่อมแอร์แล้วเอาผ้าคลุมนี่เป็นความรู้พื้นฐานของมนุษยชาติยุคปัจจุบันแล้วผมก็แปลกใจว่าทำไมเราเป็นสังคมซึ่งตื่นเต้นว่าการซ่อมแอร์มีผ้าคลุมเป็นเรื่องใหญ่โอเคนะครับคือเอาข้อจริงๆผมว่าตอนนี้การเถียงเรื่อง Spectre C เนี่ยมันหลุดโลกแล้วอะมันแทบจะไปไกลเกินไปมันแทบจะไปอยู่ในปริมณฑลของนิยายวิทยาศาสตร์ซึ่งแม้กระทั่งไอแซคอาร์ซิมอฟก็งงผมว่าแม้กระทั่งสตีเฟนฮอว์กิงก็คงงงว่าถ้าเกิดคุณคุยกันขนาดนี้นะครับสตีเฟนฮอว์กิงบอกผมไม่เรียนวิทยาศาสตร์ดีผมเลิกทำฟิสิกส์ดีกว่าโอเคคุณมลิกามองไงแต่เรื่องเรามองต่างกันได้เนาะต่างกันได้สิต่างกันได้คุยกันได้ดร.มลิกามองไงคือมันดิฉันว่ามันจะกลายเป็นเรื่องอีกต่อไปอีกเรื่องนึงถึงขั้นที่จะมีคนไปร้องเรื่องเกี่ยวกับการยุบพรรคทำไมถึงขั้นนั้นหรือมันอาจจะถึงขั้นนะเพราะว่าดูดีๆเนี่ยสังเกตดีๆเขาถึงไม่งั้นเขาถึงไม่รีบร้อนเข้ามาชี้แจงไงช่อเขาถึงออกมาชี้แจงไงหรือต่างๆเขาออกมาชี้แจงไงเพราะอย่าลืมว่าอันนี้เป็นบริษัทสื่อและอยู่ในตึกสำนักงานพรรคโอเคอาจจะมีกฎหมายในเรื่องเกี่ยวกับผู้สมัครหรือสสห้ามถือหุ้นสื่อแต่ขณะเดียวกันรายชื่อของผู้เป็นกรรมการบริษัทต่างๆเดี๋ยวเขาก็จะมาไล่เช็คกันแล้วก็ต้องถูกตีความอีกเพราะว่าอย่างเราไม่สามารถไปตัดสินใจได้นะว่ามันผิดไม่ผิดแต่ว่าเดี๋ยวก็ต้องมีศาลสถิตยุติธรรมก็ต้องหยิบมาตัดสินใจว่าถ้าเกิดว่าสสนักการเมืองถือหุ้นสื่อไม่ได้นะแต่พรรคการเมืองนะมีบริษัทสื่อนะภายใต้สังกัดนะแล้วอยู่ตรงได้อย่างไรก็ต้องตีความอีกเชื่อไหมล่ะมันไม่อันนี้มองไปข้างหน้านะมองไปแต่เราไม่ตัดสินลามทุ่งแน่ๆอาจารย์ศิโรจน์มองไงในประเด็นนี้น่าสนใจนะคือผมไม่อยากเถียงเรื่องแล้วผมรู้สึกเป็นการเถียงที่มันไม่ productive อะไรเลยแต่ว่าประเด็นเรื่องของผมถือหุ้นสื่อผมพูดข้อมูลนะข้อมูลเลยนะต้องพาดพิงหลายพรรคนะครับประชาธิปัตย์ก็เคยมีสื่อของพรรคเองใช่ไหมคำตอบคือใช่ช่องอะไรไม่ต้องพาดพิงทุกคนทราบดีว่า5354ประชาธิปัตย์มีสื่อของพรรคคืออะไรนะครับใครเป็นคนบริหารนะครับผู้บริหารแต่ละคนชื่ออะไรนะครับคนถือหุ้นเป็นใครถามว่าประชาธิปัตย์เคยมีไหมมีนะครับ
ซึ่งไม่ได้เป็นเรื่องผิดนะครับต้องแยกแยะกันนะครับผู้สมัครสสนะครับหรือสสห้ามถือหุ้นสื่อนะครับแต่ถ้าไล่เรียงไปว่าแต่ละพรรคมีสื่อไหมมี ครับ ภูมิใจไทยมีสื่อของเขาไหมมี ครับ เพื่อไทยมีไหมมี ครับ เพราะฉะนั้นกลับมาตั้งหลักก่อนนะครับไม่งั้นมันจะเข้าลกเข้าพงนะครับตอนนี้ข้อเท็จจริงคือทุกพรรคมีสื่อของตัวเอง ครับ ผู้สมัครสสหรือสสห้ามถือหุ้นสื่อใช่ ถูก นะครับแต่เรื่องของพรรคการเมืองในข้อเท็จจริงคือทุกพรรคมี ซึ่งไม่ใช่ปัญหา ซึ่งอาจจะไม่ได้ผิด ผมคิดว่าไม่ได้มีกฎหมายห้าม และทุกพรรคท โอเค ำนะครับเพราะฉะนั้นผมว่าข้อเท็จจริงมันจบแค่นี้ที่เหลือเป็นความบันเทิงทางจินตนาการตามอัธยาศัย ซึ่งมันจะไม่ productive ในการเถียงแล้วมันจะเป็นเรื่องแบบ ไม่ เฮ้ย ผมแค่สงสัย นึกออกไหมมันจะกลายแบบเฮ้ยพรรคนี้มี โอเค มันผิดหรือเปล่าคือมันมีกันทุกพรรคนะครับแล้วผมก็พยายามจะหลีกเลี่ยงว่าพรรคไหนมี ซึ่งเขาก็ไม่ได้ปกปิดกันแน่เราเข้าไปที่เว็บไซต์แต่ละพรรคก็จะมีเห็นว่าบางของแต่ละพรรคแต่ละช่องก็จะมีแบบการถ่ายทอดผ่านช่องทางของแต่ละพรรคจะมีการจัดรายการนะครับมีการเชิญนักวิชาการหรือสสไปพูดเราก็เห็นทำกันเป็น คือประเด็นก็คือว่า ประเด็นคือของดร.มริกาคือ สั้นๆง่ายๆประเด็นก็คือว่า เดี๋ยวผมจะได้ไปประเด็นอื่น ทุกๆพักมีเนี่ยแต่อย่างที่เราเห็นตาที่เรามองเห็น แต่ขณะเดียวกันเนี่ยเวลาจะต้องถูกตีความเนี่ยมันต้องถูกหยิบไปยื่นไงแล้วที่ผ่านมาก็ไม่มีใครยื่นแสดงว่าเขาเนี่ยทำถูกแปลว่าอะไรแปลว่ากรรมการชื่อไม่ซ้อนกันอะไรต่างๆแต่ตอนนี้สเปกเซอร์ซีเนี่ยมันอยู่ชั้นเดียวกับพักแล้วทีนี้เป็นที่ดำเนินการพักที่ตั้งเลขที่ถนนหนทางกาแฟแก้วเดียวกันกับพักแขกไปปุ๊บกาแฟเสิร์ฟเนี่ยแม่บ้านคนเดียวกันสรุปก็คือมันเป็นแบบนี้ที่มันจะทับซ้อนเขาจึงจะต้องถูกตีความแต่ขณะเดียวกันในพรรคอื่นๆเนี่ยมีสื่ออย่างที่เราเห็นเพื่อไทยมันก็มีต่างๆยุบไปแล้วอะไรต่างๆคำถามก็คือว่าพวกนั้นน่ะมันไม่เคยถูกยื่นไปตีความเพราะอะไรกรรมการอะไรคนตั้งคนทำคือมันไม่ใช้นามไปเป็นปัญหาไงพี่กำลังจะบอกแค่นี้แค่นั้นเอง เอาเป็นว่าจะมีคนร้อง มันจะมี แล้วมัน คนร้อง นำไปสู่การตีความหรือเปล่าอันนั้นเป็นเรื่องของอนาคตเอาเป็นว่าเราประมาณนี้เกี่ยวเรื่องของสเปกเตอร์ซีนะครับผมขออนุญาตไปต่อนะอาจารย์ศิโรจน์อย่างนี้ฮะมีรายงานข่าวท่านนายกรัฐมนตรีนะครับคุณอนุทินชาญวีรกูลในฐานะท่านเป็นหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยนะครับก็มีการขีดเส้นตายภายในสัปดาห์นี้แหละเกี่ยวกับพรรคกล้าทำว่าถ้าพรรคกล้าทำยังไม่ติดต่อกลับมาที่พรรคภูมิใจไทยก็มีความเป็นไปได้ว่าคุณอนุทินเนี่ยจะไปทาบทามคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะข้ามไปเลยหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ในการขอเสียงสนับสนุน22 เสียงจากพรรคประชาธิปัตย์มาจัดตั้งรัฐบาลร่วมกับภูมิใจไทยและมีรายงานข่าวด้วยนะครับคุณผู้ชมครับว่าร้อยเอกธรรมนัสไม่ได้เดินทางเข้าไปที่กระทรวงเกษตรณวันนี้คาดว่าอาจจะมีการเก็บตัวเพื่อที่จะดูท่าทีก่อนหรือเปล่านะครับเพราะว่าตามหลักแล้วคุณผู้ชมครับภูมิใจไทยเนี่ยเชิญพรรคเรียกว่าทาบทามพรรคที่ได้อันดับนะฮะรองลงมาเรื่อยๆใช่ไหมฮะเพื่อที่จะพูดคุยเรื่องของการจัดตั้งรัฐบาลซึ่งภูมิใจไทยเนี่ยข้ามพรรคประชาชนไปเพราะพรรคประชาชนชัดเจนบอกว่าเราจะเป็นฝ่ายค้านก็เลยจากภูมิใจไทยไปคุยกับเพื่อไทยอาจารย์ก็เห็นแล้วใช่ไหมดร.มริกาก็เห็นแล้วภูมิใจไทยคุยกันไปเรียบร้อยแล้วจับมือกับดร.เชนคราวเนี้ยตามหลักแล้วจะต้องมาที่พรรคกล้าทำแล้วไปประชาธิปัตย์แต่จนถึงวันนี้เรายังไม่เห็นการพูดคุยกันกับพรรค กล้าทำเลยคำถามก็คือจะมีโอกาสไหมที่เขาจะข้ามพรรคกล้าทำไปเลยอาจารย์ศิโรจน์มองยังไงผมคิดว่านะครับเท่าที่มีข้อมูลในสุดแล้วภูมิใจไทยกับกล้าทำต้องคุยกันแล้วถ้าดูตัวเลขนะครับก็เอาไอ้กราฟิกเมื่อกี้ที่เป็นกราฟิกตัวเลขมาอีกเอาขึ้นมาอีกทีนึงสูตรจัดตั้งรัฐบาลที่เราคิดที่เราคิดว่ามันอาจจะเป็นอย่างนี้หรือเปล่าสูตร1สูตร2สูตรซ้ายมือคือสูตรที่ไม่มีกล้าทำคุณทีท่านผู้ชมลองดูนะใช่สูตรที่ไม่มีกล้าทำตอนนี้275ครับใช่ไหมครับสมมุติมีประชาธิปัตย์มานะครับ275ประชาธิปัตย์ตอนนี้22 275บวก22เป็นเท่าไหร่275บวก20ในนี้มีประชาธิปัตย์ไม่มีโทษทีเขายังไม่สูตรนี้คือ275เท่ากับ297นะครับ297เนี่ยเป็นสูตรที่ถ้าคุณอนุทินทำรัฐบาลอนุทินจะกลายเป็นรัฐบาลซึ่งโดยเนื้อแท้แล้วคือรัฐบาลเพื่อไทยใช่ไหมครับคือถ้าเกิดเป็นสูตรนี้คือมีประชาธิปัตย์มานะเป็น297นะครับเพื่อไทยถอนตัวเมื่อไหร่รัฐบาลภูมิใจไทยพังทันทีนึกออกไหมครับหมายถึงว่าอำนาจการต่อรองจะอยู่ที่เพื่อไทยแล้วถ้าสมมติเกิดตุ๊กติ๊กผมถอนออกนะเอาเฉพาะสูตรนี้โดยเบื้องต้นก่อนตอนนี้ยังไม่มีประชาธิปัตย์เนี่ยนะถ้าเพื่อไทยถอนรัฐบาลนี้พังแล้วนะเพราะว่าตอนนี้รัฐบาลมีเสียงรวม275ถ้าเพื่อไทยถอนตัวรัฐบาลเหลือเสียง201ถ้าบวกประชาธิปัตย์ก็220เอาเป็นว่าตอนนี้ถ้าเพื่อไทยถอนเนี่ยรัฐบาลพังต่อให้มีประชาธิปัตย์มาเติมนะครับรัฐบาลเสียงรวมเป็น297นะครับแต่ถ้าเพื่อไทยถอนตัวออกไปนะครับรัฐบาลก็จะมีเสียงประมาณ233ก็พังอยู่ดีเพราะฉะนั้นจะมีประชาธิปัตย์มาเติมหรือไม่ใช่ประเด็นคือต่อให้จะมีประชาธิปัตย์หรือไม่มีประชาธิปัตย์
รัฐบาลภูมิใจไทยจะเป็นรัฐบาลซึ่งถูกพรรคเพื่อไทยบีบโดยปริยายใช่ไหมครับเพราะว่าตัวเลข 74 ของพรรคเพื่อไทยเนี่ยนะครับถอนปุ๊บรัฐบาลเสียงไม่ถึง 250 ไม่ว่าจะมีประชาธิปัตย์หรือไม่มีนะครับทีนี้ถ้าเป็นระบบการเมืองแบบปกตินะครับภูมิใจไทยอาจจะใช้วิธีไปคุยกับพรรคประชาชนสมการนี้ก็จะไม่มีปัญหาแต่บังเอิญพรรคประชาชนเขาประกาศไว้แล้วเขาไม่เอา เพราะเขาจะไม่ยกมือให้คุณ ด้วย คิด แล้วเท่าที่ผมทราบนะครับหลังจากผลการเลือกตั้งออกนะครับแหล่งข่าวของผมก็เล่าให้ผมฟังว่าภูมิใจไทยก็มีการติดต่อพรรคประชาชนอีกครั้งหนึ่งว่าจะเปลี่ยนใจไหมนะอันนี้ผมพูดตามแหล่งข่าวนะครับเพราะเราทำงานพวกนี้เราต้องคุยอยู่แล้วกับทุกพรรคนะครับแหล่งข่าวในภูมิใจไทยเขาก็บอกผมว่าเขาก็มีการคุยกับพรรคประชาชนอีกครั้งหนึ่งแต่พรรคประชาชนตอกย้ำว่าไม่เอานะครับผมพูดตามแหล่งข่าวนะเป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นในสุดแล้วเนี่ยพรรคประชาชนก็จะหลุดจากสมการการจัดตั้งรัฐบาลไปนะครับดังนั้นถ้าเป็นสูตรที่ 1 ไม่ว่าจะมีประชาธิปัตย์หรือไม่มีเนี่ยเพื่อไทยจะเป็นคนบีบคุณอนุทินตลอดเวลาแล้วเราก็เห็นว่ามันถึงมีการปล่อยข่าวครับว่าเพื่อไทยตอนนี้เจรจาได้5กระทรวงนะครับซึ่งเป็นกระทรวงหลักเยอะมากไม่ว่าจะเป็นกระทรวงศึกษากระทรวงเกษตรกระทรวงสาธารณสุขกระทรวงอวนะครับกระทรวงพมนะครับผมคิดว่าถ้าเราเป็นคนตามการเมืองเนี่ยเราก็เห็นว่าข่าวนี้ไม่ make sense เลยครับเพื่อไทยมีสส74นะครับถ้าคุณจะได้กระทรวงอย่างกระทรวงเกษตรกระทรวงศึกษาสาธารณสุขเนี่ยนะครับภูมิใจไทยต้องโง่มากกระทรวงหลักที่พรรคการเมืองต่างๆในบ้านเราอยากได้มันมีอยู่5กระทรวงใช่ไหมครับคือกระทรวงเกษตรกระทรวงศึกษานะครับกระทรวงสาธารณสุขกระทรวงมหาดไทยนะครับแล้วก็คมนาคมนะครับไม่มีพรรคการเมืองไหนที่จะเสีย3กระทรวงหลักใน5กระทรวงใหญ่ให้พรรคอันดับ2ในรัฐบาลตัวเองนั้นสูตรที่พูดกันว่าจะมีเพื่อไทยมาแล้วเพื่อไทยจะได้5กระทรวงเนี่ยเป็นข่าวปล่อยนะครับเพื่อกดดันกล้าทำว่าเห็นไหมล่ะเพื่อไทยมาแล้วนะเราได้ของดีแล้วกล้าทำจะถูกทีบนะครับเพราะฉะนั้นในที่สุดจะต้องมีการดึงกล้าทำมาคิดว่าอย่างนั้นอย่าต้องมีการดึงกล้าทำมาแต่ดึงมาแล้วจะทำยังไงให้คุณธรรมนัสอ่อนแอนั่นคืออีกปัญหาหนึ่งเพราะตัวเลขมันล็อกอยู่แล้วครับว่าเมื่อพรรคประชาชนไม่มาถ้าคุณอนุทินใช้สูตรนี้คุณอนุทินจะถูกเพื่อไทยบีบตลอดเวลาถอนตัวเมื่อไหร่รัฐบาลพังทันทีงั้นกล้าทำก็รู้เรื่องนี้กล้าทำก็รู้เรื่องนี้นะครับผมถามไปทางกล้าทำเขาบอกเขาก็มองเกมนี้ออกว่าในสุดแล้วเนี่ยตัวเลขมันล็อกกันอย่างเงี้ยคุณก็ต้องคุยกับกล้าทำเพียงแต่จะคุยแบบไหนให้กล้าทำเนี่ยเขามีอำนาจต่อรองน้อยรู้ว่ากล้าทำอยากได้กระทรวงเกษตรก็มีการปล่อยข่าวว่าจะไม่ให้กระทรวงเกษตรจะให้พรรคเพื่อไทยใช่แต่ตัวเลขมันเป็นอย่างนี้ครับมันยังไงก็ต้องดึงกล้าทำไม่อย่างนั้นก็คือคุณอนุทินเล่นเกมเสี่ยงก็คือว่าลุ้นว่าเพื่อไทยจะถอนตัวเมื่อไหร่แล้วรัฐบาลอนุทินพังคุณอนุทินจะกล้าเล่นแบบนั้นไหมนั้นเราก็ไม่แน่ใจแต่อันนี้เอาเป็นสูตรหนึ่งก่อนวิเคราะห์สูตรหนึ่งนะดร.มาริกาคิดยังไงกับสิ่งที่อาจารย์ศิโรจน์วิเคราะห์มันก็น่าสนใจแต่ขณะเดียวกันเนี่ยดิฉันคิดว่าสูตรหนึ่งนะแค่สูตรหนึ่งก่อนนะดิฉันคิดว่าเงื่อนไขของพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยคือเขาจะต้องไม่มีกล้าทำขณะเดียวกันเนี่ยเงื่อนไขของภูมิใจไทยเนี่ยมันมีอะไรอยู่ข้างหน้าอยู่ 2-3 เรื่องเพราะฉะนั้นดิฉันมั่นใจว่านะคะภูมิใจไทยมาเพื่อไทยเนี่ยไอ้สูตรหนึ่งเนี่ยสูตรที่1เนี่ยอีกแป๊บหนึ่งต้องไปบวกประชาธิปัตย์มา22เสียงสูตรนี้แหละก็คือ297ใช่ก็จะได้297แต่แล้วสิ่งที่อาจารย์ศิโรจน์พูดก็น่าสนใจนะว่าถ้าสมมติเกิดเพื่อไทยบอกเฮ้ยตุกติกปุ๊บนิดหน่อยดึงออกใน74แต่อย่าลืมว่าเขาไปเคลียร์กันในคุกแล้วและขณะนี้เขาฝังกันแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยระหว่างคุณอย่าลืมนะตอนที่คุณกล้าทำเนี่ยออกมาจากเพื่อไทยคือหักเขาออกมาถูกไหมและตอนที่กล้าทำเนี่ยออกจากพลเอกประวิตรมาก็หักออกมาถูกต้องไหมคุณอย่าลืมนะเขาหักออกมา2พรรคนะหักออกมา2ส่วนนะขณะเดียวกันเนี่ยคุณอย่าลืมว่าทางเพื่อไทยเนี่ยนายใหญ่เพื่อไทยเนี่ยเขาต้องการให้ลูกหลานมีอำนาจเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เท่ากับว่าทำยังไงก็ได้ที่เขาจะต้องอยู่สูตรรัฐบาลแล้วก็จะไม่งอแงมากเพราะว่ามี74เสียงอันนี้หลักเลยอันที่2ก็คือว่าณเวลานี้เนี่ยถ้าเกิดเป็นเพื่อไทยเป็นภูมิใจไทยปรากฏประชาธิปัตย์ไม่เคยมีเงื่อนไขกับตอนหลังมาเนี่ยที่อาจารย์อภิสิทธิ์กลับมาเนี่ยไม่มีเงื่อนไขกับเพื่อไทยแต่ไปมีเงื่อนไขกับกล้าทำไม่มีกล้าทำเขาไม่เข้าเพราะฉะนั้นก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้ว่าสูตร1เนี่ยไปบวกประชาธิปัตย์เพิ่มเข้ามาอีกพึ่งตอนนี้ยังไม่ได้เจรจานะเพราะว่ายังอยู่ในขั้นตอนของการที่จะต้องไปคุยกับกล้าทำหรือไม่อยู่แสดงว่าดร.มาริกาไม่ค่อยเอ็นเอียงไปทางด้านของที่อาจารย์ศิโรจน์บอกว่าเฮ้ยเพื่อไทยถ้าเป็นอย่างเงี้ยเพื่อไทยเขากุมอำนาจเลยนะหมายความว่าเฮ้ย74เสียงถ้างอแงปุ๊บผมดึงออกปุ๊บทำให้รัฐบาลของอนุทินพังเลยไม่ได้มองตรงนั้นไม่มองตรงนั้นค่ะกุมอำนาจยากค่ะเบ็ดเสร็จยากกุมอำนาจยากและปัจจุบันนี้เนี่ยผู้บริหารเนี่ยของพรรคเพื่อไทยเองเนี่ยแต่ละคนเนี่ยคุณประเสริฐก็มีแผลใครก็มีแผลมีแต่คนมีแผลคุณอุ้งอิงก็เดี๋ยวก็มีตั้งหลายแผลแล้วก็เดี๋ยวพอคุณ
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยแปลว่าไม่ได้สตรองมากพอในการที่จะไปแข็งกล้าวเป๊ะๆแต่ละคนมีเรื่องหมด เพราะฉะนั้นเนี่ยแปลว่าเอาไปเนี่ยเพื่อไปบีบต่างหากล่ะคุณอยู่ดีๆนะใช่ไหมแล้วไม่งั้นเจ๊งกันหมดนะอันนี้ก็น่าคิดอย่างนี้ อันนี้วิธีคิดของนักการเมืองนะงั้นเดี๋ยวอาจารย์ศิโรจน์คิดยังไงคุณผู้ชมครับในประเด็นที่ดร.มลิกาพูดนะครับยังมีประเด็นหนึ่งคุณผู้ชมครับถ้าประชาธิปัตย์ไปร่วมกับรัฐบาลจริงๆเนี่ยควรไปหรือไม่ควรไปในมุมมองของดร.มลิกายังไม่ต้องตอบนะครับส่วนมีอีกรายงานหนึ่งคุณผู้ชมครับบอกว่าที่ประชุมสสภูมิใจไทยนะมีลูกพรรคบางคนแสดงความอึดอัดใจเรื่องการดึงพรรคกล้าทำมาร่วมรัฐบาลเพราะว่ากลัวประวัติศาสตร์จะซ้ำรอยเศรษฐาทวีสินกับคุณพิชิตชื่นบานเรื่องนี้คุณสองคนมองอย่างไรพักสักครู่เดียวครับยังมีอีกจ้า ฟิน โดนัทเค้กอบใหม่ หอมอร่อย เนื้อนุ่มช็อกข้ามจากหวานใหม่ฟาร์มเฮาส์ช็อกโกพิงค์โดนัทเค้ก ฝันดีเป็นกระต่ายน้อยที่รักการร้องเพลงเป็นชีวิตจิตใจน้องฝันดีซ้อมร้องซ้อมเต้นทุกวันอย่างไม่เคยเหน็ดเหนื่อยแต่แล้วเรื่องไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นก่อนวันแข่งเพียงวันเดียวยามีในขณะที่ความหวังกำลังจะหมดไปน้องฝันดีก็มองเห็นบางสิ่งพี่คิดดีเราร้องเพลงไม่ได้แต่เรายังเต้นได้นี่นาและลำดับต่อไปขอเชิญพบกับน้องฝันดีครับน้องฝันดีจะทำอะไรน่ะเธอไม่ได้มาร้องเพลงหรอกหรอว้าวถึงจะร้องเพลงไม่ได้แต่น้องฝันดีก็เปลี่ยนวิกฤตให้เป็นการแสดงที่ยอดเยี่ยมพร้อมกับเพื่อนๆของเธอด้วยความคิดสร้างสรรค์อันน่าทึ่งทำให้น้องฝันดีได้รับรางวัลไปครองและที่สำคัญที่สุดเธอยังได้เรียนรู้บทเรียนอันมีค่าอีกด้วยเมื่อแผนหนึ่งไม่สำเร็จเราก็สร้างแผนใหม่ได้เสมอค่ะอย่ายอมแพ้นะครับจำไว้นะคะเด็กๆทุกปัญหามีทางออกเสมอขอแค่เราไม่ยอมแพ้ดูนิทานย้อนหลังอ่านอีบุ๊กสนุกๆทำตารางเรียนออนไลน์ฟรีค้นพบโลกแห่งจินตนาการไร้สิ้นสุดได้ที่ herodigital.com/kidsfun แล้วเจอกันนะสนับสนุนโดย Lift Up Your Life สร้างสรรค์ความสุขให้ชีวิต Seagull Electricกลับมาพูดคุยกันต่อครับถกไม่เถียงอยู่กับดร.มลิกาและอาจารย์ศิโรจน์นะครับอาจารย์ศิโรจน์เอาเข้าประเด็นที่ดร.มลิกาตั้งข้อสงสัยตั้งข้อสังเกตแล้วกันว่าพรรคเพื่อไทยเองมีแผลอยู่หลายแผลจนอาจจะสุดท้ายอาจจะไม่กล้าที่จะขยับเยอะอาจจะต้องทำตามในสิ่งที่พรรคภูมิใจไทยต้องการอาจารย์ศิโรจน์มองอย่างไรเพื่อไทยเนี่ยต้องทำตามสิ่งที่ภูมิใจไทยต้องการแน่อันนี้เป็นข้อเท็จจริงนะครับผมว่าอันนี้ไม่ใช่เรื่องที่สลับซับซ้อนนะครับว่าเพื่อไทยมีแผลเยอะนะครับแผลคุณประเสริฐนะครับแผลคุณแพทองธารนะครับแล้วแม้กระทั่งแผลของคุณยิ่งลักษณ์นะครับซึ่งผมก็อยากจะฟังว่าคุณอนุทินคุณสุปจิตจะจัดการอย่างไรนะครับนั่นก็คือเรื่องของการค่าเสียหายคดีจำนำข้าว10,000 กว่าล้านซึ่งศาลปกครองได้วางแนวไว้แล้วต้องมีคนวางบินและตอนนี้ยังไม่มีการวางเพราะฉะนั้นเพื่อไทยเนี่ยต้องอยากเข้าร่วมรัฐบาลแน่แต่อย่าลืมว่าในการเข้าร่วมรัฐบาลเนี่ยนะครับเพื่อไทยไม่ใช่พรรคที่จะหมอบไปตลอดกาลนะครับวันนี้เราก็เห็นแล้วว่าในเครือข่ายต่างๆพรรคเพื่อไทยคนที่เชียร์เพื่อไทยจำนวนที่อึดอัดก็มีนะครับกองเชียร์ที่อึดอัดก็มีกองผมคิดว่าอย่างนี้นะครับสิ่งหนึ่งที่ผมซึ่งเป็นประชาชนอึดอัดก็คือเราเบื่อเวลานักการเมืองหาเสียงแล้วด่ากันแต่เสร็จแล้วผสมพันธุ์กันนะครับอย่างเช่นภูมิใจไทยตอนหาเสียงก็โจมตีเพื่อไทยว่าเป็นเผาบ้านเผาเมืองนะครับหรือว่าโจมตีว่าเป็นพรรคอังเคิลนะครับเพื่อไทยก็โจมตีภูมิใจไทยว่าเป็นพวกเขากระโดงหัวสวเพราะฉะนั้นกองเชียร์แต่ละฝ่ายที่เขาเชื่อแต่ละพรรคแล้วก็ไปเลือกเนี่ยวันนี้มันมีคนที่อึดอัดทั้งหมดสุดท้ายเขาก็เหมือนจะมาจับมือกันเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับพรรคมีความจำเป็นต้องจับมือกับภูมิใจไทยแต่ขณะเดียวกันพรรคทุกพรรคก็มีแรงกดดันจากกองเชียร์ของตัวเองด้วยเพราะในสุดแล้วเนี่ยผมว่าเพื่อไทยเขาก็รู้ว่าการที่เขาต้องจับมือกับภูมิใจไทยเนี่ยมันเป็นช่วง transition นะครับคุณทักษิณจะไม่มีวันยอมหมอบให้ภูมิใจไทยตลอดการนี่คือการเมืองง่ายๆวันนี้คุณทักษิณอยู่ในที่ซึ่งบริหารจัดการไม่ได้เพื่อไทยพ่ายแพ้แต่คุณทักษิณจะไม่ยอมแพ้ตลอดการมันในสุดแล้วเขาก็ต้องหาทางให้เขามีที่ทางมากขึ้นดังนั้นเพื่อไทยจะไม่หมอบตลอดการนะครับสักวันเพื่อไทยก็ต้องเอาคืนดังนั้นถ้าวันไหนภูมิใจไทยเพลียงพล้ำ
นี่มันคือการเมืองง่ายๆครับ โอเค คือแล้วผมคิดว่านี่ก็เป็นการเมืองที่ง่ายจนคนอย่างคุณเนวินก็รู้ว่าคุณเนวินคุณอนุทินจะปล่อยให้อนาคตรัฐบาลภูมิใจไทยซึ่งเป็นพรรคอันดับหนึ่งในเวลานี้แล้วต้องรอ30 ปีนะครับรอนานมากนะครับกว่าจะได้เป็นพรรคอันดับหนึ่งเนี่ยนะครับจริงๆครั้งแรกของภูมิใจไทยด้วยซ้ำนะครับเป็นครั้งแรกเลยด้วยซ้ำเนี่ยนะครับจะต้องอยู่ในคู่มือเพื่อไทยเนี่ยผมว่าคุณอนุทินและคุณเนวินเอาอย่างนี้แล้วกันในฐานะที่ผมรู้จักทั้งคุณอนุทินและคุณเนวินเนี่ยผมคิดว่าทั้งคุณอนุทินและคุณเนวินฉลาดกว่านั้นทั้งคุณอนุทินและคุณเนวินจะไม่ปล่อยให้ตัวเองเนี่ยครับอนาคตอยู่ในมือเพื่อไทยผมไม่เชื่อโอเค อย่างนี้นะฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะได้ไปต่อเลยนะครับพรรคประชาธิปัตย์ถ้าภูมิใจไทยไปชวนพรรคประชาธิปัตย์ภายใต้การนำพรรคของคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะในมุมของคุณมลิกาควรจะไปร่วมด้วยหรือไม่ เพราะอะไรคือไม่มีกล้าทำประชาธิปัตย์มีสิทธิ์ในการที่จะเข้าร่วมเพราะว่าดิฉันเข้าใจว่าอาจารย์อภิสิทธิ์เนี่ยคืออาจารย์อภิสิทธิ์เนี่ยเขาเวลาเขาพูดคำไหนเขาคำนั้นเพราะฉะนั้นเขาตั้งเงื่อนไขตั้งแต่ต้นอยู่แล้วแต่เขาไม่เคยตั้งเงื่อนไขพรรคอื่นนะเขาตั้งเงื่อนไขเขาควรไหม กล้าทำเขาควรที่จะไปร่วมไหมถามว่าควรไหมเนี่ยจริงๆแล้วโอเคจริงๆแล้วใช่ไหมฮะผมให้คุณผู้ชมจริงๆแล้วคุณผู้ชมสแกน QR Code ฮะเพราะเวลาทางทีวีหมดไปต่อกันในออนไลน์ YouTube นะฮะเทโรดิจิทัลง้างแล้วเนี่ยเขาจะพูดอยู่นะเนี่ยเทโรดิจิทัลใน YouTube นะครับ Facebook ถกไม่เถียงเดี๋ยวไปฟังดร.มาริกาต่อและอาจารย์ศิโรจน์ด้วยนะครับอย่าลืมยังมีเสียงจากคุณชัยชนกชิดชอบด้วยนะฮะที่ออกมาพูดถึงเรื่องของกล้าทำว่าตกลงเนี่ยจะมีการทาบทามจะอยู่ด้วยกันหรือเปล่าจะอะไรกันหรือเปล่าไปต่อกันในโลกออนไลน์ของเราถกไม่เถียงนะครับสำหรับทีวีนะครับของทั้งสองท่านก่อนขอบคุณครับเจอกันในออนไลน์สวัสดีครับนึกถึงแอปบ้านๆบายแจมมีซับให้เลือกมากกว่า 5,000 รายการ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ ทั้งระบบ iOS และ Androidกลับมากันต่อครับรายการถกไม่เถียงในช่วงของออนไลน์คุณผู้ชมครับ ที่ชมรายการกันอยู่นะฮะมีเพื่อนบอกเพื่อนมีญาติบอกญาตินะให้เข้ามาดูกันหน่อยนะฮะกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะฮะคอมเมนต์มีแฟนต้องบอกแฟนไหมครับให้บอกแต่เพื่อนกับญาติมีแฟนต้องบอกแฟนไหมมีแฟนมีคู่สมรสก็บอกคู่สมรสมีแฟนมีกิ๊กบอกให้หมดอาจารย์งั้นต้องบอกคุณติ่งให้เขาบอกแฟนเขาแฟนมาแต่ไม่ยอมเข้ามาดูไปบอกแฟนมาดูช่วงนี้ทำหน้าที่ผู้จัดการส่วนตัวคนคลั่งรักไปไหนต้องมีแฟนประกบคุณผู้ชมยังอยู่กับ2ท่านนะครับอาจารย์ศิโรจน์ คล้ำไพบูลย์นะฮะนักวิชาการอิสระรวมถึงดร.มาริกาบุญมีตระกูลมหาสุขนะครับก็เป็นนักวิเคราะห์การเมืองแล้วก็อินฟลูเอนเซอร์นะฮะก็เป็นนักข่าวด้วยก่อนหน้านี้นะทำหลายอย่างขายของด้วยแม่ค้าทำทุกอย่างฮะก็คุณผู้ชมที่ชมรายการอยู่ณตอนนี้นะครับเรามีโหวตฮะเราถามท่านแบบตรงไปตรงมา
คุณอยากให้พรรคกล้าทำเป็นพรรคร่วมรัฐบาลหรือไม่อยากไม่อยากไม่แน่ใจโหวตกันเข้ามาหน่อยนะครับตอนนี้โหวตมา 8,000 กว่าโหวตแล้วนะฮะวันนี้ขอสัก 15,000 ได้ไหมสัก 15,000 นะครับแล้วผมก็เห็นนะฮะว่ามีผู้ที่สมัครเข้ามาเป็นเทโรพรีเมียมของเรานะครับคุณหนึ่งเดวันฮะคุณหนึ่งเดวัน Welcome to Tero Premium ขอบคุณมากๆครับคุณหนึ่งเดวัน เทโรพรีเมียมเป็นเราได้อะไรครับเผื่อจะไม่มีผู้สมัคร จะมีกากบาทอยู่หลังชื่อนั่นหมายความว่าเวลาคอมเมนต์ เป็นสมาชิก จะเป็นสมาชิกครับ ใช่ไหม และจะได้รับชมพวกคอนเทนต์ต่างๆ ที่เป็น Exclusive นะฮะที่ไม่ได้เปิดเผยที่ไหนมาก่อนยกเว้นชาวเทโรพรีเมียม จะมีคลิปลับของทินที่คนอื่นไม่ได้เห็น เยอะเลย คันหลังเลยอะ น้องๆบอกว่ามีค่ะ มีคลิปลับของผมเหรอ ใช่ไหมถ้าเป็นทีโรพรีเมียมจะได้ดูคลิปทิน ใช่ครับ ที่ไม่มีคนอื่นเห็น ใช่ เพราะมันพรีเมียม เป็นคลิปผมกับอาจารย์นี่นะครับ โอเคครับ รับดิ เอาก็คลิป ในห้องแต่งตัว เล่นวงเล่นเวทอะไรพวกนี้ไง คุยกันอะไรอย่างนี้นะฮะอ่ะก็โหวตกันเข้ามานะครับแล้วก็ทักทายกันเข้ามานะฮะคือหลายท่านบางท่านก็คอมเมนต์เข้ามาบอกเฮ้ยนี่มวยถูกคู่คือจริงๆต่อหน้าจอคือแต่ละคนมีความคิดเห็นแตกต่างกันได้นะแต่เขาไม่ได้ทะเลาะกันนะฮะเขา ไม่เขา ผมแสดงความเห็นเรื่องวันนี้ 20 ปีแล้วคุณทิน เพราะฉะนั้น ถกไม่เถียงไงรายการชื่อถกไม่เถียง แต่บางทีก็เถียงกัน ถกเถียง เถียงกันจนหายเลยนะฮะคุณผู้ชมครับอ่ะเราพูดคุยกันต่อนะครับ ครับ เกี่ยวกับเรื่องของการจัดตั้งรัฐบาล ค่ะ นะฮะคุณผู้ชมครับก็มีคุณหนึ่งเนี่ยฮะคุณหนึ่งเดวันนี่แหละครับก็ถามมันไปถามเข้ามาบอกว่า ไม่ใช่ถามแต่คอมเมนต์เข้ามาบอกว่าอยากจะเห็นพรรคประชาธิปัตย์มาร่วมรัฐบาล ไม่อยากเห็นกล้าทำมาร่วมรัฐบาลนี่คือความคิดเห็นของคุณหนึ่งเดวันนะครับเพราะฉะนั้นกลับมาที่คำถามผมนะอาจารย์ศิโรจน์เดี๋ยววิเคราะห์กันต่อ ก็อยู่ ประชาธิปัตย์ควรหรือไม่ควรร่วมรัฐบาล ไม่ได้แปลว่าโอเค มีกล้าทำเขาไม่ร่วมนะอันนั้นเราเข้าใจดีแล้ว เข้าใจ แต่หมายถึงว่าเขาควรที่จะร่วมไหม เขาไม่ควรร่วมจงคือประชาธิปัตย์ถ้าเกิดจะฟื้นพรรคอ่ะจะต้องไปเป็นฝ่ายค้าน เอาไม่ควรร่วมเหรอฮะ ค่ะถ้าประเด็น เพราะอะไร คืออันนี้คือทัศนะของดิฉันนะคะ คือถ้าคิดจะฟื้นพักอ่ะตอนนี้ได้ 22 แล้วก็ถ้าเกิดว่าแสดงฝีมือในการตรวจสอบรัฐบาลชุดนี้มีพืชไทยมีคนหน้าตรวจสอบทั้งนั้นเลย ถ้าเกิดมีกล้าทำไปนั่งอีกนะโอ้ยประชาธิปัตย์อยู่ในสภาเป็นพระเอกแน่นอน มองอย่างนี้เลย มองอย่างนี้เลยแล้วก็การเลือกตั้งจะมีขึ้นอีกข้างหน้า สมมติว่า 2 ปีครึ่งหรือว่าอีก 3 ปี เดี๋ยวสิ สมมติดิ มันต้อง4 ปีไหมเหรอมันต้องครบรอบ4 ปี ไม่เคยมีใครครบ 4 ปี 3 ปีครึ่ง เคย อย่างนั้น มี น่ะ คุณทักษิณเคยครบไม่ใช่เหรอ ลุงตู่ ไม่คือไม่ ลุงตู่ก็คือ ไม่ลุงตู่เขาไม่จำเป็นนี่เขายังไงเขาต้องครบ แต่ประเด็นคือว่านักการเมืองเนี่ยเวลาเขาจะก่อนครบ 4 ปีเนี่ยเขาจะไม่อยู่จนกระทั่งงอมเขาจะไม่อยู่ถึง4เขาจะอยู่แค่ 3 ปีครึ่ง แล้วเขาก็ยุบนี่ทักษะเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดอาจารย์อภิสิทธิ์และคณะเนี่ยเขาจะฟื้นพรรคเนี่ยอันนี้วิธีคิดของอาจารย์อภิสิทธิ์เนี่ยดิฉันเดาได้ เพราะเคยอยู่พรรคประชาธิปัตย์ ใช่วิธีคิดของอาจารย์คือว่าเขามาเพื่อจะฟื้นพรรคดิฉันมั่นใจว่าถ้าเกิดไม่มีอะไรที่เป็นลักษณะที่จะทำให้เขาจำเป็นต้องไปร่วมเนี่ยเขามั่นใจยังถ้าเกิดมีกล้าทำยังไงเขาก็ไม่ไป แต่ขณะเดียวกันถ้าเกิด ไม่มี นะครับ กล้าทำอะ ไม่มีกล้าทำเขาก็ยังคิดอีกว่าเอ๊ะหรือว่าท่านจะเป็นฝ่ายค้านถ้าถามดร.มริกานะถ้าจะฟื้นพรรคก็เป็นฝ่ายค้าน โอเค แล้วก็เดี๋ยวฟื้นพรรคแล้วก็กลับมารอบหน้าก็ประมาณเป็น 80-90 อะไรก็ว่าไป แล้วที่ดรมริกาพูดก่อนที่ผมจะกลับไปที่ อ่ะ อาจารย์ศิโรจน์ที่ดรมริกาพูดบอกว่า ว่าประชาธิปัตย์จะร่วม ถ้าเกิดเขาต้องมันมีบางอย่างทำให้เขาต้องไปร่วมไอ้บางอย่างนั่นคืออะไรฮะ บางอย่างนั้นก็คือว่าอย่างเช่นคุณกรณ์อยากจะไปฟื้นเศรษฐกิจ อ๋อ ให้กับ แต่เขามีมือเศรษฐกิจอยู่แล้วนะภูมิใจไทย อ่ะ ใช่ไหมอาจารย์ศิโรจน์ ใช่ โอ้โห ใช่ three musketeers นะที่ผมขอใช้คำนี้ คน นะ คน เอกนิติ คนที่เป็น คุณศรีศักดิ์คุณ ทีมเดียวกันเนี่ย อ่ะ กรณ์เนี่ย คุณสุปจี พวกนี้เป็นชุดเดียวกันเป็นพวกแบบที่เคยทำงานร่วมกันมา อ๋ออ่ ก็สมัยที่คุณกรณ์เป็นรัฐมนตรีคลังคุณเอกนิติเขาอยู่เป็น อ่าฮะ ข้าราชการระดับ อ่าฮะ ข้างล่าง โอเค เพราะฉะนั้นก็เป็นชุดทีม เพราะฉะนั้นซึ่งไม่ได้หมายความว่าเขาจะไปเป็นกระทรวงอะไรพวกนั้น แต่ว่ามันอยู่ร่วมครม.กันได้ไงคือโดยสรุปเลยก็คือว่าดิฉันคิดว่าถ้าจำเป็นเนี่ยนะคะกรรมการบริหารพรรคเขาเห็นว่าเฮ้ยไปร่วมเถอะไปร่วมดีกว่า เพราะว่าไหนๆก็ไม่มีกล้าทำแล้วนี่ถ้างั้นก็ร่วมได้ไปร่วมเถอะเขาก็อาจจะร่วม โอเค แต่แค่ทัศนะของคนที่เรามองว่าควรร่วมไหมเนี่ยดิฉันคิดว่าถ้าจะฟื้นพรรคอ่ะก็ไม่ต้องร่วมแล้วก็ไปเป็นพระเอก อา ใน จาร ส ย์ศิโร ภา จน์มองไงครับในประเด็นที่ติดตามการเมืองมาตลอดประชาธิปัตย์ควรจะร่วม หรือว่าควรจะเป็นฝ่ายค้านอย่างที่ดรมริกาพูดบอกว่าเฮ้ยเป็นฝ่ายค้านเป็นพระเอกไปเลย แล้วก็เรียกความศรัทธากลับคืนมาก่อน เพื่อไปเลือกตั้งในครั้งหน้าอาจจะได้ 70-80 ที่นั่งอะไรก็ว่าไปฟื้นพรรค ถ้าผมตอบแบบเอาเรื่องตัวเองเป็นที่ตั้ง เอาเรื่องตัวเอง นะครับบังเอิญพี่ผมในบัญชีรายชื่อรอบนี้เขาอยู่อันดับ17หรือ16 ไม่ถึง ไม่ถึง ถึงไหม ไม่ถึงดังนั้นถ้าประชาธิปัตย์เข้าร่วมเนี่ยก็ต้องมีคนที่เป็นรัฐมนตรีลาออก พี่ผมก็จะมีโอกาสถึง ใช่ไหมครับดังนั้นผมตอบผลประโยชน์ตัวเองเป็นที่ตั้ง พี่ผมก็จะมีโอกาสเข้าสภา ท่านองอาจใช่ไหมฮะท่านองอาจค้ามไพบูลย์ ใช่ไหมครับ อ่ะ แต่ผมคิดอย่างนี้ ฮะ นะครับผมคิดว่าประชาธิปัตย์ไม่โง่
นะครับแล้วคุณอภิสิทธิ์เป็นคนที่ผมคิดว่าคุณอภิสิทธิ์มีข้อดีอย่างหนึ่งคือเป็นa man of honor คือเป็นคนที่รักษาคำพูดตัวเองสัจจะแล้วก็เป็นคนที่มี integrity สูงนะครับเช่นเดียวกับคุณกรณ์แล้วก็คนที่ทำพรรคประชาธิปัตย์รอบนี้ด้วยนะครับซึ่งเป็นคนที่ผมคิดว่าเขาเป็นมนุษย์เผ่าที่รักษาหน้ามากกว่ารักษาอำนาจนะครับวันนี้ตัวเลขประชาธิปัตย์อยู่ที่ 22นะครับสูตรการจัดตั้งรัฐบาลครั้งนี้นะครับถ้ามีประชาธิปัตย์ด้วยเนี่ยนะครับมันจะต้องเป็นสูตรซึ่ง11 สสต่อ 1 เก้าอี้หรือ13 สสต่อ 1 เก้าอี้แปลว่าดีที่สุดที่ประชาธิปัตย์จะได้จาก22 สสคือ2 เก้าอี้ในจำนวน2 เก้าอี้ที่จะได้จากจำนวนสสที่พรรคมีนะครับกระทรวงที่จะได้เป็นกระทรวงซึ่งได้ไปก็สร้างผลงานได้ยากนะครับสร้างผลงานได้ยากได้ชื่อว่าเป็นรัฐมนตรี2 เก้าอี้เพราะฉะนั้นถ้าเอาตรงนี้ประชาธิปัตย์ได้ชื่อว่าเป็นรัฐมนตรีจริงแต่ในที่สุดคุณจะทำอะไรไม่ได้เลยคุณได้แค่2 เก้าอี้นะครับแล้วก็เป็น2 เก้าอี้ซึ่งเพื่อไทยมี74ภูมิใจไทยมี 198ผมว่า193นะครับเพราะฉะนั้นประชาธิปัตย์ได้อย่างมากก็คงจะเป็นกระทรวงที่เล็กมากๆเผลออาจจะโดนระดับกระทรวงวัฒนธรรมหรือเปล่าไม่ด้วยซ้ำไปนะครับเพราะฉะนั้นก็จะเป็นการร่วมรัฐบาลซึ่ง1นะครับโอกาสสร้างผลงานน้อย2นอกจากโอกาสสร้างผลงานน้อยโอกาสจะโดนโจมตีเพราะร่วมรัฐบาลจะมีมากกว่าใช่ไหมครับเพราะว่าคนที่เขาเลือกประชาธิปัตย์ด้วยอารมณ์รักชาติด้วยอารมณ์เรื่องชาตินิยมซึ่งทับซ้อนกับภูมิใจไทยเนี่ยก็คงจะอึดอัดถ้าประชาธิปัตย์ไปร่วมรัฐบาลซึ่งมีเพื่อไทยอยู่ด้วยใช่ไหมครับแล้วก็อย่าลืมว่าเขามีแผลใช่มีแผลกันนะครับแล้วเป็นแผลซึ่งเพื่อไทยเองก็จะต้องเจอความกระอักอุ่นด้วยเหมือนกันเพราะว่าพูดตรงๆคุณอภิสิทธิ์ก็เป็นนายกในช่วงปี 53เพื่อไทยนะครับมีคนเสื้อแดงซึ่งเพื่อไทยบอกว่าให้เลือกเพื่อไทยตลอดการซึ่งก็มีประเด็นกับคุณอภิสิทธิ์ช่วงสลายการชุมนุมปี 53เพราะฉะนั้นมันจะเกิดสถานการณ์ที่มันกระอักกระอ่วนกันเยอะไปหมดแต่ประชาธิปัตย์ก็ร่วมกับเพื่อไทยเมื่อครั้งที่แล้วนี่ครับแต่นั่นเป็นประชาธิปัตย์ยุคคุณเดชอิฐและคุณเฉลิมชัยไงไม่นับใช่ไหมผมว่าทุกคนที่ตามการเมืองรู้ดีว่าคุณอภิสิทธิ์คุณเดชอิฐคุณเฉลิมชัยคนละข้างกันขนาดไหนแต่เป็นพรรคประชาธิปัตย์เหมือนกันไงก็เพื่อไทยตอนนั้นที่จับมือกับประชาธิปัตย์เพื่อไทยอ้างว่าเพราะไม่ใช่อภิสิทธิ์ไงโอเคเพื่อไทยอ้างว่านั้นไม่ใช่อภิสิทธิ์เป็นคนละกลุ่มกันตอนนี้เป็นกลุ่มเดิมจะจับมือกันยังไงก็ยากเพราะในแง่การเมืองนะครับไปร่วมประชาธิปัตย์ได้กระทรวงเล็กแน่นะครับได้แค่2 เก้าอี้แต่แผลจะเยอะนะครับ2ถ้าไปนะครับคำถามง่ายคือ2 เก้าอี้ใครจะเป็นคุณอภิสิทธิ์ก็เป็นหัวหน้าพรรคคุณใช้อภิสิทธิ์ซึ่งเคยเป็นนายกเนี่ยเป็นรัฐมนตรีวัฒนธรรมเหรอคุณจะฆ่าคุณอภิสิทธิ์อย่างนั้นเหรอคือจริงๆโมเดลที่มันจะง่ายขึ้นก็คือถ้าเอาคุณอภิสิทธิ์ไปเป็นประธานสภานะครับคล้ายๆตอนยุคพลเอกประยุทธ์นะครับนั่นอาจจะเป็นไปได้แต่นั่นเก้าอี้ประธานสภาของคุณโสพลสารัมไม่ใช่เหรอฮะใช่แต่ประเด็นก็คือว่า1นะครับภูมิใจไทยเขาต้องการให้เก้าอี้คุณโสพลสารัมแล้วก็เป็นสิ่งที่ภูมิใจไทยคิดไว้แล้วอย่างน้อยเท่าที่ผมรู้คือตั้งแต่วันศุกร์แล้วว่าเก้าอี้ประธานสภาต้องเป็นของคุณโสพลสารัมนะครับอันที่2คือประชาธิปัตย์รอบนี้สส22ขณะที่ยุคที่คุณชวนได้เป็นประธานสภาเนี่ยสส50เพราะโอกาสได้ตำแหน่งประธานสภายิ่งยากเพราะนั้นคำถามคือถ้าคุณได้2 เก้าอี้คุณอภิสิทธิ์อยู่ไหนเพราะฉะนั้นถ้าอาจารย์วิเคราะห์แบบนี้เท่ากับว่าก็ไม่ควรจะเป็นรัฐบาลแหละก็ไม่ควรนะครับไม่ควรคนในประชาธิปัตย์ที่ควรจะเป็นรัฐมนตรีอย่างคุณกรณ์นะครับคุณกรณ์จะไปทำอะไรคุณสุปจีเขาหลั่นเรื่องเศรษฐกิจคุณอนุทินบอกแล้วว่างานเศรษฐกิจทั้งหมดภูมิใจไทยจะคุมเองหมดโอเคคุณได้คุณกรณ์ไปทำกระทรวงวัฒนธรรมไหมล่ะหรือคุณได้คุณกรณ์หรือคุณอภิสิทธิ์ไปทำกระทรวงท่องเที่ยวอ่ะท่องเที่ยวนี่เป็นเครื่องจักรสำคัญของประเทศนะใช่แต่มันเพื่อที่จะแบบดึงเม็ดเงินเข้ามามหาศาลให้กับประเทศใช่การท่องเที่ยวสำคัญแต่ว่ามันไม่ใช่สิ่งที่ประชาธิปัตย์เขาถนัดหรือเขามีโปรไฟล์ไงคุณกรณ์ควรจะได้มีโอกาสบริหารนโยบายเศรษฐกิจของประเทศแล้วคุณอภิสิทธิ์ก็ควรจะมีโอกาสได้เป็นนายกของประเทศอย่างน้อยที่สุดก็คิดว่ากระทรวงพาณิชย์ซึ่งก็ไม่ได้เขาจะอาจจะก็ยังไม่แน่เพราะตอนนี้เขายังไม่ได้เจรจากันพรรค22ที่นั่งถ้าได้กระทรวงพาณิชย์นี่ปาฏิหาริย์แล้วครับอย่างนี้นะฮะเพราะฉะนั้นผมคิดอย่างนี้นะครับว่าประชาธิปัตย์ไปเนี่ยผมคิดว่ามีแต่เสียมากกว่าได้โอเคนะครับยกเว้นอย่างเดียวคือได้ตำแหน่งแต่ได้ตำแหน่งกับเสียทางการเมืองเนี่ยผมว่าคุณอภิสิทธิ์อยู่ในการเมืองมาตั้งแต่ปี35และคุณอภิสิทธิ์เป็นคนที่อดทนและรอได้ปี62พอพรรคมีปัญหาแกออกและแกทนมา7 ปีคนแบบนี้ไม่ใช่คนโลภคุณเอาตำแหน่งมาล่อคนแบบนี้ไม่ได้หรอกอย่างนี้นะคุณผู้ชมครับเบื้องต้นนะโควต้าเก้าอี้รัฐมนตรีนะครับมีการคาดการณ์ว่าแบ่งสัดส่วนนะก็คือ1เก้าอี้รัฐมนตรีต่อจำนวนเก้าอี้สสทั้งหมด10 คน1 ต่อ 10นั่นหมายว่าคุณมีสส10 คนก็ได้เก้าอี้รัฐมนตรี1ที่นั่งนะครับเพราะฉะนั้นถ้าประชาธิปัตย์22ได้2ที่นั่งนะครับคุณผู้ชมในส่วนของพรรคภูมิใจไทยได้ทั้งหมด19เก้าอี้นะครับเพื่อไทยก็7เก้าอี้ส่วนที่เหลืออีก10เก้าอี้ก็อยู่ระหว่างการจัดสรรให้กับพรรคร่วม
รัฐบาลกันไปแล้วข้อมูลเพิ่มเติมจากทีมงานที่ไปหามาท่านองค์อาจคล้ามไพบูลย์นะฮะท่านอยู่ปฏิริษีลำดับที่ 17 ใช่ลำดับที่ 16 คือคุณสาธิตวงศ์หรือสาธิตปิตุเตชะท่านสาธิตปิตุเตชะนะครับคุณผู้ชมครับอันนี้คือเรื่องของพรรคประชาธิปัตย์นะครับผมขอวกกลับมาที่พรรคกล้าทำกันหน่อยนะครับเพราะว่ามีรายงานข่าวที่ผมบอกไปนะครับว่าในที่ประชุมของสสพรรคภูมิใจไทยก็มีสสบางท่านนะหรือว่าผู้บริหารบางท่านก็รู้สึกไม่ค่อยสะดวกใจอึดอัดใจกับเรื่องของการดึงพรรคกล้าทำเข้ามาร่วมเพราะว่ากลัวประวัติศาสตร์จะซ้ำรอยอะไรนะฮะซ้ำรอยยุคของคุณเศรษฐาทวีสินที่ไปตั้งคุณพิชิตชื่นบานนะครับก็กลัวเหมือนกันว่าถ้าเป็นกรณีนี้คุณเศรษฐาหลุดจากตำแหน่งไปก็เพราะเรื่องของจริยธรรมผิดจริยธรรมร้ายแรงถูกต้องไหมครับก็กลัวว่าถ้าเกิดมีการดึงคุณพรรคของคุณธรรมนัสเข้ามาซึ่งเท็จจริงเป็นยังไงเราไม่รู้นะแต่เขาก็กังวลว่ามันจะซ้ำรอยคุณเศรษฐาทวีสินกลัวโดนยื่นกลัวโดนยื่นเสร็จปุ๊บเนี่ยคุณอนุทินหลุดจากเก้าอี้หรือเปล่าคุณดร.มาริกามองอย่างนี้ประเด็นนี้ยังไงมีความเป็นไปได้สูงเพราะว่าคนในพรรคภูมิใจไทยปัจจุบันเนี่ยมีคนถ่ายเลือดไปเลือดใหม่เยอะมากพวกวัยรุ่นเยอะมากเลยเพราะเด็กเหล่านั้นดิฉันก็รู้จักหลายคนมากเนี่ยคนพวกนี้เขาจะคิดอีกโซลูชันหนึ่งใช่ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะถกเถียงกับนะคะบุคลากรสำคัญผู้ใหญ่ในพรรคได้อย่างไรอันนี้อีกเรื่องหนึ่งแล้วก็พวกนี้เสียงดังด้วยพวกสสเขตต่างๆที่พวกเหล่านี้เขาคิดกันแบบนั้นอันนี้ข้อที่1อันที่2คือเสียงมากเกินไปไหมล่ะแต่ถามว่าทำไมตอนที่กล้าทำเขาอยู่กับทางเพื่อไทยทำไมไม่เสี่ยงตอนแรกเนี่ยคุณงิ้งตอนแรกเลยเนี่ยก็มีความคิดแบบเดียวกันนี้แหละเหมือนกันก็กังวลเหมือนกันแต่ตอนนั้นดิฉันก็ไม่แน่ใจว่าแบบมีคนไปร้องไหมอะไรยังไงแต่การร้องเนี่ยมันมีสิทธิ์ในการที่จะโดนร้องคือแล้วก็ไปสู้เอากับข้างหน้าแต่ว่ากล้าทำเคยร่วมรัฐบาลกับรัฐบาลอนุทินแล้วนี่ไง2 เดือนกว่าเนี่ยก่อนที่จะมีการยุบสภาเขาก็ร่วมแล้วเขาก็ไม่ได้กังวลเนี่ยฮะถ้าพูดงั้นนะเอาแบบตรงๆนะก็ไม่เห็นจะกังวลเนี่ยก็ตั้งทั้งเป็นรองนายกใช่ไหมแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรยังไม่มีใครร้องไงแล้วทำไม่มีใครร้องแล้วคิดว่าครั้งนี้จะมีคนร้องเหรอฮะก็ไม่งั้นเขาจะเป็นประเด็นขึ้นมาได้ยังไงแล้วทำไมครั้งที่แล้วไม่ร้องก็นี่ไงก็มันก็เป็นประเด็นขึ้นมาไงก็แสดงว่าจะมีคนทำไงไอ้ที่พอมันมีประเด็นขึ้นมาแสดงว่าจะมีคนทำไงมันต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งไงไม่งั้นมันไม่เป็นประเด็นหรอกนึกออกไหมขนาดคิดอาจารย์ศิโรจน์มองไงประเด็นนี้เรื่องอะไรนะครับเรื่องพรรคกล้าทำกลัวเขากังวลว่าคนภูมิใจไทยก็กังวลว่าถ้าสมมติเกิดดึงพรรคกล้าทำมาแล้วอาจจะมีการไปร้องจริยธรรมร้ายแรงท่านอนุทินก็อาจจะหลุดจากเก้าอี้เหมือนกรณีของเข้าใจแล้วผมแยก2 เรื่องนะครับอันว่าตามข้อมูลนะครับตามข้อมูลที่ผมได้เนี่ยนะครับก็มีคนในภูมิใจไทยที่กังวลจริงนะครับอย่างเช่นบางคนที่ผมได้มีโอกาสคุยแล้วซึ่งเป็นคนที่มีโอกาสจะเป็นรัฐมนตรีด้วยนะครับแล้วน่าจะได้เป็นแน่ๆเนี่ยก็คุยกับผมว่าอาจารย์ภูมิใจไทยก็กังวลเรื่องกล้าทำนะครับถ้าถามตรงๆว่ากังวลอะไรก็คือประเด็นที่สังคมวิพากษ์วิจารณ์เรื่องเทาต่างๆนานาเพราะฉะนั้นตามข้อเท็จจริงนะมีคนในภูมิใจไทยกังวลจริงนะครับนี่คือข้อเท็จจริงปฏิเสธไม่ได้2นะครับถ้าบังเอิญมีการดึงกล้าทำมาจะเกิดปัญหาเหมือนคุณเศรษฐากับคุณพิชิตชื่นบานหรือเปล่าอันนั้นอีกปัญหาหนึ่งนะครับเพราะว่าอย่างที่ทุกท่านก็ทราบดีว่าคุณธรรมนัสก็เคยเป็นรองนายกมาแล้วนะครับในยุคคุณอนุทินนะครับเราก็เคยเป็นรัฐมนตรีมาแล้วในยุคพลเอกประยุทธ์นะครับในรัฐบาลผมไม่แน่ใจในรัฐบาลอุ้งอิงเป็นหรือเปล่าคือผมก็จำไม่ได้คุณธรรมนัสแกมีทั้งที่เป็นและไม่เป็นแต่เอาเป็นว่าในยุคพลเอกประยุทธ์แกเป็นในยุคคุณอนุทินแกเป็นก็ไม่มีปัญหาเนี่ยแล้วก็ใช่นะครับทีนี้สมมุติบอกว่าโอเคตอนนั้นไม่มีคนร้องถ้าร้องอาจจะเป็นปัญหาผมเข้าใจว่าพรรคก้าวไกลใช่ไหมครับที่เคยไปยื่นคำร้องเรื่องคุณธรรมนัสแล้วจากประเด็นที่แกเคยติดคุกนะครับแล้วก็ศาลได้วินิจฉัยเอาไว้นะครับซึ่งเป็นคำวินิจฉัยที่คลาสสิกซึ่งผมไม่ได้เห็นด้วยแต่ศาลบอกว่าเป็นการติดคุกที่ต่างประเทศไม่ได้เกี่ยวกับเมืองไทยไม่ได้เกี่ยวกับประเทศไทยเพราะฉะนั้นข้อนี้แหละนะครับมันจะล็อกนะครับว่าต่อให้มีคนไปร้องถ้ามีคนไปร้องเนี่ยนะครับคำวินิจฉัยศาลมันได้วางหลักเอาไว้แล้วตั้งแต่ยุคที่พรรคก้าวไกลเขาไปยื่นเรื่องคุณสมบัติคุณธรรมนัสว่าศาลได้วางหลักไว้แล้วว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนอกประเทศไม่เกี่ยวกันศาลไม่นับเพราะฉะนั้นผมว่า2 เรื่องนี้คนละไม่เกี่ยวข้องกันนะครับเรื่องภูมิใจไทยบางคนไม่อยากเอากล้าทำมีจริงแต่เรื่องถ้าเอาคุณธรรมนัสมาแล้วจะโดนคนยื่นคำร้องแล้วจะเจอปัญหาอย่างคุณเศรษฐากับคุณพิชิตเนี่ยผมว่าเทียบกันไม่ได้มันคนละกรณีกันแล้วมันเคยมีแนวของศาลมันไปแล้วนะครับนี่น่าคิดเดี๋ยวผมต้องพูดไม่งั้นเดี๋ยวคนจะบอกผมเชียร์ให้คุณธรรมนัสมาจะถูกเข้าใจผิดแต่ผมคิดว่าในแง่การเมืองนะครับมันก็มีความเสี่ยงซึ่งภูมิใจไทยเขาไม่อยากจะรับแต่ต้องแยกเรื่องนี้กับเรื่องทางกฎหมายนะครับความเสี่ยงทางการเมืองเป็นเรื่องซึ่งนักการเมืองแต่ละคนต้องประเมินเองว่าเอาทางนี้เสี่ยงได้ตรงไหนเสียตรงไหนนะครับ
ความเสี่ยงคือถ้าเอามาอาจจะมีประเด็นเป็นประเด็นที่เราเรียกเป็นประเด็นที่ผมเรียกว่ามัน controversial อ่ะนับคนก็ด่าว่าอ้าวเอาธรรมนัตมาอย่างนั้นอย่างนี้นะครับแต่ว่าที่จะได้คือเสียงรัฐบาลเนี่ยแข็งคือถ้าคุณได้กล้าทำมาเนี่ยนะครับเพื่อไทยสิ้นสภาพเลยนะนึกออกไหมครับคือถ้าคุณได้กล้าทำมาเสียงรัฐบาลจะอยู่ที่ประมาณ325-330เพื่อไทยจะถอนตัวทั้งพรรครัฐบาลก็อยู่ได้คือถ้าคุณอนุทินและคุณเนวินคิดคณิตศาสตร์เป็นซึ่งผมว่าทั้งคู่คิดเป็นเนี่ยนะครับการที่ดึงกล้าทำมามันทำให้ทั้งพลังทั้งเพื่อไทยและกล้าทำเนี่ยนะครับไม่มีอำนาจต่อรองนึกออกไหมคือดึงกล้าทำมาเพื่อไทยถอนก็ไม่เป็นไรหรือกล้าทำถอนก็ไม่เป็นไรรัฐบาลอยู่ได้อันนั้นคือในแง่การเมืองเชิงคณิตศาสตร์ซึ่งผมว่าคุณอนุทินและคุณเนวินเป็นคนคิดเรื่องพวกนี้อันนี้น่าคิดอย่างนี้คุณผู้ชมครับคุณชัยชนกชิดชอบว่าอย่างไรท่านเป็นเลขาธิการพรรคภูมิใจไทยนะครับท่านก็ให้สัมภาษณ์พูดถึงความคืบหน้ากรณีการจัดตั้งรัฐบาลคุณผู้ชมครับก็มีกระแสข่าวบอกว่าจะไม่เชิญพรรคกล้าทำมาร่วมรัฐบาลจริงเท็จแค่ไหนอย่างไรนะครับเดี๋ยวไปฟังเสียงท่านครับเราแสดงเจตจำนงชัดเจนไปตั้งแต่ต้นนะครับว่าเรามีเจตนาที่จะพูดคุยกับทุกพรรคนะครับตามลำดับแล้วก็แล้วแต่ใครที่แสดงเจตจำนงอยากจะเข้ามาพบปะพูดคุยอย่างที่เราได้กระทำมาในช่วงเวลาที่ผ่านมาครับก็ยังคงเดิมครับแค่ตอนนี้ยังไม่ได้มีการประสานงานมาจากทางพรรคกล้าทำครับอย่างที่บอกครับยังไม่มีการประสานมาจากทางพรรคกล้าทำอันนี้ไม่ใช่ว่าชื่อคุณเอวินเกี่ยวอะไรตอนนี้เราท่านนายกรัฐมนตรีได้ประกาศนะครับไปตั้งแต่ต้นแล้วว่าเรามีเจตนาที่จะพูดคุยกับทุกๆพรรคก่อนแล้วก็ยังไงก็ตามทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยต้องรอในเรื่องของการยืนยันผลการเลือกตั้งจากทางกกต.ด้วยครับแต่เบื้องต้นตอนนี้ที่ได้มีเข้ามาพบเข้ามาคุยก็อย่างที่ทุกท่านได้เห็นพวกเราแถลงครับไม่ว่าจะเป็นพรรคเพื่อไทยแล้วก็บรรดาพรรคเล็กแล้วที่เหลือเนี่ยยังไม่มีใครประสานงานแสดงว่าข่าวที่บอกว่าจะดึงประชาธิปัตย์มาแทนพรรคกล้าทำเนี่ยไม่เป็นความจริงใช่ไหมยังไม่มีการประสานมาโดยทางประชาธิปัตย์ครับสุดท้ายแล้วยังไงก็ต้องรอผลการเลือกตั้งครับผมว่าโจทย์เนี่ยคือต้องตั้งให้เร็วที่สุดอยู่แล้วโดยสถานการณ์บ้านเมืองนี่นะฮะคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรโหวตกันเข้ามาได้นะครับเราถามท่านว่าคุณอยากให้พรรคกล้าทำเป็นพรรคร่วมรัฐบาลหรือไม่มุมมองของคุณผู้ชมตอนนี้โหวตกันเข้ามาได้เลยนะฮะอาจารย์ดร.มริกาว่าปัญหาอย่างหนึ่งของพรรคของคุณภูมิใจไทยเนี่ยอย่างที่น้ำเรียงเสียงปากของเลขาเขาแถลงเนี่ยชัดมากเลยว่าเขายังไม่กล้าฟันธงที่จะเอากล้าทำเพราะว่าไอ้เรื่องที่บอกว่ายังไม่ได้ประสานงานมาเนี่ยไม่ใช่หรอกป่านนี้ยกหูกันหมดแล้วแต่ว่าพรรคเพื่อไทยต้องมีเงื่อนไขแน่ๆคุณเชื่อไหมคือดร.มริกามองว่าน่าจะเป็นพรรคเพื่อไทยที่มีเงื่อนไขกลับมาที่ทำให้พรรคภูมิใจไทยยังแบบเฮ้ยจะไปทางไหนดีเนี่ยจำได้ป่ะเขาก็นะเขาเรียกว่าหักเหลี่ยมกันมาเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะมีเงื่อนไขจากพรรคเพื่อไทยด้วยดังนั้นเป็นไปได้มากเลยว่าตอนนี้รัฐบาลภูมิใจไทยเนี่ยต้องตัดสินใจระหว่างกล้าทำกับประชาธิปัตย์1,000%แต่ไม่ได้หมายความว่าการตัดสินใจนั้นคุณจะเป็นคนได้เลือกนะมันก็ขึ้นอยู่กับอาจารย์อภิสิทธิ์อีกอะว่าเขาจะเลือกไปกับคุณหรือเปล่าอีกเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยสถานการณ์จะอยู่ที่ตรงนี้แล้วเงื่อนไขที่พรรคเพื่อไทยคาดว่าจะยื่นให้กับพรรคภูมิใจไทยคืออะไรไม่มีกล้าทำแค่นั้นเลยไม่เอากล้าทำเจ็บใจมันเป็นความรู้สึกส่วนตัวอย่างนี้ว่าเจ็บใจว่าเคยโดนหักมาแล้วใช่อาจารย์ศิโรมองประเด็นคือผมว่าต้องแยกเรื่องเพื่อไทยกับกล้าทำแล้วก็เรื่องคุณทักษิณกับกล้าทำออกจากกันนะครับเพื่อไทยเนี่ยนะครับผมว่าคนที่เป็นสสนะครับระดับโอเปอเรชั่นเนี่ยโกรธแน่แต่ว่าความสัมพันธ์ของคุณทักษิณกับคุณธนานี่มันลึกมากคือ2คนนี้ไม่เคยห่างหายกันนะครับแล้วผมคิดว่าคุณธนากับคุณทักษิณอยู่ในเหตุการณ์สำคัญด้วยกันตลอดนะครับทั้งที่เป็นข่าวและไม่เป็นข่าวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยระหว่างคุณทักษิณกับคุณธรรมนัสเนี่ยครับจะสังเกตว่าไม่ว่าเราจะคิดว่าเพื่อไทยโกรธกล้าทำแค่ไหนข้อเท็จจริงตามนี้นะในการปราศัยหาเสียงของเพื่อไทยไม่เคยแตะกล้าทำเลยสังเกตไหมครับการปราศัยของเพื่อไทยเนี่ยด่ามากที่สุดคือด่าพรรคประชาชนรองลงมาคือด่าภูมิใจไทยแต่ไม่เคยแตะกล้าทำเพราะฉะนั้นถ้าเกิดบอกว่าเพื่อไทยมีแรงแค้นกับกล้าทำจนความเป็นพรรคอันดับ2จะไปบอกอันดับ1อย่างภูมิใจไทยว่าผมเพื่อไทย74เสียงผมโกรธกล้าทำอย่าเอามันมาสิ่งที่เราควรจะเห็นในการหาเสียงเลือกตั้งคือเพื่อไทยปรูพรมด่ากล้าทำซึ่งไม่มีคลิปไหนเลยเราไม่เคยได้ยินคุณจุลพันธ์โจมตีกล้าทำนะครับเราไม่เคยได้ยินแม้กระทั่งนายแบกนางแบกเพื่อไทยโจมตีกล้าทำเราไม่เคยได้ยินแม้กระทั่งคุณยศชนันท์คุณจาตุรนต์หรือณัฐวุฒิใส่เกลือโจมตีกล้าทำดังนั้นความสัมพันธ์ของเพื่อไทยกับกล้าทำไม่ใช่เรื่องใหญ่
สมการนี้ความสัมพันธ์ที่ใหญ่กว่าคือความสัมพันธ์ของคุณทักษิณกับธรรมนัสซึ่งในที่สุดคู่นี้จะไม่มีวันแตกหักจากกัน ถ้าอาจารย์วิเคราะห์แบบนี้ผมก็ถามต่อเลย แล้วที่คุณธรรมนัสหักเพื่อไทยครั้งก่อนนะครับ อันนี้คือเขามีความสัมพันธ์ลึกซึ้งถึงขนาดว่ากล้าที่จะไปหัก ผมว่าคุณธรรมนัสคงมีคำอธิบายที่ทำให้เมื่ออธิบายแล้วเนี่ยเพื่อไทยทั้งพรรคไม่มีใครด่ากล้าทำคุณทินสังเกตไหมล่ะครับคือถ้าเราบอกว่าเพื่อไทยแค้นมากที่คุณธรรมนัสหักเนี่ยเวทีปราศัย2-3 เดือนเนี่ยคำที่จะโจมตี คุณธรรมนัสสักคำเนี่ยจากคุณจุลพันธ์มีไหมยศชนันท์มีสักคำหนึ่งไหมณัฐวุฒิใส่เกลือพูดทุกเวทีเนี่ยด่าส้มด่าเถงใช่ไหมครับด่าภูมิใจไทยนิดๆแต่ไม่มีการแตะกล้าทำเพราะเขารู้ว่าคะแนนของกล้าทำมาจากไหน ซึ่งเป็นคะแนนที่ รู้อยู่แล้วว่าอยู่ตรงไหนเขากำลังจะไปชิงเอาคะแนนจากส้มเขาต้องการชิงคะแนนจากที่อื่นเขาไม่ต้องการชิงคะแนนกล้าทำไม่ใช่คะแนนประชานิยมอะไรอย่างนั้นคะแนนกล้าทำมาจากไหนเนี่ยเขารู้คือเสนาธิการเขารู้ดังนั้นการใช้ยุทธศาสตร์การหาคะแนนเนี่ยคือก็ต้องด่าต้องไปชิงเอาจากส้มไงโอเคไม่งั้นส้มมันจะหายไปขนาดนั้นเหรอแต่ความอาจารย์ศิโรจน์บอกว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณทักษิณกับคุณธรรมนัสเนี่ยมันลึกซึ้งมากกว่าที่ใครจะเข้าใจได้อันนั้นก็มีโอกาสเป็นอย่างนั้นได้ไหมอันนั้นก็แล้วแต่ผ่านอะไรผ่านร้อนผ่านน้ำมาด้วยกันเยอะแยะมากไม่ขนาดนั้นหรอกอาจารย์ศิโรจน์คือคุณกล้าทำเนี่ยเขาไม่ได้สนิทกับคุณทักษิณขนาดนั้นเขาสนิทกับคุณเจ๊แดงแม่คุณเนี่ยคือตั้งแต่แรกเลยคือเอาอย่างนี้แล้วกันเท่าที่ผมจำความได้นะครับหลังจากปี62เป็นต้นมาผมไม่เคยเห็นเพื่อไทยแตะคุณธรรมนัสโอเคนั่นคือเวลาระดับ7 ปีเรากำลังพูดถึงไทม์ อาจารย์ก็มีเหตุผลใช่ระดับ จะเป็น7 ปีนะเช่นในเวลาที่คุณธรรมนัสอ่อนแอที่สุดคือตอนเป็นรัฐมนตรีช่วยในยุคพลเอกประยุทธ์คุณธรรมนัสถูกเปิดโปงว่ามีเหตุการณ์ซึ่งเคยติดคุกที่ออสเตรเลียนั่นคือช่วงที่คุณธรรมนัสเละที่สุดทางการเมืองแล้วนะอยู่ดีคนเปิดโปงว่าติดคุกแล้วก็ถูกอภิปรายกลางสภาจำได้ไหมครับว่าพรรคที่อภิปรายมีอยู่พรรคเดียวคือพรรคอะไรพรรคก้าวไกลพรรคเพื่อไทยทั้งพรรคซึ่งตอนนั้นเป็นพรรคอันดับหนึ่งของฝ่ายค้านทั้งพรรคไม่แตะเลยแล้วจำได้ต่อไปใช่ไหมครับว่าเมื่อพรรคก้าวไกลอภิปรายเสร็จแล้วคุณธรรมนัสตอบโต้เรื่องมันคือแป้งหลังจากนั้นพรรคก้าวไกลไปยื่นเรื่องเพื่อไทยซึ่งเป็นฝ่ายค้านพร้อมก้าวไกลไม่มีใครไปยื่นเรื่องด้วยแล้วมันเป็นอย่างงี้มา7 ปีโอเคเพราะฉะนั้นเพื่อไทยกับกล้าทำจะมีปัญหาระหว่างกันระดับผู้ปฏิบัติงานระดับการแย่งคะแนนเสียงไม่เป็นไรตราบใดที่ความสัมพันธ์คุณทักษิณคุณธรรมนัสมันยังโอเคทุกอย่างมันก็จะโอเคงั้นผมมองไปข้างหน้าสมมตินะครับสมมตินี่คือเหตุการณ์สมมตินะฮะสมมติเกิดกล้าทำไม่ได้ร่วมรัฐบาลสมมตินะสมมติเกิดอาจารย์ศิโรจน์มองว่า move ต่อไปหรือว่าหมากต่อไปคุณธรรมนัสจะทำยังไงผมว่าแกก็ต้องเป็นฝ่ายค้านไป นะครับแล้วก็คุณอนุทินก็อาจจะได้ประโยชน์จากการที่กล้าทำเป็นฝ่ายค้านเพราะว่าในที่สุดฝ่ายค้านก็คงต้องใช้เวลาในการทำงานใช่ไหมครับคือพรรคประชาชนเขาประกาศว่าเขาไม่เอาเทาแต่พอคุณมาร่วมงานในฐานะฝ่ายค้านมันก็ต้องมีการประชุมร่วมกันของ2 ฝ่ายนะครับฝ่ายค้านจะอภิปรายรัฐบาลอย่างไรกล้าทำก็จะรู้ข้อมูลต่างๆเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นการทำงานที่ค่อนข้างอีหลักอีเหลือว่าพรรคประชาชนจะทำงานกับกล้าทำยังไงแต่ผมยังรู้สึกในสุดแล้วเนี่ยนะครับคุณอนุทินจะต้องดึงกล้าทำมาไม่ดึงวันนี้ก็ต้องดึงในอนาคตคุณอนุทินจะไม่มีวันยอมให้เพื่อไทยขี่คอคุณอนุทินอย่าลืมนะครับว่าความไม่พอใจของคุณอนุทินต่อเพื่อไทยเนี่ยมันแรงมากนะครับแรงตั้งแต่การเอาออกจากตำแหน่งมหาดไทยนะครับผมคิดว่าวันนี้ความรู้สึกนั้นมันไม่หายไปเพียงแต่คุณอนุทินเห็นว่าโจทย์อย่างตัวเองคือเป็นรัฐบาลให้ได้ก่อนแต่ถ้าเกิดเป็นรัฐบาลแล้วตัวเองจะต้องถูกเพื่อไทยบีบด้วยสมการคณิตศาสตร์ทางการเมืองนะครับซึ่งต่อให้ดึงประชาธิปัตย์มานะครับตัวเลขขึ้นไปประมาณ320ต่างๆนานาเพื่อไทยถอนปุ๊บรัฐบาลล่มคณิตศาสตร์มันบีบอยู่อย่างนี้ครับคุณอนุทินอยากจะปล่อยให้วันดีคืนดีเพื่อไทยถอนแล้วรัฐบาลล้มไหมหรือนะครับเราจะเกิดปรากฏการณ์ที่เพื่อไทยบอกว่าถ้าผมถอนแล้วคุณล้มงั้นผมเป็นพรรค74ผมขอ3กระทรวงใหญ่จะทำยังไงสมการตั้งรัฐบาลรอบนี้มัน11 สสต่อ 1 รัฐมนตรีมันต่อคิวกันเยอะมากใช่ไหมครับแล้วเพื่อไทย70กว่าจะขอ3กระทรวงใหญ่ไม่มีใครเขาให้หรอกครับดร.มาริกาถ้าสมมุติเกิดเพื่อกล้าทำไม่ได้ร่วมรัฐบาลคิดว่า move ต่อไปของคุณธรรมนัสจะเป็นอะไรต่ออาจารย์ศิโรจน์วิเคราะห์บอกว่าเฮ้ยก็ต้องเป็นฝ่ายค้านแหละแต่เป็นฝ่ายค้านมันก็รู้สึกมันก็น่าคิดเขินกันถ้าสมมติประเทศนี้ตามยุทธศาสตร์ชาติตามยุทธศาสตร์ชาติเลยนะถ้าตามยุทธศาสตร์ชาติถ้าคิดแบบมันยังมียุทธศาสตร์ชาติ20 ปีอยู่ใช่ไหมไม่ได้ยินนานแล้วตั้งแต่ลุงตู่ออกยังแม่ถ้าตามยุทธศาสตร์ชาติก็เท่ากับว่าให้ส้มกับกล้าทำเนี่ยไปนั่งอยู่ด้วยกันเพราะฉะนั้นรัฐบาลก็แข็งแรงเลยทีนี้รัฐบาลแข็งแรงเลย
เพราะก็จะมีแต่พรรคส้มที่ตรวจสอบส่วนกล้าทำก็จะทำงานตรวจสอบไป แต่อย่าลืมว่ากล้าทำเขาก็ไม่ค่อยเป็นคนที่ไปตรวจสอบใครอ่ะดังนั้นก็จะยากหน่อยในการทำงานฝ่ายค้านอ่ะอันนี้ข้อที่1ส่วนข้อที่2ก็คือว่าศักยภาพของรัฐบาลเนี่ยคือจะถูกด่าน้อยลงกว่าครึ่งนึงเนี่ยหรอไหมจะโดนด่าน้อยลงกว่าครึ่งโดนตรวจสอบโดนด่าน้อยลงกว่าครึ่งนึงความเสี่ยงหายไปครึ่งนึงโอเคคือความเสี่ยงที่กำลังคิดกันน่ะจะหายไปครึ่งนึงแล้วก็หลักๆอีกอันนึงก็คือว่ามันต้องดูว่าคุณเนวินคุณอนุทินสามารถจะไปเคลียร์กับอาจารย์อภิสิทธิ์ที่จะเอาเข้าร่วมอ่ะได้หรือเปล่าจุดนั้นยังมองสำคัญคืออะไรก็ตามแต่นักการเมืองอะนะ คนอื่นเนี่ยนะอย่างที่อาจารย์วิโรจน์พูดมาเนี่ยมีเหตุผลหมดเลยแต่สิ่งเดียวที่ยากมากคืออุดมคติและอุดมการณ์ของอาจารย์อภิสิทธิ์เขาจะไม่ดิ้นไปตามความว่าคือไปประกอบคุณแล้วคุณได้ประโยชน์อ่ะแต่เขาไม่ได้ประโยชน์อ่ะเขาคือพรรคเขาจะไม่ได้ประโยชน์เขาจะไม่สามารถในการที่จะมันจะยากมากตรงนี้ดิฉันคิดว่านะคะครับผมอย่างนี้ผมขอไปอีกประเด็นหนึ่งแล้วกันนะคุณผู้ชมครับใครจะจับมือกับใครตั้งเป็นรัฐบาลอะไรยังไงก็ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดต่อไปนะครับคุณผู้ชมดูท่าทีของแต่ละพรรคนะครับมีอัปเดตของคุณไผ่ลิกว่าแป๊บหนึ่งนะฮะคุณผู้ชมมีล่าสุดเข้ามาอัปเดตของคุณไผ่ลิกเข้ามานะฮะคุณไผ่ลิกก็อยู่พรรคกล้าทำนะฮะคุณผู้ชมแป๊บหนึ่งผมขอเปิดนิดนึงโอเคเขาบอกว่าโอเคเมื่อเวลา 14:15 น.คุณไผ่ลิกนะฮะเลขาธิการพรรคกล้าทำเปิดเผยถึงความชัดเจนในการสนับสนุนพรรคภูมิใจไทยจัดตั้งรัฐบาลว่านะฮะตนได้โทรศัพท์พูดคุยประสานกับคุณชัยชนกชิดชอบเลขาธิการพรรคภูมิใจไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยพรรคกล้าทำไม่มีข้อต่อรองหรือเงื่อนไขใดๆทางการเมืองทั้งสิ้นตามที่เป็นข่าวอย่างเช่นในเรื่องของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และคุณไผ่นะฮะคาดการว่าในการประชุมคณะรัฐมนตรีในวันที่ 17 กุมภาพันธ์ทางร้อยเอกธรรมนัสจะได้มีการพูดคุยกับคุณอนุทินชาญวีรกูลท่านนายกรัฐมนตรีทั้งนี้ในส่วนของการเปิดตัวพูดคุยอย่างเป็นทางการระหว่างพรรคภูมิใจไทยและพรรคกล้าทำต้องรอความชัดเจนอีกครั้งเพราะฉะนั้นยืนยันจากคุณไผ่ลิกบอกว่าไม่ได้มีการยื่นเงื่อนไขใดๆทั้งสิ้นกับพรรคภูมิใจไทยและเดี๋ยวพรุ่งนี้จัดกัน1 รอบพูดคุยกันระหว่างคุณธรรมนัสกับคุณอนุทินผมคิดว่าอย่างนี้คือสถานะวิเคราะห์เพิ่มเติมในสิ่งที่ของภูมิใจไทยกับกล้าทำเนี่ยถ้าพูดเป็นภาษาอังกฤษคือมันการเล่น mind game กัน mind game คือการบลัฟกันนะครับว่าใครจะกาดตกแล้วตกหลุมนะครับแต่ผมว่าในส่วนนั้นเนี่ย mind game เนี่ยจบด้วยทั้งคู่ต้องอยู่ด้วยกันคุณอนุทินก็รู้ว่าคุณธรรมนัสเนี่ยไม่พร้อมจะเป็นฝ่ายค้านหรอกนะครับคือผมว่าไม่มีใครรู้ว่าณวันนี้ในการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาเนี่ยพรรคการเมือง3 พรรคที่ใช้ทรัพยากรในการเลือกตั้งเยอะคือพรรคไหนนับนี่คือเรื่องที่คนทำสื่อหรือทุกคนรู้ว่า3 พรรคที่ใช้ทรัพยากรเยอะในการเลือกตั้งคือพรรคไหนดังนั้นเมื่อรู้แบบนี้เนี่ยครับทุกคนก็รู้ว่าพรรคที่ใช้ทรัพยากรเยอะไม่พร้อมจะเป็นฝ่ายค้านดังนั้นโจทย์มีอยู่แค่ว่าจะมาอยู่แบบอำนาจต่อรองลดลงได้อย่างไรแต่ไม่ใช่โจทย์ของการไม่ร่วมนะคือร่วมแบบให้อำนาจต่อรองลดลงอย่างไรเท่านั้นอันนี้น่าคิดนะครับอันที่2ก็คือว่าณเวลานี้คนของภูมิใจของเพื่อนของพรรคกล้าทำคนเดียวที่ทำหน้าที่ในการเจรจานี่เป็นข้อเท็จจริงนะครับเป็นข้อมูลคือว่าคือคุณธรรมนัสคนเดียวเพราะฉะนั้นผมว่าคุณธรรมนัสเนี่ยเขาเข้าถึงคุณอนุทินได้เยอะกว่านักการเมืองคนอื่นแล้วก็เข้าถึงคุณเนวินได้ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผมว่าคุณธรรมนัสเป็นคนที่เจรจาไม่ธรรมดาเขามือประสานเสร็จทิพย์เหมือนหน้านี้นะคืออย่าลืมว่าคุณธรรมนัสในปี62เนี่ยจากนักการเมืองหน้าใหม่ในปี57 62เป็นรัฐมนตรีช่วยผ่านไป7 ปีเขาเป็นรองนายกนึกออกไหมครับคือผมไม่ได้เชียร์แกนะแต่ว่า57เนี่ยเขาเป็นสสใหม่62เป็นรัฐมนตรีช่วยสสใหม่เข้ามาเป็นรัฐมนตรีช่วยตอนนี้เป็นรองนายกแล้วก็เป็นแคนดิเดตนายกเพราะฉะนั้นคนเดียวของเพื่อกล้าทำที่ไปเจรจานี่คือคุณธรรมนัสมองไงอาจารย์ดร.มาริกาที่คุณไผ่ลิกออกมาพูดบอกว่าไม่ยื่นข้อเสนอใดทั้งสิ้นก็คือไม่มีอะไรจะยื่นแล้วฉันอยากเป็นนะไม่รู้ฉันคือตอนนี้พอมันมีเพื่อไทยไปเขาก็รู้แล้วว่าเขาเป็นสมการที่โดนเขี่ยออกได้ง่ายดังนั้นสิ่งหนึ่งที่เขาต้องการมากที่สุดคือการเป็นรัฐบาลทุกยุคทุกสมัยเขาไม่สามารถไปเป็นฝ่ายค้านได้หรอกค่ะเพราะฉะนั้นก็คือเมื่อไม่สามารถเป็นเมื่อตัวเองไม่สามารถในการที่จะมีอำนาจต่อรองได้มากก็ต้องแบบที่ไผ่ลิกพูดโอเคเมื่อเวลา 16:15 น.ครับที่โรงเรียนอัสสัมชัญคุณอนุทินชาญวีรกูลท่านนายกรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์ถึงกรณีที่มีกระแสข่าวว่าไม่ดึงพรรคกล้าทำมาร่วมรัฐบาลนะนี่เพิ่งให้สัมภาษณ์เองนะฮะแล้วก็ให้พรรคกล้าทำเนี่ย ไปเป็นฝ่ายค้านจริงหรือไม่คุณอนุทินตอบสั้นๆว่าไม่จริงโอเคครับจบข่าวจบเนาะจบเนาะ
โอเค ไม่จริงเนาะ จบ นะครับเมื่อถามว่าคุณไผ่ลิกเลขาธิการพรรคกล้าทำคาดการณ์ว่าร้อยเอกธรรมนัสนะฮะจะพูดคุยกับท่านนายกในวันพรุ่งนี้คือวันที่ 17เนี่ยคุณอนุทินบอกว่าก็ต้องคุยกับทุกพรรคอยู่แล้วครับโอเคนะครับอ่ะเรื่องจบข่าวเนาะพรรคกล้าทำเนาะเอาอย่างนี้คุณผู้ชมผมสรุปโดยรวมอย่างนี้นะครับไม่ว่าพรรคไหนจะร่วมกับพรรคไหนจะจัดตั้งรัฐบาลใครจะเป็นฝ่ายค้านอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันจะเกิดขึ้นได้อย่างเป็นทางการก็คือจะต้องมีการรับรองผลการเลือกตั้งอย่างเป็นทางการออกมาก่อนซึ่งตอนนี้ยังนะฮะผ่านมา8 วันแล้วนะยังนะครับแล้วก็มีจริงๆมันถ้าเลือกตั้งปี 66เนี่ยใช้เวลาประมาณเดือนกว่าจะรับรองผลการเลือกตั้งเพราะฉะนั้นนี่ผ่านมาแค่8 วันถ้ามาเปรียบเทียบกับครั้งปี 66ก็มันก็ไม่ได้ยังไม่รับรอง ถ้าเทียบกับญี่ปุ่นเนี่ยเลือกวันเดียวกับเราได้ไปแล้วนะใช่ถูกนะแต่ว่าครั้งปี 66เนี่ยมีการร้องเรียนให้นับใหม่ทั้งหมด47เขต47พื้นที่นะฮะที่มีการนับใหม่นะครับส่วนครั้งนี้เราไม่แน่ใจนะครับว่าตกลงมันจะมีการนับใหม่หรือไม่อย่างไรแต่ประเด็นสำคัญที่คุณผู้ชมติดตามคอการเมืองติดตามก็คือเรื่องของบาร์โค้ดบาร์โค้ดที่มันอยู่บนใบเลือกตั้งนี่แหละฮะอย่างนี้คุณผู้ชม หลักฐานเรื่องบาร์โค้ดที่ตรวจสอบย้อนกลับไปได้ย้อนกลับไปถึงต้นตอได้ใช่ไหมว่าใครเป็นคนกาอะไรยังไงถึงแม้ทางกกต.บอกว่ามันยากนะแต่ทางทฤษฎีหมายถึงว่าทางปฏิบัติมันทำได้ไหมมันทำได้ถึงแม้มันจะยากขนาดนั้นก็ตามแต่มันทำได้อาจารย์มองประเด็นนี้ยังไงว่ามันมีน้ำหนักมากพอที่จะให้การเลือกตั้งครั้งนี้เป็นโมฆะใช่หรือไม่ได้ไหมถ้าในโลกของกฎหมายได้นะครับเพราะว่าผมคิดว่าการเลือกตั้งครั้งนี้มีปัญหาเยอะจริงๆนะครับแล้วก็เรื่องของบาร์โค้ดนะครับมันก็มีปัญหากฎหมายตั้งแต่กฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการเลือกตั้งซึ่งห้ามมีสัญลักษณ์อะไรเลยนะครับในกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการเลือกตั้งใช้คำว่าห้ามผู้ใดนะครับมีการทำสัญลักษณ์คำว่าผู้ใดเนี่ยคือทุกคนแต่กกต.ไปตีคำว่าผู้ใดหมายถึงผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งเพราะแม้กระทั่งต้นทางของการมีบาร์โค้ดเนี่ยมีปัญหาทางกฎหมายแล้วนะครับ2นะครับเรื่องของบาร์โค้ดที่ตามไปยังคนเลือกตั้งได้เนี่ยนะครับผมว่าตอนนี้ในการพิสูจน์ของคนที่เชี่ยวชาญด้านไอทีทั้งหมดของประเทศนะครับคนที่เรียนมานะครับเกือบจะทั้งหมดเนี่ยค่อนข้างเอกฉันท์แล้วว่ามันตามได้จริงนะครับ3นะครับความเห็นของนักวิชาการด้านกฎหมาย ซึ่งเป็นที่นับถือนะครับโอเคมีหลายคนนะครับอาจารย์ปริญญาบางคนบอกไม่ชอบปริญญาไม่เป็นไรอาจารย์ธงทองจันทร่างสุขซึ่งก็ค่อนข้างนิวทรัลมากเนี่ยก็พูดเหมือนกันว่าการเลือกตั้งในลักษณะนี้มันไม่ใช่การเลือกตั้งที่เรียกว่าลับนะครับเพราะฉะนั้นผมว่ามันมีตั้งแต่ข้อเท็จจริงนะครับว่ากฎหมายที่พูดเอาไว้ค่อนข้างชัดเจนว่าการทำสัญลักษณ์ทำไม่ได้เลยนะครับ2การทำบาร์โค้ดที่เทรสกลับไปในแง่ไอทีไปถึงคนเลือกได้3นะครับการเลือกตั้งที่ไม่เข้าข่ายความลับในลักษณะนี้เนี่ยมันทำให้การเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ยมันมีปัญหาจริงนะปัญหาพวกนี้ปฏิเสธไม่ได้แล้วแต่ถ้าคำถามของคุณทินคือประเทศเราจะมีการเลือกตั้งเป็นโมฆะจากรอบนี้หรือเปล่าผมว่ามีโอกาสไหมมีโอกาสผมไม่อยากแกล้งไรเดียงสา เลือกตั้งเป็นโมฆะหรือไม่ในประเทศนี้ไม่ได้ขึ้นอยู่กับเรื่องกฎหมายขึ้นอยู่กับว่าคนชนะเป็นใครนะครับขึ้นอยู่กับคนชนะเป็นใครดังนั้นผมคิดว่าถ้าเราดูผลการเลือกตั้งนะครับพรรคที่ชนะเป็นพรรคซึ่งคงจะยากที่จะมีใครทำให้การเลือกตั้งเป็นโมฆะนะครับผมว่าการเลือกตั้งที่เกิดขึ้นในเวลานี้เนี่ยเป็นการเลือกตั้งที่คนที่มีอำนาจหลายคนแฮปปี้อยู่แล้วมันไม่เป็นผลการเลือกตั้งที่คนที่มีอำนาจหลายคนแฮปปี้อยู่แล้วเนี่ยโอกาสที่จะทำให้การเลือกตั้งเป็นโมฆะจากเรื่องนี้ยากนะครับแต่ถ้าเราคิดว่าประเทศเรานะครับทุกอย่างดันได้ร่วมกฎหมาย 100% จริงๆการเลือกตั้งครั้งนี้มีปัญหาจริงปฏิเสธไม่ได้แล้วมันไม่ได้มีปัญหาแค่เรื่องบาร์โค้ดมันมีปัญหาตั้งแต่วันเลือกตั้งล่วงหน้าแล้วเราจำได้ใช่ไหมวันเลือกตั้งล่วงหน้าที่ชลบุรีหรือหลายจังหวัดเนี่ยเบอร์ของผู้สมัครบางพรรคมันหายไปจำได้ใช่ไหมนี่คือข้อเท็จจริงว่าเลือกตั้งล่วงหน้ามีปัญหาวันเลือกตั้งจริงมีปัญหามีหลายคูหาเลือกตั้งซึ่งภาพการเลือกตั้งก็ไม่ได้รับนะครับมันมีปัญหาจริงๆว่าการเลือกตั้งหลายจุดเนี่ยพอภาพถ่ายออกมาตอนนี้มันไม่ได้รับนะครับบางจุดเป็นแบบมีผ้าใบล้อมแล้วมีรูให้แอบดูได้ใช่ไหมมันมีภาพตั้งแต่การที่เจ้าหน้าที่รัฐหรือกำนันผู้ใหญ่บ้านบางพื้นที่ใน3จังหวัดไปยืนบอกคะแนนให้คนว่าจะเลือกยังไงนะครับมันมีตั้งแต่การนับคะแนนซึ่งหลายจุดนะครับรายงานการนับคะแนนไม่ตรงกันใน3ปัญหาที่1คือรายงานในเอกสารที่ยื่นกับกกต.ไม่ตรงกับรายงานที่ขึ้นบนเว็บกกต.อันนี้ก็เป็นปัญหาแล้วว่าทำไมผลนับคะแนนเขตเดียวกันบนหน้าหน่วยกับบนเว็บไม่เท่ากัน2ต่อให้เป็นบางพื้นที่ที่รายงานบนหน้าหน่วยกับบนเว็บเท่ากันก็เกิดปัญหาว่าจำนวนคนที่ใช้สิทธิ์มากกว่าจำนวนบัตรดีนี่ก็เป็นปัญหาว่ามันเป็นไปได้ยังไงใช่ไหมครับเขตหนึ่งมีบัตรดีสมมติ 50,000แต่ดันมีคนใช้สิทธิ์เลือกทุกพรรค 70,000
เอาแล้วบัตรผีมันมาจากไหน 20,000 นี่ก็อีกปัญหาหนึ่งแล้ว แล้วข้อที่ 3 ก็คือจำนวนบัตรเขียวบัตรชมพูที่มันไม่เท่ากันในทุกเขตมันเกิดขึ้นไม่ได้ใช่ไหมอย่างทั้งสองท่านเวลาเราไปเลือกตั้งเรารับบัตรจากเจ้าหน้าที่ประจำหน่วยก็มีทั้งบัตรเขียวบัตรชมพูเวลาหยอดเราก็หยอด2 บัตรพร้อมกันแต่ตอนนี้ทุกจังหวัดทั้งประเทศไม่มีบัตรไหนเลยไม่มีเขตไหนเลยที่2 บัตรนี้มันออกมาเท่ากันเพราะปัญหามันเยอะไปหมดนะครับคือถ้าเราเอาตามกฎหมายเนี่ยการเลือกตั้งครั้งนี้มันไม่โมฆะไม่ได้แล้วว่านะครับไม่ขึ้นอยู่กับผลเลือกตั้งนะครับผมว่าต้องแยกไม่อย่างนั้นบ้านเรามันคุยไม่รู้เรื่องบางคนก็จะบอกว่าเฮ้ยที่จะให้โมฆะเพราะไม่พอใจผลหรือเปล่าไม่ใช่นะครับผมว่าวันนี้ประชาธิปัตย์ยังบอกเลยว่าการเลือกตั้งแบบนี้มันมีคุณกรณ์ก็บอกนะครับคุณการดีก็บอกคุณพีรพันธ์รวมไทยสร้างชาติก็บอกคือการเลือกตั้งคราวนี้มีปัญหาจริงซึ่งไม่เกี่ยวกับผลการเลือกตั้งเลยเราต้องมาเรียนการมองไงครับ โมฆะได้ไหม คือพวกบาร์โค้ดต่างๆที่มันอยู่บนมันก็มีเหตุผลว่ามันมีสิทธิ์เป็นไปได้แต่กระบวนการกว่าจะไปถึงโมฆะนานมากอันนี้ข้อที่1ก่อนส่วนข้อที่2ก็คือว่าตามกฎหมายเลือกตั้งเนี่ยเขาบอกไว้อยู่แล้วคือมันเราเสียงฟังเฉพาะเสียงวิจารณ์ไม่ได้คือแปลว่าตามกฎหมายเลือกตั้งก็คือตามคูหาเลือกตั้งถ้าเกิดมีปัญหาเนี่ยเขาให้ร้องเลยท้วงเลยเพราะฉะนั้นเวลาท้วงเรื่องนับท้วงเรื่องนั้นเรื่องนี้เพราะฉะนั้นข้อเท็จจริงก็คือเรื่องที่โดนท้วงไว้ในบางเขตบางหน่วยจะนำไปเข้าสู่กระบวนกลไกของกกต.แล้วเขาก็ตัดสินแปลว่าอะไรอำนาจอยู่ที่การตัดสินของกรรมการก็คือกกต.ถ้าเขาตัดสินออกมาบอกว่าอันนี้มันจบแล้วนะคะแล้วไม่มีใครนำไปร้องเพิ่มแม้ไปร้องเพิ่มที่ศาลนะคะหลักฐานข้อมูลก็ต้องขึ้นไปอีกหลักฐานข้อมูลไม่ใช่เสียงไม่ใช่เสียงบ่นไม่ใช่เสียงวิจารณ์ของนักวิชาการไม่ใช่เสียงที่สมมติฐานว่าอย่างนั้นและก็อย่างนี้ไม่ใช่หลักฐานก็คือเป็นสิ่งที่มันมีอยู่หน้าข้อเท็จจริงซึ่งข้อเท็จจริงตรงจุดนี้มีอยู่ไม่กี่หน่วยที่มันเป็นลักษณะที่ว่านอกนั้นคือมันเป็นไวรัลคือเป็นเขาเรียกว่าแชร์ต่อกันมาแสดงว่าที่มีปัญหาจริงหรือไม่จริงใช่เพราะนี่ไม่กี่หน่วยเหล่านั้นก็ไปนับใหม่หรือประมาณนี้ something like that แต่ขณะเดียวกันการนับใหม่กรรมการก็มีอำนาจอีกในการที่จะนับไม่นับเพราะฉะนั้นเนี่ยดิฉันคิดว่าสิ่งที่กกต.เขายกแผงกันมาชี้แจงอะถ้าฟังแบบไม่อคติอันนั้นก็คือเขาก็ยังชี้แจงได้อยู่แม้และการชี้แจงแบบนั้นน่ะต้องขึ้นไปชี้แจงต่อกระบวนการศาลดิฉันก็ยังคิดว่าการชี้แจงแบบนั้นก็ยังเป็นน้ำหนักที่น่าฟังได้อยู่เรื่องไหมมันเป็นเชิงคล้ายๆรัฐศาสตร์อ่ะไม่ใช่นิติศาสตร์เป๊ะๆก็จริงแต่ขณะเดียวกันรัฐศาสตร์อ่ะคือแปลว่าถ้าคุณจับตรงนี้มาแล้วมาสแกนตรงนี้แล้วก็เชื่อมกันตรงนี้มันสามารถหาได้มันสามารถไปเจอสมมติเนี่ยที่เขาอธิบายอ่ะแต่ถ้าเกิดเรามองในมุมที่ว่ากรรมการคือกรรมการพอปิดแล้วเนี่ยนะคะปรากฏบัตรเหล่านั้นถูกเก็บเสร็จก็ถูกนำไปกระบวนการทำลายนะคะหรืออะไรพวกนี้มันอยู่ในกฎหมายหมดไงถ้าเราไปสงสัยอีกว่าเอาก็ถ้าเกิดกรรมการมันเป็นคนไม่ซื่อล่ะไปเอามาแล้วปุ๊บเนี่ยปรากฏว่ามีนักการเมืองไปขอแล้วมีคนเราคิดไปถึงขนาดนั้นน่ะซึ่งก็ไม่ใช่เพราะอะไรก็เขาเป็นกรรมการอ่ะเปิดหรือไม่เปิดก็ไม่รู้อ่ะแต่เขาเป็นกรรมการอ่ะประมาณนี้ดังนั้นดิฉันจึงคิดว่ารัฐบาลก็คงเดินหน้าเดี๋ยวก็จัดตั้งไปส่วนกลไกพวกนี้ก็อยู่ในศาลแล้วก็คาอยู่นั่นแหละก็มีคนต้องมีคนร้องอยู่แล้วแหละในประเด็นนี้คือคำถามหลักอย่างใจความก็คือว่าการเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ยมันรับหรือไม่รับมันต้องตีมันนี่ตั้งโจทย์ก่อนว่ามันรับหรือไม่รับแล้วต้องตีโจทย์อีกนะต้องตีความอย่างนั้นว่ารับแปลว่าอะไรแล้วไม่รับเพราะอะไรยังไงแล้วคำว่ารับกับไม่รับนี่นะถ้าตีโจทย์แบบเป๊ะๆอย่างนักวิชาการกฎหมายนู่นนี่นั่นอ่ะถ้าเป๊ะแบบนั้นเนี่ยนะคือแล้วพอไปเข้าสู่กระบวนการทางศาลสถิตยุติธรรมมันก็มีวิธีการที่กกต.จะไปชี้แจงอีกเพราะนึกออกมันก็เลยจะยาวใช่ไหมมันจะยาวแล้วมันจะมีน้ำหนักมันเวทกันได้ซึ่งการเราไม่สามารถตัดสินได้หรอกเราตีความเองไม่ได้นี่นักวิชาการอาจารย์ปริญญาหรือใครก็ตีความเองไม่ได้แต่ให้ความคิดเห็นได้ว่าเป็นยังไงแต่สุดท้ายคือศาลท่านจะเป็นคนตีความมันก็จะไปล้อกับสิ่งที่อาจารย์ศิโรจน์พูดว่าสุดท้ายคือมันอยู่ที่คนตีความก็คือคนที่ตัดสินว่าแล้วมันมีสิทธิ์แล้วมีสิทธิ์ที่จะตีความแบบไหนก็ได้ผมว่าเอาอย่างนี้นะครับคือแน่นอนว่าคนที่ตัดสินนี้เป็นเรื่องศาลนะครับแต่ผมว่าเราเรียงข้อมูลมาก่อนแล้วกันนะครับเรียงข้อมูลมาเนี่ยผมว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องนักวิชาการหรอกผมอาจจะผิดที่พูดชื่อนักวิชาการคุณมาริกาก็เลยบอกว่ามันมีแค่นักวิชาการผมว่าเอาคนที่ดูอยู่ตอนนี้ลองถามความเห็นดูนะครับมีใครที่คิดว่าการเลือกตั้งครั้งนี้เป็นการเลือกตั้งที่ดีเป็นการเลือกตั้งที่สะอาดและบริสุทธิ์ถามช่องแชทตอนนี้ก็ได้ไม่อย่างนั้นมันจะมาเถียงว่าคอมเมนต์เข้ามาหน่อยฮะมีแค่นักวิชาการถ้าเราย้อนกลับไปอีกนะอันนี้เดียวถ้าเราย้อนกลับไปอีกนะคราวที่แล้วเนี่ย2 ปีที่แล้วอ่ะ
เสื้อส้มชนะไม่มีใครท้วงสักเขตหนึ่งคำถามก็คือเวลาแพ้ทำไมถึงมีปัญหาไงอันนี้ข้อที่หนึ่งก่อนนะกรรมการชุดเดียวกันนะ ดร.เมริกากำลังจะบอกว่าที่มัน กรรมการชุดเดียวกันคนเดียวกันคณะอันเนี้ย คนละชุด ชุดนั้นเป็น ไม่สำนักงานเลขาเป็นคนจัดการเนี่ย ใช่แต่กกตคนละชุด ไม่หมายถึงสำนักงานเลขาเป็นคนบริหารจัดการในการอำนวยการเลือกตั้งอ่ะ แต่กกต แสวงบุญมีเนี่ยมันก็เหมือนกัน กกตคนละชุดไม่เหมือนกันไม่เหมือนกันเอาอย่างนี้คือถ้าเถียงกันมันจะเป็นเรื่องการเมืองว่าเฮ้ยผลเป็นยังไงคือผมว่าข้อได้จริงก่อนนะการเลือกตั้งปี 66 มีใครเห็นว่ามีปัญหาไหมล่ะคุณเจอเหตุการณ์ที่บัตรเขียวบัตรชมพูมันออกมาไม่เท่ากันไหมล่ะคุณเจอตัวเลขการรวมคะแนนที่ในเว็บกับการรายงานผลไม่เท่ากันไหมล่ะอย่างในฐานะที่เราเป็นคนทำสื่อคุณทีนก็จำได้ว่าวันนั้นที่มีการนับคะแนนนะครับเกิดเหตุการณ์ซึ่งประมาณทุ่มหนึ่งในอยู่ดีการนับคะแนนทั้งหมดมันหยุดไปเลยใช่ไหมครับผมว่านี่คือข้อเท็จจริงที่คนทำสื่อทุกคนก็เจอว่าประมาณ2 ชั่วโมงหยุดคะแนนนับมันหยุดไปเลยโดยไม่มีเหตุผลไม่รู้ว่าเกิดอะไรนะครับนี่คือข้อเท็จจริงนะไม่เกี่ยวกับความเห็นข้อเท็จจริงของจักรวาลมนุษยชาติเป็นแบบนี้มีเวลา2 ชั่วโมงข้อมูลหยุดไป2นะครับนี่คือข้อเท็จจริงเหมือนกันไม่ใช่ความคิดเห็นนะครับว่ามีหลายหน่วยที่ผลการนับคะแนนตอนแรกเป็นแบบหนึ่งมากกว่าจำนวนบัตรดีนะครับแล้วตอนหลังมีการแก้คะแนนให้ผลการเลือกตั้งที่ตอนแรกมากกว่าบัตรดีเนี่ยลดจนเท่ากับจำนวนบัตรดีนี่คือข้อเท็จจริงนะไม่ใช่ความคิดเห็นเป็นแฟกต์อันนี้เป็นแฟกต์ทางวิทยาศาสตร์แล้วมันแก้ไขไม่ได้เช่นเคสขอนแก่นเคสจังหวัดต่างๆขออนุญาตไม่เอ่ยชื่อจังหวัดนะครับเพราะว่าจะกระทบกับคนที่เขาชนะเพราะฉะนั้นนี่คือข้อเท็จจริงนะครับเอาแค่ข้อเท็จจริง2 อย่างนี้ผมบอกว่าถ้าเราบอกว่าการเลือกตั้งครั้งนี้ไม่มีปัญหาไม่ใช่แล้วต้องแยกเรื่องกันนะครับถ้าเอาผลการเลือกตั้งมาคุยเป็นแบบหนึ่งแต่ผมว่าสำหรับเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับผลการเลือกตั้งนะครับแต่เกี่ยวกับข้อเท็จจริงว่าข้อเท็จจริงรอบนี้มันมีปัญหาจริงแต่ดร.มาริกากำลังจะบอก ตัวอย่าง ว่า เช่น เนื่องจากว่า บัตรโค้ดอย่างเงี้ยบาร์โค้ดอย่างเงี้ยรอบที่แล้วมันไม่ได้เป็นมันไม่มีบาร์โค้ด มันเกิดขึ้นมาได้ยังไงอันนี้แต่ดร.มาริกากำลังจะบอกว่าเพราะว่าแพ้ในรอบนี้ก็เลยเป็นเรื่องขึ้นมาอย่างนี้แต่อันนี้มันคือคำถามเชิง speculation ไงใช่ไหมอันนี้เป็นคำถามเชิงคาดคะเนซึ่งพิสูจน์ไม่ได้ใช่ไหมครับมันคือการเอา2 เรื่องที่ไม่เกี่ยวกันมาโยงว่าไอ้พวกที่ถามมันเป็นผลเลือกตั้งแล้วทำไมคุณกรณ์ต้องโวยวายทำไมคุณพีรพันธ์ต้องโวยวายใช่ไหมครับทำไมภูมิใจไทยบางพรรคบางเขตโวยวายก็แพ้เนี่ยก็คะแนนมันน้อยไปหมดเลยไม่ผมคิดว่าก็ดูดิก็คะแนนน้อยกันหมดอะที่โวยวายก็คะแนนไม่ได้เยอะไงภูมิใจไทยก็มีบางเขตไปยื่นคำร้องให้นับใหม่เหมือนกันทีนี้พอมันไปถึงข้อสรุปของมันเนี่ยมันก็จะไปสู่ที่ว่าบางเขตต้องเลือกตั้งใหม่เต็มที่ที่สุดไม่ผมว่าอันนี้คุณมาริกาสับสนและประเด็นเรื่องบาร์โค้ดไม่เกี่ยวกับเรื่องเขตคุณมาริกาเอาเรื่องคะแนนระดับเขตที่มีความผิดพลาดมาเป็นประเด็นผมแค่แต่ตอนนี้ที่คุณถามคือบาร์โค้ดเราพูดจบไปแล้วไงมันไปจบที่ศาลไงเราไม่มีสิทธิ์ตัดสินไงใครวิจารณ์อะไรยังไงเราก็ไม่มีสิทธิ์ตัดสินบาร์โค้ดไปจบที่ศาลแน่แล้วกว่าจะจบที่ศาลเนี่ยมันก็จะยาวไปแต่ขณะเดียวกันถ้าเกิดมีเป็นเรื่องตั้งไม่สุจริตในบางหน่วยมันจะต้องมีการเลือกตั้งหรือนับ1ก็เต็มที่ก็นับคะแนนใหม่ในหลายหน่วยนั้น2ก็คือเต็มที่ที่สุดก็คือเขตนั้นยังไม่ประกาศหรือใดๆก็ตามแต่อันที่3ก็คือเลือกตั้งใหม่ในเขตนั้นมันจะมีแบบนี้ไงอันนี้คือทรงนี้แต่ไม่ใช่ว่าเลือกตั้งโมฆะทั้งหมดไม่ใช่เชื่อไหมอันนี้คือสิ่งที่คุณมาริกากำลังจะสื่อสารบาร์โค้ดก็จะไปจบที่กระบวนการยุติธรรมสูงสุดท่านก็ตัดสินที่นี่ไม่ได้ไงก็หลักฐานต่างๆที่อาจารย์ศิโรจน์พูดคุณก็นำก็ร้องแล้วก็นำไปประกอบหลักฐานอาจารย์มีเหตุผลนี่ก็เอาไปอยู่ที่ศาลเพราะว่าเราไม่ใช่ผู้ตัดสินนะโอเคแต่มีกรณีหนึ่งที่ผมสงสัยนะฮะก็คืออันเนี้ยมันมาจากเรื่องนี้เปิดเผยโดยสำนักข่าว Today นะครับคุณผู้ชมครับมีคนร้องเรียนจากคนชลบุรีนะฮะคุณผู้ชมตั้งข้อสงสัยกรรมการประจำหน่วยสะพายกระเป๋าเฝ้าหีบตอนเลือกตั้งนี่เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจนะครับขอบคุณสำนักข่าว Today ด้วยนะครับที่ได้รับเรื่องร้องเรียนจากชาวชลบุรีที่ไปสังเกตการเลือกตั้งมาเขาตั้งข้อสังเกตว่าทำไมกรรมการประจำหน่วยก็คือกปนเนี่ยในพื้นที่ชลบุรีเขต 1ถึงต้องสะพายกระเป๋าติดตัวตลอดเวลาที่นับนะฮะเวลาที่หย่อนบัตรก็แล้วแต่เนี่ยไปยืนเฝ้าเลือกตั้งนะฮะหน้าหีบนี่คนนี้เห็นไหมกระเป๋าสบายโดยเฉพาะเขต2ครับชลบุรีเนี่ยมีพยานรายหนึ่งให้ข้อมูลนะฮะที่น่าสนใจเขาบอกว่าเห็นเจ้าหน้าที่ผู้หญิงยืนคุมหีบมือซ้ายแงะช่องใส่บัตรส่วนมือขวาทำมือจีบล้วงอยู่ในกระเป๋าคาดเอวพยานยืนยันว่าเห็นกับตานะครับและพอตระเวนไปดูหน่วยอื่นๆในเขตก็เจอเจ้าหน้าที่สะพายกระเป๋าลักษณะเดียวกันอีกหลายจุดแต่พอไปดูหน่วยเลือกตั้งนอกเขตกลับไม่เจอแบบนี้ครับคุณผู้ชมและตอนเย็นช่วงนับคะแนนนะฮะในหลายหน่วยเลือกตั้งเจ้าหน้าที่เหล่านี้ก็เป็นคนหยิบบัตรเลือกตั้งออกมาจากหีบและขานคะแนนนะครับมีคลิปสั้นๆไหมครับอันนี้จากสำนักข่าว Today
ไปดูคลิปสั้นๆไม่มีฮะ ก็ต้องขึ้นศาล อ๋อ เนี้ย โอเค ก็ต้องเข้าไปสู่กระบวนการแรกก็คือกระบวนการกกตกลางอ่ะก็ต้องตัดสิน อ๋อนี่ แล้วอันนี้ คลิปนี้ ก็อาจจะต้อง โอเค เลือกใหม่ หรืออาจจะอะไรอย่างงี้สมมุตินะ ถ้ามันเป็นประเด็นจริงอ่ะ คือผมว่าตอนนี้ น่ากังวลไหมพฤติกรรมอะไรเนี่ยหรือว่ามันเราคิดมากเกินไป ทุกครั้งที่มีการเลือกตั้ง ต้องกังวลอยู่แล้ว พฤติการลักษณะแบบเนี้ยพฤติการประเภทน่าสงสัยคนพูดว่ามันสงสัยมีทุกครั้งที่มีการเลือกตั้ง แต่ผมคิดว่ารอบนี้มันเยอะจนผิดปกติไงคือรอบนี้ต้องเยอะต้องบอกว่าเยอะจริงๆนะครับแล้วก็อย่างที่ผมว่ามันก็เป็นข้อเท็จจริงว่าทุกพรรคบ่นนะใช่ไหมครับพอที่เมื่อมันเป็นเรื่องที่ทุกพรรคบ่นเนี่ยมันจึงไม่ใช่เรื่องของผลเลือก โอเค ตั้งไง แล้วหน้าตาผมขอไปต่ออันนี้ก็คือแล้วมันเป็นประเด็นที่เขาตั้งข้อสงสัยนะครับแต่ว่าอีกประเด็นหนึ่งที่น่าสงสัยก็คือว่าตอนขึ้นเว็บไซต์ภาพชมพูกับภาพเขียวที่เป็นบัตรเลือกตั้งนะฮะเรามีอินโฟแมขึ้นมาเนี่ยมันปรากฏอยู่ในตัวอย่างเว็บไซต์เป็นตัวอย่างในเว็บไซต์ของกกตไอ้แบบนี้ไม่มี QR code นะฮะเอ๊ะแสดงว่าประชาชนเราก็เข้าใจว่าบัตรเลือกตั้งหน้าตาจะคล้ายๆประมาณนี้ไม่มี QR code แต่กกตก็แถลงนะฮะเรื่องนี้เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาโดยบอกว่าภาพบัตรตัวอย่างใช้เพื่อประชาสัมพันธ์ ให้รู้ถึงรูปแบบบัตรซึ่งเรื่องของบาร์โค้ดหรือ QR code ต่างๆ เป็นระบบ Security ที่ถูกกำหนดขึ้น จึงไม่สามารถบันทึกลงไปในใบตัวอย่างได้ฟังเสียงท่านนิดนึงครับ ค่ะแล้วก็ตัวอย่างก่อนหน้านี้ค่ะตัวอย่างบัตรเลือกตั้งทั้ง3ใบเลยอะค่ะทำไมถึงไม่มีตัวบาร์โค้ดไว้เป็นตัวอย่างอะคะเหมือนไม่ได้แจ้งกับประชาชนให้ทราบตั้งแต่แรกอะค่ะ ครับขออนุญาตนำเรียนอย่างนี้นะครับบัตรตัวอย่างนะครับใช้ใน2กรณีนะครับก็คือใช้ในการประชาสัมพันธ์ให้ทราบถึงรูปแบบบัตรนะครับซึ่งเรื่องของบาร์โค้ดอย่างที่ผมนำเรียนแล้ว QR code ต่างๆนะครับเป็นส่วนของระบบ Security ที่ถูกกำหนดขึ้นนะครับจึงไม่สามารถไปทำลงในบัตรตัวอย่างได้นะครับถามว่าบัตรออกเสียงประชามติสามารถแท็กกิ้งได้ไหมแท็กกิ้งได้ครับผมยืนยันนะครับแต่ว่าไม่สามารถเปิดเผยได้นะครับนี่คือคำอธิบายแบบนี้ซึ่งในมุมมองสองท่านมันก็ปกติ คืออย่างนี้ผมคิดว่าคำตอบของกกตแทบทุกเรื่องเป็นคำตอบที่ถ้าเราพูดแบบคนเรียนหนังสือมันเป็นคำตอบเชิง defensive นะครับก็คือเป็นคำตอบซึ่งเขาถามว่าทำไมบนบัตรเลือกตั้งไม่มีบาร์โค้ดนะครับสิ่งที่คุณควรจะตอบคือทำไมไม่มีนะครับแต่คุณไปตอบว่ามันเป็นการทำเพื่อประชาสัมพันธ์สำหรับผมไม่ใช่การตอบที่ตรงคำถามนะครับเพราะว่าต่อให้เป็นการตอบที่มันเป็นเชิงประชาสัมพันธ์คุณก็สามารถทำสัญลักษณ์บาร์โค้ดแปะไว้ได้เพียงแต่แค่คุณทำให้บาร์โค้ดมันสแกนไม่ได้บาร์โค้ดมันใครทุกคนก็ทำได้มันคือคำตอบของกกตเนี่ยผมว่าสิ่งถึงที่ทุกคนฟังแล้วอึดอัดก็คือมันเป็นคำตอบที่ไม่ได้ตอบคำถามคือทำไมในตัวอย่างที่ส่งให้ประชาชนและตัวอย่างที่แสดงหน้าหน่วยเลือกตั้งไม่มีบาร์โค้ดคำตอบของเขายังพูดไม่จบขอโทษยังพูดไม่จบนะครับคำถามที่คนถามคือทำไมบนตัวอย่างและหน้าหน่วยเลือกตั้งไม่มีบาร์โค้ดแต่ในบัตรเลือกตั้งมีคุณต้องอธิบายมาแต่คำตอบที่บอกว่ามันเป็นการประชาสัมพันธ์นี่เป็นคำตอบซึ่งนี่คือ half truth คือให้ข้อเท็จจริงครึ่งเดียวนะครับเพราะว่าต่อให้เป็นการประชาสัมพันธ์คุณก็สามารถมีตัวอย่างบาร์โค้ดบนตัวอย่างที่ส่งให้ประชาชนได้ดร.มาริกาไม่กำลังจะบอกว่าคำตอบของกกตมันจบอยู่ในนั้นแล้วมันจบอยู่ที่คำตอบแค่นั้นเขาจะตอบแค่นั้นน่ะรู้ไหมแล้วเราก็ต้องยอมรับงี้เราก็ต้องยอมรับก็เขาเป็นกรรมการน่ะก็ถูกเพราะฉะนั้นถ้าเกิดตรงไหนที่มีกรรมการที่เราไม่ชอบเราก็ไม่ต้องลงสนามนั้นเหมือนเราจะต่อยมวยกรรมการไม่ชอบเว้ยเราก็ไม่ลงแมตช์นี้แข่งคือมันคือนี่คือวิธีคิดแบบตรรกะว่าเรื่องเกี่ยวกับการแข่งขันน่ะคือพอกรรมการตอบแล้วเราไม่พอใจเราก็จะแบบลากความไม่พอไม่ทำไมตอบอย่างนี้วะก็เขาจะตอบมันจะตอบขอโทษค่ะจะตอบแค่นั้นไงจบแล้วทีนี้ถ้าถามว่าประเด็นบาร์โค้ดมีปัญหากรรมการตอบแค่นั้นหรือจะตอบมากกว่ากรรมการก็มันจบแล้วก็ต้องไปตอบในศาลกรรมการอาจจะติดคุกก็ได้นะคือประชาชนอาจจะชนะก็ได้แต่ทุกฝ่ายต้องขึ้นกระบวนการตัดสินเพราะตอนนี้เรากำลังสงสัยในกรรมการเพราะฉะนั้นกรรมการก็ต้องขึ้นศาลคุณไปร้องก็ถูกแล้วก็ไปตัดสินดังนั้นเนี่ยแต่ขณะเดียวกันถ้าเกิดถามบอกว่ากลไกต่อนนี้มันจะเป็นยังไงต่อไปก็แค่บอกไทม์ไลน์ว่าต่อไปนี้มันก็คือเป็นอย่างที่เห็นคือรัฐบาลก็ตั้งรัฐบาลไปไอ้พวกกรรมการก็ขึ้นศาลไปผู้ร้องก็ขึ้นศาลไปใครก็ตามแต่ที่ถ่ายคลิปมาก็ขึ้นศาลหมดต้องไปโชว์หลักฐานไงพยานยืนยันเนี่ยต้องขึ้นหมดประชาชนใครขึ้นไม่งั้นมันก็จะเป็นการป้ายสีกันได้something เอาแบบแฟร์ก็คือว่ามีปัญหาปุ๊บร้องขึ้นศาลไปพิสูจน์ตรงนั้นเลยมันมีการตัดสิน
ดร.มาริกาไม่ได้แปลว่าไม่ได้แปลว่าอันนี้ถูกหรือผิดเพียงแต่ว่าเราตัดสินไม่ได้ ใช่ ก็ถ้ามีปัญหาอาจารย์ศิโรจน์บอกให้มันมีปัญหาใช่มีปัญหาก็ไอ้ที่มีปัญหาเนี่ย แล้วถ้า ร้อง เกิดห ศา ลา ล ยคนเนี่ยบางพรรคเขา โอเค สงสัยด้วยซ้ำไปว่าสงสัยด้วยซ้ำว่ากรรมการเนี่ยไม่เข้าข้างตัวเอง กรรมการเข้าข้างบางพรรคสมมติกรรมการนี่ยิ่งสงสัยในตัวกรรมการนู่นลากกรรมการขึ้นศาล ถ้าเป็นอย่างนี้ก็ เอาตามข้อเท็จจริงนะ ข้อเท็จจริงคือผมไม่ได้ยินใครพูดว่าคิดว่ากรรมการเข้าข้างพรรคนั้นพรรคนี้ ผมว่าผมเป็นคนที่ด้วยหน้าที่การงานผมต้องฟังทั้งวัน ผมไม่ได้ยินใครบอกว่าคิดว่ากรรมการเข้าข้างพรรคนั้นพรรคนี้ ไม่มีประเด็นนี้อยู่นะครับในจักรวาลที่มนุษยชาติอยู่ มีประเด็น อาจจะมีบ้างแต่น้อย พร มาร ก คที่อาจารย์เชียร์นั่นแหละ ไม่ผมไม่ได้เชียร์ มีประเด็น อันนี้คุณติ่งเริ่มมั่วแล้ว ขอโทษ คุณติ่งเริ่มมั่วแล้ว มันมีประเด็นอยู่ คุณติ่งต้องคุยอยู่ในประเด็น มันมีประเด็น อันนี้คุณ ว่า ติ่งเริ่มคุย มีคน เรื่องในหัวผมคุณติ่งไม่มีวันรู้เรื่องในหัวผมเท่าผมต้องแยกก่อน โอเค ใช่ไหมครับไม่งั้นมันจะประเด็นมันมั่วนี่เรื่องเถียงเรื่องในหัวกระบาลผมแล้วนะ โอเคอ่ะ คุณพูดเรื่องในหัวผมไม่ได้นี่คือข้อกลับมาเรื่องนี้เดี๋ยวนอกเรื่อง โอเค ไม่งั้นผมถ่ายเอาครีมมาเพิ่มนะถ้าคุณเถียงนอกเรื่องคุณเอาครีมมาอีกนะกลับมาในเรื่องก่อนอย่าพานอกเรื่องอย่าพานอกเรื่องอย่าพานอกเรื่องเดี๋ยวงงลืมประเด็นแล้วเนี่ยเห็นไหมเนี่ยพานอกเรื่องเนี่ยพานอกเรื่องไงนะครับเก่งแล้วพานอกเรื่องเมื่อกี้ถามว่าอะไรนะคืออย่างนี้ผมไม่ได้ยินใครวิจารณ์ว่ากรรมการเข้าข้างพรรคไหนนะ อาจจะไม่ได้ยินแต่ อาจจะมีความเห็นในโซเชียล โอเค ใช่ไหมครับ โอเค ยิบย่อยๆ แต่ความเห็นหลักที่เถียงกันเนี่ยมันไม่มี โอเค ใช่ไหมครับในบรรดา60 ล้านคนมันอาจจะมีสัก10 คน20 คนที่บอกเฮ้ยกรรมการเข้าข้างไอ้อย่างเงี้ยมี แต่คนที่พูดเรื่องหลักๆเขาไม่ได้พูดว่ากรรมการเข้าข้างใคร โอเค ใช่ไหมครับอันนี้คือข้อที่ 1 ข้อที่ 2คำตอบว่าเรื่องไหนมีปัญหาขึ้นสู่ศาลเนี่ยเป็นคำตอบซึ่งไม่จำเป็นต้องพูด เพราะมันเป็นข้อเท็จจริงอยู่แล้วทุกเรื่องมันต้องขึ้นสู่ศาล อันที่ 3 การที่คุณติ่งบอกว่ากรรมการเป็นคนดูแลกติกา ถ้าคุณไม่พอใจคุณไม่ต้องลงเลือกตั้งคำพูดนี้ใช้ไม่ได้ เพราะการเลือกตั้งคือสิทธิของเรา มันคือหน้าที่ของเรา ดังนั้นนะครับต่อให้เราไม่พอใจการเลือกตั้งด้วยสิทธิของเราและหน้าที่เราต้องไปนะครับ4นะครับการตั้งคำถามกับกรรมการไม่ใช่เป็นการ discredit กรรมการนะครับแต่นี่คือสิ่งที่กรรมการเลือกตั้งซึ่งเป็นองค์กรของรัฐนะครับจำเป็นจะต้องมีสิ่งที่เรียกว่า accountability ต่อประชาชน สิ่งที่เรากำลังพูดกันนะครับเราซึ่งไม่ใช่ผมเนี่ยนะครับเราเป็นสำนวนนะครับสิ่งที่หลายคนในสังคมไทยกำลังพูดนี่คือการพูดถึง accountability ของผู้ดำรงตำแหน่งสาธารณะซึ่งหน้าที่ของกต.คือมีอยู่2ข้อจัดการเลือกตั้งให้เรียบร้อยแล้วทำให้การเลือกตั้งเนี่ยบริสุทธิ์ยุติธรรม โอเค นะครับเพราะนี่ไม่ใช่เรื่องของการ discredit กรรมการแต่เป็นเรื่องของ accountability ซึ่งเราไม่สามารถพูดได้ว่าถ้ามึงไม่พอใจมึงอย่ามาเลือกตั้งมันพูดไม่ได้ ดิฉันไม่ได้พูดเหมือนกับคุณแสวงเนี่ยถ้าคุณไม่พอใจคุณไม่ต้องไปลงคะแนน เมื่อกี้พูด แต่ดิฉัน แบบนี้ กำลังบอกดิฉันบอกว่าไม่คนละประเด็นดิฉันพูดว่าถ้าคุณเนี่ยไม่พอใจกรรมการคุณต้องไม่ลงแข่งหมายความว่าผู้สมัครสสไม่ได้หมายถึงว่าคนไปลงคะแนนไอ้คนไปลงคะแนนเนี่ยเราเป็นสิทธิ์นี่เราต้องไปสิ แต่หมายถึงคนลงแข่ง หมายถึงคนลงแข่งคือหมายถึงสสคือคุณกำลัง ผู้สมัครสส ฉันเล็งแล้วว่าไอ้กรรมการเฮ้ยสนามนี้มันเป็นอย่างนี้ปุ๊บโอ้ยฉันไม่ลงดีกว่าเดี๋ยวฉันรอลงรอบหน้าหมายถึงผู้สมัครพรรคการเมืองนั้นๆไม่ได้หมายถึงผู้ไปลงสิทธิ์มันคนละประเด็นเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวดูลงดร.มาริกาอีกแล้วไม่ได้มีทัวร์ลงเราพูดคุยอย่างสันติเราคือรายการถกไม่เถียงกันใช่แต่ผู้ลงสมัครเขาก็มีสิทธิ์จะลงนะ ได้ครับมันก็เป็นสิทธิ์ของจะลงไงมันจะกลายเป็นอีกประเด็นนึง เอางี้มาฟังอาจารย์ปริญญานิดหนึ่งอาจารย์โพสต์อย่างนี้นะครับตนได้ไปติดตามดูระเบียบของกกต.ว่าด้วยการเลือกตั้งสสพุทธศักราช 2566 มีข้ออยู่ข้อหนึ่งข้อ 181 กำหนดว่าบัตรเลือกตั้งที่เหลือและต้นขั้วบัตรให้ส่งไปที่กกต.เขตขณะที่ข้อ 184 กำหนดให้บุคคลที่กกต.เขตแต่งตั้งดำเนินการยุบรวมถุงใส่บัตรเลือกตั้งที่เหลือไม่เต็มเล่มเนี่ยและต้นขั้วบัตรไปบรรจุรวมไว้ในหีบบัตรเลือกตั้งอาจารย์ปริญญาสรุปง่ายๆก็คือทีแรกให้แยกกันแต่สุดท้ายก็มารวมกันในหีบบัตรเลือกตั้งครับตึงอันนี้อาจารย์ตั้งข้อสังเกตและผมขอไม่ขยายความต่อเพราะอะไรรู้ไหมเพราะสุดท้ายอาจารย์ศิโรจน์ดร.มาริกาคุณผู้ชมก็ไปจบที่กระบวนการในการร้องเรียนเรียกร้องเพิ่มเติมนะครับแต่ที่แน่ๆที่ผมอยากจะชวนทั้งสองท่านวิเคราะห์และแสดงความคิดเห็นแต่ยังไม่ให้คำตอบไม่ต้องตอบผมแค่ถามก่อนก็คือทั้งสองท่านในมุมมองของทั้งสองท่านกกต.ชุดนี้สอบตกหรือไม่และข้อคอรหาแบบนี้ที่เจอกันเข้ามาต่างๆนานาเนี่ยรัฐบาลใหม่จะขึ้นมามีความสง่างามพอหรือเปล่าที่จะบริหารประเทศต่อไปท่านสองท่านคิดยังไงนี่คือความคิดเห็นนะฮะไม่ได้มีผิดไม่มีถูกนะครับคุณผู้ชมครับไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับแต่ที่สำคัญยังมีประเด็นที่มันฉุดกระแสเรื่องของบาร์โค้ดต่างๆเนี่ยอยู่ดีๆโป้งขึ้นมาผมตกใจและผมสงสัยว่า
คนนี้คือใครตอนแรกผมไม่รู้จักนะด้วยความเคารพนะฮะแต่อีกคนหนึ่งผมรู้จักอีกคนหนึ่งผมรู้จักอยู่แล้ว คุณทิมพิธาส่วนสุภาพสตรีอีกท่านหนึ่งตอนแรกผมมองไม่รู้ว่าเป็นใคร แต่ตอนนี้รู้แล้วเป็นใครนะฮะคุณผู้ชมนะครับเดี๋ยวเรามาพูดในประเด็นนั้น แต่ที่อยากจะให้คุณผู้ชมนะฮะประเด็นนั้นด้วยเหรอมีประเด็นนั้นด้วยเหรอนิดเดียว มีการเมืองแล้วก็มีการมุ้งด้วยนะทำไมมันออกมาในช่วงจังหวะที่แบบไม่คือตอนแรกผมถ้ามันออกมาในช่วงจังหวะนี้เขาคบกันตั้ง8 เดือนแล้วอันนี้ผมไม่รู้ไงแต่หมายถึงว่าทำไมอันนี้วาเลนไทน์แรกเชงเบ้งแรกปีใหม่แรกของเขาเนี่ยเดี๋ยวสงกรานต์แรกของเขาด้วยเนี่ยไปฮ่องกงแรกเขาทริปแรกภาพมันออกมาคือผมไม่รู้ผมพูดตรงๆผมยอมรับเลยตอนแรกผมไม่รู้เป็นใครเราไม่อยากจะเดามั่วนึกออกป่ะแต่คนหนึ่งผู้ชายผมชัดเจนว่าคือคุณทิมนะครับทัวร์จะลงผมก็เกินนะครับไม่รู้จักได้ไงเราก็แสดงความยินดีไงคนเราก็ควรจะมีแฟนแต่ผมขออนุญาตนะแสดงความยินดีกับเขาเนี่ยฮะขอบคุณนะครับแฟนเขาก็น่ารักดีผลิตภัณฑ์ไมบาซินจาก Greater Pharma นะครับมี3สูตรที่มีคุณประโยชน์จากวิตามินหลากหลายชนิดนะครับเม็ดอมซิงค์พลัสวิตามินซีและโคคิวเทนกลิ่นองุ่นมะนาวเม็ดอมซิงค์พลัสลูทีนและบิวเบอรี่กลิ่นแบล็คเคอร์เรนต์เม็ดอมซิงค์พลัสเบต้ากลูแคนกลิ่นสตรอเบอรี่นะครับซิงค์มีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ของระบบภูมิคุ้มกันและกระบวนการต่อต้านอนุมูลอิสระถ้าเจ็บคอไอหรืออยากเสริมภูมิคุ้มกันนะครับเลือกไมบาซินจาก Greater Pharma หาซื้อได้ที่ร้านสะดวกซื้อซุปเปอร์มาร์เก็ตและร้านขายยาทั่วประเทศไมบาซินจาก Greater Pharma ก้าวสู่60 ปีอย่างมั่นคงและยั่งยืนนะครับขอบคุณมากๆนะครับไมบาซินที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงนะครับนี่ขอมอบต่อเลยนะครับอันนี้จากอุ้ยอันโอสถนะครับอาจารย์ศิโรจน์ครับยาดมคุณภาพครับเนี่ยของดีนะครับนี่คือยาดมสมุนไพรตามังกรทองนะครับแต่ผมขอแนะนำอีกผลิตภัณฑ์หนึ่งจากอุ้ยอันโอสถนะครับยาน้ำแก้ร้อนในเขากุยนะครับจากอุ้ยอันโอสถบรรเทาไข้ตัวร้อนทานได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่นะครับมีจำหน่ายตามร้านขายยาทั่วประเทศอ่านคำเตือนในฉลากและเอกสารกำกับผลิตภัณฑ์ก่อนใช้นะครับขอบคุณมากๆครับอุ้ยอันโอสถของดีนะครับยาน้ำแก้ร้อนในเขากุยนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับต่อกันที่เครื่องใช้ไฟฟ้าขนาดเล็กวันนี้ขอแนะนำครับหัวเตาไฟแรงอาหารสุกไวอร่อยได้ทันใจเตาแก๊สตั้งโต๊ะ2หัวหน้ากระจกหน้าเตาและแผงควบคุมเป็นกระจกนิรภัยนะครับหัวเตาทองเหลืองทนความร้อนสูงไม่เสียรูปง่ายทนต่อการกัดกร่อนนะครับจากความชื้นและน้ำมันไม่เป็นสนิมครับ Seago Electric เครื่องใช้ไฟฟ้าขนาดเล็กที่ตอบโจทย์ทุกการใช้งานให้กลับบ้านนะครับผมให้ไม่ได้ให้เตาแก๊สนี่เห็นพูดหัวเตาแล้วก้มไปหยิบเราผมจะไปหยิบแก้วปั่นอะไรครับเนี่ยทำกาแฟปั่นโอเคอันนี้ต้องชาร์จแบตได้ป่ะคือเอาเม็ดกาแฟใส่แล้วปั่นอันนี้เป็นพวกปั่นผลไม้ชงสมูทตี้มิกซ์จาก Seago Electric นะครับเครื่องใช้ไฟฟ้าเลิศเลยอันนี้เลิศเลยขอบคุณมากๆเลยเลิศเลยล่ะอันเนี้ยมาต่อกันที่ยาธาตุน้ำขาวตราห่านคู่นะครับนี่คือยาธาตุน้ำขาว49 บาทฝาสีฟ้าตราห่านคู่นะครับมาตรฐานสากลหาซื้อง่ายตามร้านขายยาแผนปัจจุบันทั่วไปนะครับราคาเพียง49 บาทเข้าถึงง่ายจาก HK Pharmaceutical นะครับซึ่งยาธาตุน้ำขาวมีสรรพคุณแก้ท้องอืดท้องเฟ้อรักษาลำไส้อักเสบฆ่าเชื้อโรคในลำไส้ด้วยนะครับนี่คือยาธาตุน้ำขาว49 บาทฝาสีฟ้าตราห่านคู่มอบให้ทั้ง2ท่านนะครับตอนนี้อาจจะท้องอืดท้องเฟ้อนิดนึงนะฮะครับถกกันเมื่อกี้นี้นะฮะจนเครียดเลยนะฮะผมขอเปลี่ยนแก้วเป็นสีชมพูได้ไหมครับเขามีครอบครัวแล้วผมไม่มีผมไม่อยากใช้สีเอาไปเลยได้สีชมพูจะได้ให้อ๋อเหรอฮะลักกินเลยเหรอลักกินเกมต้องลักกินได้ค่ะทั้ง2ท่านมีต้องใช้สีชมพูขอบคุณมากนะครับต่อกันครับใครที่กำลังมองหาบ้านหรือคอนโดนะครับแนะนำแอปบ้านๆนะครับ by Jam แอปค้นหาอสังหาริมทรัพย์จากเครือ J-Mart Group นะครับมีทรัพย์ให้เลือกมากกว่า5,000 รายการนะครับทั้งบ้านคอนโดทำเลดีลดสูงสุดถึง 15% ใช้ง่ายนะครับค้นหาตามงบและทำเลได้ทันทีนะครับและนับดูทรัพย์ผ่านแอปได้ฟรีเช่นเดียวกันนะครับใครที่กำลังหาบ้านดีทำเลโดนราคาถูกนะฮะโหลดแอปบ้านๆแอปบ้านๆติดเครื่องไว้ได้เลยนะครับดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook ถกไม่เถียงและ Facebook และ YouTube นะฮะ Tero Digital ได้เลยนะครับขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณครับแอปบ้านๆนะฮะจากเครือ J-Mart Group นะครับพี่ติ่งระวังนะฮะอันนั้นใส่เข้าไปมันหลุดมาเสียบเข้าไปได้นะครับต่อกันที่ขออนุญาตครับพอดีผมต้องก้มนิดนึงฮะ
คุณมีปัญหาเรื่องก้มแล้วร้องโอดโอยแล้วนะครับไหนคุณบอกคุณเข้าฟิตเนสประจำไงครับ นี่อาจารย์หิวพอดีเลยอ่ะเมื่อกี้อ่ะ อาจารย์กับผม อาจารย์หิว เราก็ไม่ได้หนีกันมากนะฮะเรื่องของอายุอายุเราก็ไม่ได้ห่างกันมากอาจารย์มันก็คงจะเข้าใจคนหัวอกรุ่นราวคราวเดียวกันนะฮะดรมาริกาเขาสวยตลอดการอยู่แล้วนะ ใช่สาวตลอดการนี่ฮะฟาร์มเฮาส์ช็อกโกพิงค์ครับโดนัทเค้กช็อกโกแลตนะครับเนื้อนุ่มละมุนนะฮะหอมกลิ่นช็อกโกแลตสอดไส้คัสตาร์ดสตรอเบอรี่นะครับไส้แน่นเต็มวงนะครับรสชาติหวานกำลังดีนะฮะพร้อมกลิ่นหอมของสตรอเบอรี่อบใหม่ไม่ทอดนะฮะเหมาะสำหรับเป็นของว่างที่ช่วยเติมพลังโอ้โหดรมาริกากินในรายการเลยช็อกโกพิงค์ผมยังไม่ได้กินเลยในรายการนะแต่ว่าอร่อยไหม อร่อยมากอะคุณชิมดิอ่ะอาจารย์บอกเมื่อกี้อาจารย์หิวนะเมื่อกี้ตอนมา กินจากเขาเดี๋ยวแฟนเขางอนนะ แฟนเขายังไม่ได้กินนะ ไม่เป็นไรอ่ะมีเหตุผลอาจารย์ชิมก่อนมันอร่อย รสชาติเป็นไงรสชาติเป็นไง มันแบบไม่หวานมากอ่ะอร่อย อร่อยอร่อยเนาะ อร่อยวะ อันนี้แบบใหม่เขา อร่อยเว้ยกุสตาฟตัวยังไม่ได้กินเหรอเอ้า เรื่องกินขอให้บอก แจกให้แขกรับเชิญไม่กล้า อร่อยเว้ย เรื่องกินขอให้บอก ขอเพิ่มได้ไหม เดี๋ยวทีมงาน เอาไป ขอบคุณมากๆนะครับฟาร์มเฮาส์นะครับต่อกันที่นวัตกรรมใหม่นะครับ Bentech Tri Screen นะครับจอเสริมสุดล้ำที่สามารถทำงานพร้อมกันได้ถึง4หน้าจอในเวลาเดียวกันครับด้วยความคมชัดระดับ Full HD และการเชื่อมต่อที่ง่ายสุดๆครับเพียงเสียบสาย USB Type C ก็พร้อมใช้งานได้ทันทีเลยนะครับน้ำหนักเบาด้วยนะครับพกพาสะดวกครับกดเข้าไปที่หน้า Facebook Tero Digital นะครับอย่าพลาดนะฮะตอนสั่งซื้อใส่โค้ดด้วยนะครับ Let's Play AI Let's Play AI รับส่วนลดทันที 2,000 บาทนะครับขอบคุณมากๆครับ สปอนเซอร์เยอะมากเลยกันเนี้ย อันนี้ให้อะไรให้เสื้อครับ ครีมทามือ อ๋อโอ้ยครีมทามือนี้ดีเนี่ยฮะ ดีครับ เจ้าของก็หน้าตาดี เอ้า อาจารย์พูดมีนัยยะอะไรไหม เจ้าของก็หน้าตาดี งั้นไปดูผลิตภัณฑ์ก่อนไหม ชนอารมณ์ไปที่ครับ CHOL ชน CHOL พิมพ์คำว่าชนใน Shopee Lazada TikTok Facebook นะครับชนอารมณ์ทิกชนครีมทามือครับมือพังซ่อมได้ซ่อมแซมฟื้นฟูนะครับเป็นสูตรน้ำมันหอมระเหยแท้ครับน้ำมันหอมระเหยแท้ไม่มีน้ำหอมใดทั้งสิ้นนะฮะไม่มีสารสังเคราะห์มาจากธรรมชาติล้วนๆนะฮะสายอโรมาลองดูนะครับ CHOL จริงๆผมมีหลาย SKU มีประมาณสัก50 SKU นะครับอันนี้เป็นหนึ่งในนั้นเท่านั้นนะฮะคือขายให้กับชาวต่างชาติเป็นหลักเพราะผมขายที่ไอคอนสยามเซ็นทรัลเวิลด์ M Quartier King Power Paragon นะครับขายให้กับชาวต่างชาติเป็นหลักนะครับอันนี้เราก็เลยคุยกับทีมงานว่าอยากจะให้คนไทยลองใช้นะผลิตภัณฑ์ที่มาจากน้ำมันหอมระเหยแท้นะชน CHOL พิมพ์คำว่า CHOL ครีมทามือก่อนนี่เป็นตัวเปิดใจครับราคาคุ้มค่าแน่นอนครับกับสูตรน้ำมันหอมระเหยแท้นะครับของดีแน่นอนเลยนะครับอย่างนั้นอันนี้ปะอ๋อคือคนที่ได้ไปล็อตแรกเนี่ยได้ไปแล้วใช่ไหมคือคนที่ได้ไปล็อตแรกมีแต่คนดังมากมีแต่คนดังมากได้ไปล็อตแรกเฮ้ย เหมือนเสื้อ ติ่งได้ยังเขาบอกว่าคนดังๆถึงได้ นั้นไม่ดังไงจบเลยอันนี้คือเสื้อถกไม่เถียงครับครบรอบ 5 ปีนี่ฮะ since 2021 next chapter ถกไม่เถียงใน discussion แก้วตานี่คือเสื้อถกไม่เถียงแก้วตาดังมากตอนนี้ซึ่งตอนนี้ทีมงานบอกว่าเรากำลังผลิตเพิ่มล็อตต่อไปเพื่อที่จะให้คนที่ไม่ดังได้ใส่เปิดขายฮะให้คนที่ไม่ดังมาซื้อมีคนอินบ็อกซ์ถามว่าอยากซื้ออยากจะสนับสนุนรายการแล้วตอนนี้เดี๋ยวผมมีรายละเอียดเพิ่มเติมค่อยมาแจ้งนะครับว่าขายเท่าไหร่ยังไงนะครับสมมุติผมขายเท่านี้ผมจะเพิ่มอีก 50%ขายให้อาจารย์สิโอเคครับได้ครับถ้ารายการเธอยังไม่จบฉันสามารถนั่งต่อได้อีก2 ชั่วโมงก็ขายครีมก็แล้วครับกูมีครีมมาเหมือนกันไม่ฉันกินอิ่มแล้วไปเอาครีมมาเอาครีมอิ่มแล้วโอเคครับผมต้องขอบคุณนะครับคุณบีไลท์โลโก้ครับขอบคุณมากๆครับคุณบีไลท์โลโก้คุณบีไลท์โลโก้ทำอะไรรู้ไหมครับครับคุณบีไลท์โลโก้มีการ โดเนทเข้ามาในรายการครับ500 AIS นี่คือเป็นเงินสกุลอาร์เจนตินาครับเปโซใช่ไหมอาร์เจนตินาเปโซนะครับแล้วก็เข้ามาโอ้โหโดเนทเข้ามา2 ครั้งและมีการซื้อ Tero Digital Gift Membership เลิศครับส่งไปให้ทั้งหมด100 คนนะฮะเลิศดี100 คนก็คือหมายความว่าอะไรส่งไปให้เขาเป็นเมมเบอร์เลยให้คนอื่นเป็นเมมเบอร์เลยแรนดอมให้อย่างนี้เลยเหรอโอ้โหคุณบีไลท์โลโก้ขอบคุณมากครับคุณบีไลท์โลโก้ทักทายหน่อยได้ไหมครับอยู่อาร์เจนตินาเหรอฮะอาร์เจนตินาเหรอฮะเป็นอีกหนึ่งประเทศที่ผมอยากไปเขาอาจจะส่งให้ฉันก็ได้นะไม่ถามสิคุณต้องอ่านคอมเมนต์เขาแล้วคุณจะไม่ชอบคุณต้องอ่านคอมเมนต์เขาไม่ใช่แนวคุณเอาเหรอไม่ใช่แนวติงลองอ่านคอมเมนต์ดีครับแล้วติงจะได้รู้เขาไม่ได้ส่งให้ติง
เดี๋ยวนะคอมเมนต์ของเขาแป๊บ นี่คอมเมนต์ของคุณบีไลท์โลเคอลไง โอเค เนี่ยเจอไหมโอเคนะ นี่อ่ะ นะโอเคไม่มีใครยอมรับทางเดียวคนไทยชุมนุมหมายถึงยอมรับเรื่อง น่าจะหมายถึงผลเลือกตั้งใช่อันนี้อีกเนี่ย เอาง่ายๆ เลือกตั้งหน้าจบยาก เพราะลุงป้าตายายยังอยู่ยังเลือกฝั่งขวาโอเคไม่เป็นไรฮะเราสามารถที่จะแสดงความคิดเห็นกันได้ครับหลากหลาย ลุงป้าตายายก็เป็นมนุษย์ ลูกหลานก็เป็นมนุษย์ นั่นไงเรียกโทรเองไป อาจจะทุกคน เขาตัด เมื่อกี้ยังชมเขาอยู่เลยเขาไม่ถูกใจว่าแล้ว ก็ทุกคนล้วนเป็นมนุษย์ คุณบีไลท์เราเขาไม่ต้องโดเนทแล้ว โอเค เขาไม่ชอบ อย่างนี้ผมมีอีก2ประเด็นจะได้จบ นี่ยังไม่จบอีกเหรอรายการ 2 ประเด็นสำคัญเลย เลิศ ประเด็น1ประเด็นแรก ในมุมมองของท่านกกตชุดนี้สอบผ่านหรือตกอาจารย์ ผมไม่ตอบหรอกครับ โอเคเอา ไม่ตอบให้คนไทยพิจารณา โอเค เองพิจารณาเอง ก็ถ้าเกิดโดนว่าขนาดนี้ก็ถือว่าไม่สอบตกอ่ะคือก็ถึงบอกว่าถึงต้องไปสู่กระบวนการยุติธรรมไงถ้าเขาสม ให้พิ ควร สูจน์ตรงนั้นไปเลย ถ้าเขาสมควรที่ต้องติดคุกก็ต้องติดคุกไงเพราะว่าไม่ได้หมายความว่าจะเป็นครั้งแรกหรืออะไรมันไม่ใช่เรื่องการนี่นะกกตก็เคยติดคุกมาแล้วไง โอเคแล้วรัฐบาลชุดนี้จะสง่างามไหมถ้าในมุมของถ้าคนยังคอรหาในเรื่อง ถ้าถามผมนะ มันเลือกตั้งยังมีข้อสงสัยหลายๆอย่างอะครับแล้วรัฐบาลที่ตั้งขึ้นมาในระหว่างที่ดำเนินการกระบวนการยุติธรรมนะแล้วรัฐบาลจะขึ้นมาอย่างสง่างามได้ไหม คือเรื่องกกตเนี่ยผมยังไม่อยากตอบเพราะว่ามันเป็นประเด็นทางศาลแล้วให้คนไทยวินิจฉัยเองแต่ถ้าถามรัฐบาลผมว่าไม่มีรัฐบาลไหนอยากชนะ โดยมีประเด็นแบบนี้คือผมว่าทุกพรรคอยากชนะแบบเคลียร์ โอเค เท่ๆนะครับผมว่าทุกคนจะสบายใจในการเป็นรัฐบาล มันจบแล้วครับนาย มันไปแล้ว ออกไปแล้วเนาะ ค่ะมันจบแล้วครับนาย โอเคอ่ะอันนี้ประเด็นแรกจบไปอีกประเด็นหนึ่งยังไงคุณโบมาอีกประเด็นหนึ่ง ประเด็นอะไรอ่ะ เรื่องอะไรจ๊ะ โอเค เมื่อช่วงเช้านี้ใช่ไหมข้อมูลนี้นะ นั่งคุยเฉพาะเรื่องพิธากับก้อย โอเค อย่างเดียวชั่วโมงหนึ่งอะ เช้าวันที่ 14 กุมภาวันแห่งความรัก Valentine's เอา Day ยาว โซเชียลมีเดียร้อนระอุเมื่อมีภาพถ่ายและต้องใช้คำว่าแอบถ่ายนี่ฮะคือผมพูดตรงๆผมไม่คือผมรู้ แต่ต้องย้ำว่าอันนี้ภาพนี้มีปัญหาเพราะเป็นการแอบถ่ายนะ ใช่ แล้วต้นสังกัดลงโทษคนถ่ายไปแล้วนะ PDPA โดน แต่เขาก็ไม่ได้แอบนะเขาก็ควงกันเห็นๆนะ ไม่เขาควงเรื่องของเขา ก็ด้วยความเป็นดาราก็ต้องโดนถ่ายอยู่บ้าง ไม่ แห ได้ ละ ไม่ได้อันนี้ผิดคือดาราคนไหนก็ตามคุณแอบถ่ายอย่างนี้ไม่ได้แล้วนี่เป็นลาวที่สนามบิน ใช่ ซึ่งต้อง เขาจัดการไปแล้ว privacy เขาจัดการไปแล้ว บริษัทเขาลงโทษแล้วอันนี้ ลงโทษไป ผิ แล้ ด ว อันนี้ผิด แต่หลังจากนั้นเขาไม่ต้องมีใครแอบถ่ายแล้วเขาเปิดเองเลย อันนั้นเรื่องของเขาแล้วไง ฟึ่ง ครับ ล่ะ อันนั้นเรื่องของเขาแล้วไงแต่อันนี้เราไปแอบถ่ายมันไม่เหมือนกัน ก็เป็นภาพของคุณทิมพิธาและคุ แต่ ณ เขาก็ ก้อย อยากเปิดอยู่แล้วแหละ ขณะที่อยู่ลาวช์นะฮะเตรียมเดินทางไปต่างประเทศด้วยกันนะครับ แล้วก็มีการลงโทษนะพนักงานที่แอบถ่ายภาพดังกล่าวฐานละเมิดความเป็นส่วนตัวของลูกค้า แล้วก็แน่นอนไม่ได้ปล่อยให้ลือกันนานนะคุณผู้ชมในช่วงค่ำของวันวาเลนไทน์เองนะฮะคุณทิมได้โพสต์ภาพคู่กับคุณก้อย ผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมแคปชั่นสั้นๆ แต่ชัดเจนมากบอกว่า คนโสด Sweet Comic Valentine นะ คนโจทย์ตาร้อนเลย ส่วนทางด้านคุณก้อยก็โพสต์ภาพบรรยากาศทริปเดียวกัน เป็นการยืนยันสถานะความสัมพันธ์อย่างเป็นทางการของทั้งสองท่านนะครับ ขณะที่สื่อบางแห่งนะได้รับรายงานข้อมูลจากวงในว่าแม้ทั้งคู่จะอายุห่างกันถึง 14 ปี ก็คือคุณก้อยอายุ 31 นะครับและคุณพิธาก็คือ 45 แต่ไม่ใช่ปัญหานะโดยคุณก้อยมีโอกาสเจอครอบครัวนะครับและน้องพี่พิมพ์ลูกสาวของคุณพิธาซึ่งเขาบอกว่าเข้ากันได้อย่างดี แต่ภาพนี้พอออกมาตอนแรกรู้สึกจะเป็นประเด็นของที่มาในรายการถกไม่เถียงซึ่งเรื่องของ Spectre C ซึ่งมันดังใช่ไหมพอข้ามมาอีกวันหนึ่งเป็นวันที่ 14 กุมภา กุมภาแล้วก็มีภาพนี้หลุดมาผมยังตกใจแล้วมันเกิดอะไรขึ้นอะไรยังไงทำไมมาในช่วงจังหวะแบบไม่ต้องไปจินตนาการหรอกว่าเขาเอามากบเรื่องสเปกเตอร์ซี นั่นไงเห็นไหม มันมาจากการที่คนแอบถ่าย มันมาจากการที่ว่ามันเกิดจากการที่คนแอบถ่ายไปก่อน มันก็เลยเป็นประเด็นเขาก็เลยฉันก็เปิดเผยเลยแล้วกันแล้ววาเลนไทน์ก็เป็นสมควรเปิดแล้ว คนอื่นก็เปิดเยอะแยะเนอะคุณไผ่ลิกก็เปิดใช่ไหม แล้วก็นายกก็เปิดเห็นไหมจดทะเบียนสมรสเลย ก็กุมภาวาเลนไทน์ทั้งนั้นล่ะ คุณทินก็เปิดบ้างดีครับคุณทินก็มีอยู่แล้วเปิดมา เปิดบ้างดีครับ คืออย่างนี้หลายคนก็อาจจะสงสัยว่าไอ้ Sweet Comic Valentine มันแปลว่าอะไรยังไงทำไมถึงเขียนว่าจริงๆมันมาจากเนื้อเพลง
My Funny Valentine ใช่ นะครับถ้าย้อนกลับไปมันเป็นเพลง My Funny Valentine ใช่ Sweet Comic ใช่ Valentine ก็คือแบบ ใช่ เป็นความรักความอะไรนะความน่ารักคอมิกก็แปลว่าแบบน่ารักสนุกตลกอะไรอย่างเงี้ยครับนะครับมันก็เป็นการ สองคนนั้นนะเขาจีบกันตั้งแต่ตอนที่เขาไปถ่ายรายการแล้วมองตากันอยู่เขามองตาฉันสังเกตเห็น แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอะไทยคุณ ไทยคุณเนี่ยไทยคุณทิพิธาเนี่ยไทยนี้เห็นไหมล่ะไทยผมดำนี่แหละครับก็ไทยนี้สรุปก็เป็นคนที่มีความน่ารัก ก็น่ารักดีนะ ที่มีความคิดเล่นน่าเอ็นดูแหละเลยเรียกว่า Sweet Comic Valentine ยินดีกับเขา ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ แล้วนี่เราเอามาพูดเพื่อ จะให้ฉันพูดอะไร คือเธอจะให้ฉันอะไรพูดอะไรถามสิ เขาจะให้เรากลับบ้านแต่เขาอยากจะปิดรายการ เอาอย่างนี้ คุณมาริกาพูดมาแล้วเมื่อสักครู่นี้ก็วิเคราะห์ต่อเลยเพราะคุณมาริกานะการเปิดตัวดารา เขาอายุ 46 แล้วก็สมควร มีผลต่อฐานเสียงหรือ เขาก็สมควรจะมีแฟน คุณวิเคราะห์ คุณพิธาเขาก็น่ารักเขาเป็นหนุ่มคีริโอเขาก็สมควรจะมีแฟนไหมล่ะไม่ใช่ว่าเขาแบบมีแฟนครั้งหนึ่งล้มเหลวเสร็จแล้วจะไม่มีตลอดไปมันก็ไม่ใช่อย่าไปใช้คำว่าล้มเหลวขอโทษเรื่องครอบครัวคนอื่นอย่าไปบอกว่าเขาล้มเหลว คือมีแฟนครั้งหนึ่งแต่ว่าถ้าสมมติว่าไม่มันมีต่อได้ไหมก็มีได้ไงนึกออกป่ะเขาก็เปิดตัวไงมันจะได้แบบว่ามันจะมีผลต่อฐานเสียงอะไรของพรรคส้มอะไรไหมฮะเขาไม่คุณทินเขาไม่มาเลือกตั้งแล้วนี่ไม่หมายถึงว่าก็ก่อนหน้านี้ใช่ไหมก็ดึงคุณพิธากลับมาเพื่อที่จะเรียกคะแนนเสียงดิฉันว่าคิดไกลเกินไปยังไงเขาก็ต้องมีภรรยาสักวันหนึ่งอ่ะไม่ใครก็ใครน่ะไม่ใครก็ใครแน่ๆตอนสมัยที่เขากำลังตอนปี62ตอนที่เลือกตั้ง66อ่ะตอนนั้นที่มีข่าวเรื่องคุณนางเอกท่านหนึ่งอ่ะคนก็ไม่ได้เรตติ้งตกนะตอนที่เขาคิดว่าจะคบกันหรือเปล่านั่นน่ะจำได้ปะแหมเรื่องน่ารักอาจารย์ไม่รู้เรื่องเลยดูสิถึงเป็นโสดนี่เอาอีกแล้ว เมื่อกี้ก็ว่าพิธาครอบครัวล้มเหลวนะ นี่บุลลี่นะเนี่ยรู้ป่ะเนี่ยอาจารย์พูดเองเมื่อกี้ตัวเองเป็นคนพูดเองเขาล้มเหลวไปพูดอย่างนี้ไม่ได้ขอโทษคนแต่งงานแล้วหย่ากันเยอะแยะขอโทษเอาเป็นว่ามีแฟนคลับทั้งสองมีแฟนคลับทั้งสองฝั่งแหละนะแฟนคลับของคุณพิธาแฟนคลับของคุณก้อยนึกออกไหมครับมันก็แค่เราก็วิเคราะห์กันแหละถ้าไม่มีก็ไม่มีถ้ามันจะสามารถเสริมกันได้ก็โอเคกับเขาเสริมกันสิเพราะว่าเขาไอ้นี่ไงเขาไทยเดียวกันคือมีความสุขความเห็นไหมตาสว่างมีความสุขตาประกายโอเคเหมือนจะดีนะอันนี้ส่วนเขาพาดพิงไม่ประเด็นคือเขาไม่เป็นไรไม่สนใจอยู่แล้วครับมันไม่ใช่ประเด็นอะไรสำหรับผมครับก็อาจารย์บอกว่าจะเอาสีชมพูว่าผมเป็นคนแต่ตอนนี้มันกดไม่ได้แล้วเนี่ยกดไม่เป็นไม่รู้กดไม่ได้อาจารย์บอกว่าจะเป็นคนทำงานอยากได้สีชมพูต้องไปชาร์จแบตก่อนก็อุตส่าห์เอาสีชมพูให้แล้วเห็นไหมทำไมผมเนี่ยก็นี่ไงอาจารย์กดเนี่ยเฮ้ยนั่นไงน่าได้แล้วนั่นแหละมันมีจังหวะของมันอยู่โอเคลงจบลงอกลงจบพูดผิดเลยโอเคครับขอบคุณมากครับดูผลโหวตนิดนึงครับคุณอยากให้พรรคกล้าทำเป็นพรรคร่วมรัฐบาลหรือไม่อยากอยู่ที่ 23% ไม่อยากอยู่ที่ 66% ไม่แน่ใจอยู่ที่ 11% คนโหวตเข้ามา 13,000 กว่าโหวตนะครับขอบคุณมากๆสำหรับการโหวตขอบคุณทั้งสองท่านนะที่ร่วมคุยกันวันนี้ครับผมอาจารย์ครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณผู้ชมที่ติดตามขอบคุณนะทุกการโดเนทเข้ามาด้วยนะครับและทุกการโหวตเข้ามานะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณค่ะ